ไปสมนายชายาก่อนเป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญทาวงศาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคีก่อนเป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญทาวงศาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคีเจริญสุขศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการธรรมประทีปส่องต่างก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่งวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่21เดือนสิงหาคมพุทธศักราช2568 August 2025 ตรงกับเดือน9ใต้เดือน11เหนือแรม12ค่ำปีมะเส็งงูเล็กวันนี้อากาศท้องถิ่นก็สดชื่นแจ่มใสทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าจะมีฟ้าฝนประมาณ 60% นะ 60% จากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านก็ยังจะมีตกอยู่แต่มันบ่นักหนาปาป้านสักเท่าใดก็ถ้าฝนตกลงมาก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางมันเป็นพื้นชื้นแฉะต้องระมัดระวังวันนี้เป็นวันที่21เดือนสิงหาคมเดือนสิงหาคมนี้ก็เป็นวันสำคัญหลายวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่28เป็นวันพระราชสมภพเป็นวันเกิดของพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะทางคณะสงฆ์อำเภอฝางจะมีการเจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลวันที่28นี่กำหนดที่วัดสุขันธวารีหนองขวางนะญาติโยมหนองขวางทางเจ้าอาวาสท่านพระครู
สุคนสุตตะโสพลได้เตรียมความพร้อมว่านิมนต์ตุเจ้าประสงค์ทุกวัดวาอารามในเขตอำเภอฝางได้ไปร่วมเจริญพุทธมนต์ในภาคบ่ายก็เริ่มตั้งแต่วัน15 นาฬิกาคือบ่าย3 โมงไปถึง4 โมง1 ชั่วโมงเต็มๆเนาะก็นิมนต์พระเจ้าประสงค์ได้ไปพร้อมกันที่วัดสุขันธวารีหนองขวางตำบลแม่งอนญาติโยมนะได้ไปร่วมกันสำหรับญาติโยมที่จะไปก็นุ่งขาวห่มขาวไปพร้อมกันในวันที่28ก่อนจะถึงวันที่28นั้นวันที่26ถัดมา26นี่ทางธนาคารออมสินเขต8พร้อมโดยทางอำเภอฝางก็จะได้จัดรอพระพุทธรูปพร้อมกัน5 องค์โดย6 องค์พระพุทธรูปที่จะรอนี่คือพระเจ้าสีขีฝางพระเจ้าสีขีฝางรอพระพุทธรูปณที่ว่าการอำเภอฝางเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปวันที่26นะ26เนอะญาติโยมรอ6 องค์องค์ที่1จะได้นำปฏิสถานที่ว่าการอำเภอฝางองค์ที่2ได้นำมาถวายที่วัดพระพุทธบาทอุดมองค์ที่3ได้นำไปปฏิสถานณที่ว่าการอำเภอแม่อายองค์ที่4ได้นำไปปฏิสถานณที่ว่าการอำเภอชัยปราการองค์ที่5ได้นำไปปฏิสถานที่ว่าการอำเภอพร้าวองค์ที่6ได้นำไปปฏิสถานที่วัดดอยเวียงใจมงคลเขื่อนภาควัดรองเจ้าคณะอำเภอพระครูวรวรรณวิวัฒน์6 องค์นะญาติโยม6 องค์เพราะฉะนั้นก็เชิญญาติโยมท่านสาธุชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชมรมผู้ปฏิบัติธรรมประจำวันเสาร์ก็นุ่งขาวชุดขาวไปร่วมกันตั้งโรงทานกาแฟนะโรงทานกาแฟขนมครบฉันขนมกับกาแฟเนาะโรงทานกาแฟกับขนมที่หน้าหอประชุมใหญ่ของที่ว่าการอำเภอฝางนะเปิ้นก็จะได้ไปจัดแจงแต่งดากันในวันที่25เนี่ย25ก็ประสานงานกับคณะกองงานเลขนี้ก็จะมีท่านปราชญ์จรศักดิ์วัดต้นหนูนตุปีบูมวัดชัยมงคลท่านอาจารย์พระครูเกษมศรีละสัมบันตุปีพัฒน์วัดพระพุทธบาทอุดมอันนี้จะได้ลงไปช่วยกันจัดแจงสถานที่พร้อมด้วยพระเนนในวัดพระบาทอุดมแล้วก็เอาจะตั้งน้ำร้อนตรงไหนแล้วก็บริการเลี้ยงกาแฟหลวงพ่อก็จะได้ช่วยไป 1,000 บาทนะ1,000 บาทได้มอบเพื่อแม่จงดีเชื้อกันทาแล้วก็แม่จงดีก็ได้เปิดรับบริจาคจากศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนไปเป็นบางส่วนแล้วจึงขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้ให้ได้หอมที่จะได้ไปเปิดเป็นโรงทานน้ำที่โรงทานน้ำนี่ก็คือน้ำดื่มน้ำกาแฟขนมเลี้ยงญาติโยมทั้ง3 อำเภอเพื่อจะมาร่วมในการหล่อพระพุทธรูปพระสีขีเมืองฝางเนี่ยนี่ก็แจ้งวันที่26ลดลงมาแห่งวันหนึ่งวันที่25วันที่25ทางคณะสงฆ์อันมีเจ้าคณะอำเภอรองอำเภอเจ้าคณะตำบลทุกตำบลในเขตอำเภอฝางแม่อายชัยปราการจะได้เดินทางไป
ร่วมกันในเจาะเสาเข็มฝั่งเสาเข็มที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่อย่างน้อยก็จะได้ฝังเสาเข็มอยู่3 ต้นเสาเข็มนี่มันยาว10 เมตรกันนะญาติโยมเท่ากับเจ้นของเล็กเจ้นของเล็กมันลึกลงไปจะได้เป็นมงคลอยู่3 อำเภอพร้อมกันนั้นก็จะได้นำต้นไม้อย่างที่ไปปลูกไปฝังเกิดความร่มรื่นแก่สถานที่นำที่จะได้ไม้ไปฝากนำไม้ที่จะได้นำไปปลูกนั่นก็คือมีไม้แก่นฝางไม้แก่นฝางนี่ทางอำเภอฝางได้เตรียมไว้ส่วนหนึ่งมีไม้แก่นฝางไม้ซักไม้ประดูไม้มะค่าไม้เป่าไม้แงะอย่างได้ทั้งนั้นเลยญาติโยมนะแล้วก็มะม่วงก็ได้ก้ามะม่วงนี่ไปปลูกได้แล้วก็ไม้สลีนี่จะได้ปลูก3 ต้น3 ต้นอันนี้3 ต้นต้นละอำเภอละ1 ต้นเป็นสักขีพยานในการสร้างรักปักฐานสร้างเมืองกุสินาราที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานและเราจะได้ไปไหว้ไปสาไปใจพระนอนโดยพระนอนนั่นหลังจากที่เปิ้นรอแล้ววันที่เฮาไปวางศิลาฤกษ์นะพระนอนเปิ้นยังบ่ได้คัดบ่ได้แปลงเตี้ยเนอะวันนั้นเปิ้นเอาไปโชว์ไปนอนก่อนเปิ้นเอาปิกไปคัดไปแปลงไปรูปไปไล่สวยจดงดงามแล้วประเด็นนี้เปิ้นมุงที่พระนอนเฮาก็จะได้ประกาศไปไหว้ไปสาก็ขอนิมนต์เจ้าคณะตำบลทุกตำบลได้เชิญชวนศรัทธาญาติโยมหรือศรัทธาญาติโยมที่จะได้ไปก็ไปร่วมกันในงานที่จะร่วมกันเจาะเสาเข็มฝังเสาเข็มอย่างคณะของแม่จงดีเชื่อกันทานี่จะไป1 ลำรถ1 ลำรถอันนี้ก็รายชื่อบ่ได้มาอ่านมีแม่จงดีเชื่อกันทาเป็นต้นให้หอมกันได้ 12,000 บาทต้น1 เล่ม 12,000 บาทและก็คณะสงฆ์ก็มีหลายตนหลายรูปหลายองค์ก็ต้องขอบคุณอนุโมทนากับทุกท่านเราจะได้ไปเริ่มก่อเริ่มสร้างเริ่มแปลงฐานที่จะสร้างอาคารพระนอนแล้วก็เจดีย์ที่พุทธคยาเจดีย์ที่เมืองกุสินารานะที่สถานที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานอันนี้ก็แจ้งญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายหลวงพ่อจะเดินทางไปตั้งแต่วันพรุ่งนี้6 โมงเช้าเดินทางไปแล้วเพื่อจะได้เดินทางไปที่วัดบ้านขุนอำเภอฮอดเปิ้นจะฉลองบาลีที่วัดบ้านขุนแล้วก็กลับมานอนที่เชียงใหม่วันที่23นี้ก็ได้ไปประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ได้เดินทางตอนเย็นนะเดินทางมานอนที่เชียงใหม่แล้วก็วันที่24ได้ไปประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ที่กรุงเทพแล้วก็ตอนเย็นก็กลับมานอนที่เชียงใหม่วันที่25ก็จะลวดไปที่พุทธมณฑลนะไปอยู่พุ่นรอนะก็จะให้คณะสงฆ์และคณะศรัทธาญาติโยมเตรียมการติดตามไปต่างวัดนี่ก็จะได้เตรียมก้าไม้หลายอย่างใส่ถุงใส่ยางใส่รถไปร่วมกันปลูกต้นไม้หน้ากลางพรรษาเนี่ยคือต้นไม้มันงอกมันเงยขึ้นมามันถูกทางไปหมดละญาติโยมนะที่บริเวณที่เราสร้างพระพุทธรูปปางปรินิพพานอันนี้ก็แจ้งญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายรับทราบแล้วก็จุดนั้นทางช่างศาลาเปิ้นก็ได้แปลงห้องน้ำไว้4 ห้องใกล้ๆที่เราจะประกอบพิธีแล้วนะ
สถานที่เมืองกุสินาราน่ะบ่ฮื้อมันไปห้องน้ำไก่ลำบากแก่ญาติโยมแบ่งไว้4 ห้องห้องตุเจ้าห้องเนนและก็ห้องอุบาสกอุบาสิกา4 ห้องคงจะเรียบร้อยทางช่างสลาก็ส่งลายมาเปี้ยละส่งลายมาเปี้ยเอาถังเอาอย่างลงอย่างเรียบร้อยวันที่25เขาก็จะได้ไปใช้บริการญาติโยมก็เตรียมอาหารไปตัวเนอะเตรียมอาหารสำหรับกับข้าวอาหารกลางวันไปตัวเมื่อเจ้าก็กินไผ่กินมันฉันไผ่ฉันมันแล้วก็ไปรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันต่างวัดพระพุทธบาทอุดมนี่ก็จะเกียมไปประมาณสัก100 ชุดนะ100 ชุดเป็นอาหารถวายแต่พระสงฆ์สามเณรและก็ศรัทธาญาติโยมนะเขาก็เตรียมน้ำพริกน้ำพงอาหารผักไม้ใส่เกลือเนาะเอาไปฉันด้วยกันไปกินด้วยกันอร่อยณที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่วันที่25วันจันทร์เนยญาติโยม25นะวันจันทร์แล้วก็ส่วนของกองงานเลขาดังที่กล่าวไว้แล้วก็จะได้ไปเตรียมการดูแลสถานที่หน้าที่ว่าการอำเภอฝางอันนี้จะเตรียมการรอพระวันที่26คนที่ไปพุทธมณฑลก็วันที่15ก็มีแยกกันไปคนที่ไปช่วยงานดูแลก็ไปจัดงานวันที่26ก็จะได้มารวมกันอีกครั้งหนึ่งหน้าที่ว่าการอำเภอฝางเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเปิ้นจะได้ประกอบพิธีหล่อพระสีขีเจ้าฝางพระสีขีเจ้าฝาง6 องค์ญาติโยม6 องค์หน้าตักประมาณ12 นิ้วองค์จริงก็อยู่ที่ประเทศอังกฤษอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ประเทศอังกฤษปุ้นอยู่นะองค์จริงอันนี้ก็แจ้งข่าวบุญข่าวกุศลญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายรับทราบแล้วก็ขออนุโมทนากับญาติโยมตะวานี่ก็มีแม่มีพินชัยโยภาสบ้านปังปอยเปิ้นได้หอมค่าไฟฟ้าไว้100 บาทเนี่ยแม่วันดีน้ำแสงพร้อมด้วยครอบครัวบ้านปังปอยหอมเป็นค่าไฟฟ้าสถานีแห่ง100 บาทอนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้ให้ได้หอมเป็นค่าไฟฟ้าสถานีของวัดพระพุทธบาทอุดมมาณโอกาสนี้ขอได้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีใจปราศจากสรรพทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงวันนี้จะเอาเรื่องปุญญาจินกถาปุญญาจินกถาว่าด้วยการสั่งสมบุญการสั่งสมบุญอันนี้พระพุทธเจ้าได้ตัดเปิ้นเรียบเรียงไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่25หน้า122คุตตกนิกายธรรมปรกถาตัดเป็นภาษาบาลีว่ามาวะวันเยทะปุญญัสสะนะมัตตังอาคมิสติอุทิพินทิปาเตนะอุทะกุมโกปิปุรติทีโรปุญญัสสะโลกังโลกปิอาจินังซึ่งแปลเป็นไทยก็ได้ใจความว่าไม่ควรดูหมิ่นบุญว่ามีประมาณน้อยจักมาไม่ถึงแม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยน้ำที่ตกลงทีละหยดได้ผู้มีปัญญาเมื่อสั่งสมบุญไว้ทีละน้อยละน้อยก็ย่อมเต็มด้วยบุญได้เหมือนกันอันนี้เป็นว่าอย่าไปประมาทบุญที่เราได้สร้างได้สมได้กระทำไว้ทีละเล็กละน้อยบุญจากการให้ทานบุญจากการฟังธรรมบุญจากการประพฤติปฏิบัติเจริญสมาธิภาวนาทานศีลภาวนาเนี่ยเอาทำเมื่อใดก็ได้มีโอกาสสั่งสมบุญไว้ทีละเล็กละน้อย
เหมือนเม็ดฝนที่ตกลงจากฟากฟ้าตกลงในภาชนะอ่างที่เรารองรับเม็ดฝนมันตกทีละเม็ดละเม็ดมันก็จังเต็มอ่างเต็มหม้อเต็มไหฉันใดบุญที่เขาทำทีละเล็กละน้อยเนี่ยญาติโยมมันก็สะสมเป็นบุญก้อนใหญ่ขึ้นฉันนั้นเพราะฉะนั้นเราจะได้ประมาทในการทำบุญสุนทานอันนี้ก็แจ้งญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบว่าบุญเขาทำทีละเล็กน้อยการทำบุญนั้นทำได้ทุกเมื่อเจื่อยามเขาเดินทางไปปะใส่คนที่ห้อยเปี้ยเสียแขนเสียหูเสียตาเขาก็มีโอกาสทำบุญไปทีละเล็กละน้อยแล้วก็จะไปหวังตอบแทนญาติบ่หวังญาติโยมคือจิตใจเขาสดชื่นแจ่มใสก็พอเปิ้นไปทำบุญที่วัดไหนเขาไปปะไปพบก็บริจาคให้หอมการปฏิเสธบุญนั้นไม่ใช่เป็นของนักปราชญ์ท่านรู้ทั้งหลายจะไปปฏิเสธบุญบ่ให้บ่หอมบ่กินบ่ตานี่จะไปปฏิเสธมันเป็นการกีดก้อมของหัวใจนะญาติโยมกีดก้องปวงหัวใจอันนี้ก็แจ้งญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายรับทราบแต่ว่านี่เป็นวันที่20ทางวัดพระพุทธบาทอุดมก็ได้ประชุมเรื่องเตรียมการงานทำบุญทำทานเข้าสลากพัดได้สรุปเป็นรายลักษณ์อักษรกำหนดการว่าการทำบุญทางเข้าสลากพัดของวัดพระพุทธบาทอุดมตรงกับวันที่30เดือนสิงหาเนี่ยญาติโยมนะวันที่30ตรงกับเดือน12เหนือขึ้น7ค่ำเฮาดาวันที่29ก็จะทัดกันไปวันที่29นี่วัดเจดีย์งามเปิ้นตาลทางวัดพระบาทอุดมก็ดาวันที่วัดพระบาทอุดมพุทธบาทอุดมตาลวัดสิริดอนใจก็ดาพุทธตาลวันที่31นี่ก็ทัดกันไปเมื่อถึงฤดูเดือน12ออกญาติโยมก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางวัดพระพุทธบาทอุดมก็จะได้ตามเข้าสลากพัดประจำปีได้ประชุมกันตะวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีหัววัดต่างๆประมาณ81วัดที่ได้กินได้ทานไปมาหาสู่กันอันนี้ก็บอกบุญเชิญชวนญาติโยมมีโอกาสและเวลาก็ไปร่วมทานเข้าสลากด้วยกันเด้อวันที่30ตรงกับวันเสาร์ที่30ณที่วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสาวามุทนาสาธุมาณโอกาสนี้โดยเอาละวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตางได้มาพบตั้งแต่เจ้าวันที่22เจ้า23เจ้า24เจ้า25เนี่ยก็ฟังธรรมะจากเทปนะญาติโยมไม่ได้จัดรายการสดเพราะออกนอกพื้นที่ก็ฟังที่ได้อัดได้อย่างไว้ก็มาเปิดมาสู่กันฟังอันนี้ก็ญาติโยมก็ติดตามติดซ้อยหอยตามกันเป็นรับต่อไปวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตางก็ต้องขออำลาจากญาติโยมท่านสาธุชนไปก่อนหมดเวลาหมดก็ขออำลาจากญาติโยมว่ารายการธรรมะประทีปส่องตางขอลาก่อนขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหันษาด้วยธรรมะขององค์พระพุทธาได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพร ตำนานผ่านทุกรุ่นองค์บุญหลวงพ่อแก้วทันตะจิตโต
มีบุญญาบารมีมากโคมีพุทโธเป็นที่นำทางแคว้นแดนกำเนิดเกิดมาบ้านสันป่าคาอำเภอแม่อายตำบลแม่สาวของเมืองเชียงใหม่แดนในทินเนื้อลานนาจิตใจผ่องใสเป็นทุนมีการุณมีจิตเมตตาไฟหาธรรมะน้อมนำโยมพ่ออุ่นแม่ปอมาหิงสาบิดามารดาผู้เลี้ยงดูเส้นทางธรรมน้อมนำคำชูเดินสู่เส้นทางของผ้าเหลืองเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาน้ำนี้ลือเลืองเป็นเจ้าคณะอำเภอพัฒนารุ่งเรืองฟูเฟืองเทศธรรมปทักกถาหยิบยกอุปมาเมตตาชื่นชีวาญาติโยมผู้ฟังพร้อมพรังญาติโยมศรัทธาหลวงพ่อแก้วได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสมัครคิดไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพระดวงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104
เหตุจิตสูตรเหตุเกิดแห่งอายตันเลิศภายในไม่เที่ยงทนทานภิกษุทั้งหลายจักขุมักไม่เที่ยงเพล่นพล่านแม้เหตุเพื่อเกิดการอุบัติแห่งประสาทตาก็ไม่เที่ยงจักขุที่จักขุอุบัติจากอนิจจาที่ไหนเที่ยงเล่าหนาทุกแห่งไม่เที่ยงจริงๆขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้นและขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการพระปฏิปิฎกลอยฟ้าก็ลอยมาจากวัดโพศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุดอยสุเทพเกาะไอกาน่าเมืองทานลินประเทศเอสโตเนียเหมือนเดิมแต่เวลาไม่เหมือนเดิมเวลาดึก ตอนนี้ 3:17 นาทีที่เอสโตเนียนี่ก็ไม่เบานะ5:17 นาที จบรายการนี้ก็จะได้เข้าหลับเข้านอนกันนี่สำหรับตอนนี้ FC ทั้งหลายทั้ง FC ตัวจริงทั้ง FC ใหม่ๆก็หลับกันไปหมดแล้วหลับวิกันหมดแล้วบางท่านก็ตื่นขึ้นมาบ้างเนี่ยอย่างเมื่อกี้นี้จัดไป1 รายการพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุทธิสงึมลำก็ยังอุตส่าห์ตื่นขึ้นคอมเมนต์เข้ามาตอนใกล้จะหมดเวลาพอดีรายการธรรมทัศน์ใกล้จะหมดเวลาพอดีเลยโอ้เข้าสู่เส้นชัยของรายการพอดี ตอนนี้ก็นั่งเอาผีเป็นคู่กันเผื่อจะมีใครตื่นขึ้นมาบางทีธรรมชาติสัจธรรมไปกรีดยางเรียบร้อยแล้วกลับมาก็มาเป็นเพื่อนกันมาเข้ามาเป็นเพื่อนกันตอนนี้ยังไปกรีดยางอยู่ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง3:00 4:00 5:00เอามันเสร็จว่าพอเสร็จแล้วก็มาคอมเมนต์รายการแต่ตอนที่กรีดยางรองยางอยู่นี่ไม่สะดวกมือก็เปื้อนอะไรก็เปื้อนเปิดเฟซเปิดไลน์อะไรก็ไม่ได้เอาให้เสร็จหมด ก็อาจจะมีนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อกี้นี่หลวงพ่อสุดพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุทธิสงึมลำก็ยังเข้ามาตอนดึกๆนี่แหละมาเป็นคู่กับผีเลยอันนี้รายการก็นำเดี๋ยวก็ตั้งแต่8 นาฬิกาถึง9 นาฬิกานี้เป็นต้นไปก็จะนำออกอากาศทางสถานีวิทยุ5 แห่งคือ1วัดพระธาตุดอยสุเทพ2วัดฝายหิน3วัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่4วัดพระพุทธบาทอุดมอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เรานี่แหละ
และ5จังหวัดลำปางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมจรวิทยาลัยสงฆ์หรือมจรวสวสนครลำปางมีท่านอาจารย์จิรศักดิ์ปันลำเป็นผู้อำนวยการเนี่ยก็โมทนาขอบคุณกับผู้อำนวยการทุกๆสถานีวัดฝายหินก็ท่านพระครูปริยิตท่านพระครูสมุขวิสุวัตรวรกิจโจเจ้าอาวาสวัดฝายหินวัดปากทางเจริญก็ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ทางเมืองฝางก็ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตรานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางร่วมหน่วยการและที่จะลืมไม่ได้ก็วัดพระธาตุดอยสุเทพพ่อครูวันลบนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการทั้งหมดนี้ก็นำรายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าเนี่ยออกอากาศสถานีของตัวเองแต่เวลาเดียวกัน 8-9 นาฬิกาตอนเช้าวัดพระธาตุดอยสุเทพ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน เอาละตอนนี้ทักทายปราศัยปานาธรรมาสเสร็จเรียบร้อยแล้วพอสมควรแก่เวลาก็มาสู่เนื้อหากันเลยวันนี้อัจฉัตตะอนิจจสูตรอนิจจเหตุสูตรเป็นสูตรที่7ในเรียกว่าเทวทาสังยุตเทวทาสังยุตเหลืออีก4สูตรก็จบละสูตรที่7 8 9 10ตอนนี้เป็นอัจฉัตตะอนิจจเหตุสูตรยาวน่าดูบอกว่าด้วยเหตุเกิดแห่งอายตนะภายในไม่เที่ยงอายตนะภายในไม่อัจฉัตตะแปลว่าภายในอนิจจก็ไม่เที่ยงตามที่ได้ปานหน้าธรรมะก็ไว้เมื่อกี้นี้อ่านตุกตักอัจฉัตตะอนิจเหตุจิตสูตรเหตุเกิดแห่งอายตันเลิศภายในไม่เที่ยงทนทานภิกษุทั้งหลายจักขุมักไม่เที่ยงเพล่นพล่านแม้เหตุเพื่อเกิดการอุบัติแห่งประสาทตาก็ไม่เที่ยงจักขุอุบัติจากอนิจจาที่ไหนเที่ยงเล่านาทุกแห่งไม่เที่ยงจริงๆไม่เที่ยงจริงๆเรื่องวันนี้มาดูเนื้อหาในพระไตรปิฎกกันเดี๋ยวจะหาว่าโมอีกสมัยก่อนโดนว่ามาแล้วนี่โมดูเป็นสูตรแล้วก็ท่องจำไว้บางทีก็มีบาลีได้ด้วยว่าบาลีเคยจำคาถามานะเคยจำคาถามาได้บาลีด้วยนี่เหตุเกิดแห่งอายตนะภิกษุทั้งหลายจักขุไม่เที่ยงแม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งจักขุก็ไม่เที่ยงนะจักขุที่เกิดจากเหตุที่ไม่เที่ยงที่ไหนจักเที่ยงเล่าว่านะจักขุโสตคานะชิวหากายะมโนเลยมโนไม่เที่ยงแม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งมโนก็ไม่เที่ยง
มโนที่เกิดจากเหตุที่ไม่เที่ยงที่ไหนจักเที่ยงเล่าอันนี้ก็พระองค์ก็ตรัสรู้ว่าภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สัดดับเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุโสตคานะชิวหากายมโนกายมโนย่อมเบื่อหน่ายในมโนเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้นเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่เพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มีอีกต่อไปนี่ก็จบไปหนึ่งสูตรอัจฉตะอนิจจสูตรต่อไปอัจฉตะเหมือนกันแต่ทุกขะเหตุสูตรเนื้อหาใจความเหมือนกันเพียงแต่เปลี่ยนเป็นความทุกข์จากผู้ที่เกิดจากเหตุที่เป็นทุกข์ที่ไหนเล่าจะเป็นสุขอันนี้เลยว่าเหตุเกิดแห่งต้นตอแห่งความทุกข์ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สัดดับเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายคลายกำหนัดรู้ชัดว่าจักขุโสตคานะชิวหากายมโนเนี่ยไม่เที่ยงก็ได้บรรลุเป็นพระขีณาสพอีกรูปหนึ่งไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไปจบอัจฉตะทุกขสูตรต่อไปก็มันมาในแถบเดียวกันนะ9อัจฉตานัตตะเหตุสูตรก็ว่าด้วยอายตนะภายในเป็นอนัตตาเอานี้เป็นอนัตตาจบสูตรทุกขสูตรต่อไปเป็นอนัตตาสูตรเหตุเกิดแห่งอายตนะภายในเป็นอนัตตาภิกษุทั้งหลายจักขุเป็นอนัตตาแม้เหตุเกิดของจักขุก็เป็นอนัตตาเหมือนกันจักขุที่เกิดจากเหตุที่เป็นอัตตาขอไปที่เป็นอนัตตาที่ไหนจักเป็นอัตตาเล่าเหมือนกันเป็นอนัตตาดังนั้นเป็นอัตตาไม่มีนี่เรื่องมันภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สัดดับเห็นอยู่อย่างนี้รู้ชัดว่าชาตินี้สิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์ชาตินี้สิ้นแล้วกิจอื่นที่จะพึงทำอีกไม่มีเพื่อความเป็นอย่างอื่นก็เนี่ยไม่มีอัจฉตานัตตะเหตุสูตรที่9ก็จบนี่เดี๋ยวเอาจบวรรคนี้เดียวดีกว่าวรรคนี้มีอยู่11สูตรเอง12เรานี่มี12สูตรเอามาสูตรที่9เนี่ยอนัตตสูตรนี้ก็จบสูตรที่9ต่อไปสูตรที่10พาหิรานิจจะเหตุสูตรว่าด้วยเหตุเกิดแห่งอายตนะภายนอกเนี่ยไม่เที่ยงภิกษุทั้งหลายรูปไม่เที่ยงแม้เหตุเป็นปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งรูปก็ไม่เที่ยงรูปที่เกิดจากเหตุที่ไม่เที่ยงที่ไหนจักเที่ยงเล่าอันนี้จากโสต
จักขุโสตแล้วก็เป็นสัทธะคันทะรสะโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่เที่ยงแม้เหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดในธรรมารมณ์ก็ไม่เที่ยงอีกเหมือนกันที่ไหนจะเที่ยงเล่านะภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สัตดับเป็นอยู่อย่างนี้รู้ชัดว่าชาตินี้สิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไปพาหิลานิจจเหตุสูตรที่10ก็จบ11ที่2นี่ก็เป็นพาหิระทุกขสูตรแล้วก็มาสูตรที่3ก็เป็นอนัตตาพาหิลานัตตสูตรนัตตาเหตุสูตรว่าโดยเหตุเกิดแห่งอายตนะภายนอกเป็นอนัตตาใจความก็เหมือนเดียวกันพาหิรัตตเหตุสูตรที่12จบเทวทหะวรรคที่4จบรวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ทั้งหมดก็คือ1เทวทหะสูตร2คณะสูตร3ปฐมรูปาสูตร4ทุติยรูปาสูตร5ปฐมเหตุณเหตุกะหากะสูตรแล้วก็6ทุติยนัตตหากะสูตร7อัจฉัตตะอนิจจาเหตุสูตรที่7แล้วก็8อัจฉัตตะทุกขะเหตุสูตร9อัจฉัตตานัตตะเหตุสูตรแล้วก็10พาหิรานิจจเหตุสูตรในเราเดี๋ยวค่อยดูกันจะได้มาหรือเปล่าเอาขึ้นสูตรนี้รอเลยเป็นสูตรนี้รอโอ้ขออภัยท่านผู้ฟังมันดึกแล้วหนังตาชักหย่อนแล้วทีเนี้ยหนังตาชักหย่อนแล้วมาวรรคใหม่เลยคนนี้นวปุรานวรรคว่าด้วยกรรมใหม่และกรรมเก่าปุราณะนี่ว่าเก่านวะว่าใหม่กรรมใหม่และกรรมเก่าในวรรคนี้แต่ละสูตรมันก็จะมีอยู่10สูตรหรือ12สูตรไม่เกิน12อย่างเมื่อกี้นี้ก็12สูตรเริ่มแรกเลยทีนี้เดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาทันพระไตรปิฎกนี่มัน1 ชั่วโมงนึกว่าหมดเวลาอีกแล้วเอามากรรมนิยโรทสูตรว่าด้วยกรรมและความดับกรรมกรรมนิยโรทสูตรกรรมและความดับกรรมทั้งกรรมใหม่และกรรมเก่านวปุราณะนวะแปลว่าใหม่ปุราณะแปลว่าเก่าความดับนิโรธะขออภัยจากง่วงแล้วทีเนี้ยมาว่าด้วยกรรมและความดับกรรมข้อที่146มาในหน้าที่เท่าไหร่ไว้ก่อน146ก่อนถ้าผู้มีพระภาคอะไรมันเตวาสิเลยมาแล้วนี่อันเตวาสิหายไปไหนนี่ไม่ได้ความนะนี่
ชัตตะพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงกรรมใหม่และกรรมเก่าความดับกรรมและปฏิปทาที่ให้ถึงความดับกรรมเธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวนี่เป็นประจำเลยถ้าขึ้นสูตรใหม่วรรคใหม่นี่จะต้องมีว่าเธอทั้งหลายจงฟังเราจะกล่าวจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวย้ำเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วคนในชมพูทวีปสมัยนั้นไม่เชื่อไม่ฟังกันนะถ้าไม่มีเหตุมีผลจริงๆไม่มีบารมีของพระพุทธเจ้าสร้างมาเป็นอสงไขยเนี่ย20อสงไขยเนี่ยไม่ได้เลยขนาดคนแรกพรามคนแรกที่เจอพระพุทธเจ้าระหว่างทางที่จะไปพาราณสีพระพุทธเจ้าว่าโอ้เราไม่ใช่ลูกศิษย์ของใครไม่ชอบใจธรรมของใครหรอกเป็นศาสดาเองเป็นพระพุทธเจ้าเองสั่นหน้าเลยไม่เชื่อบางคนว่าถุยน้ำลายด้วยเหมือนกันเนี่ยบางตำรามันเหลือเกินจริงๆคนสมัยนั้นเนี่ยแม้สมัยนี้ก็ตามที่อินเดียนี่นะโอ้โหจะให้เขาฟังนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยดีเดียวเลยเชียวละแต่ละคนนี่โอ้โหมานะทิฏฐินี่น่าดูตามปกติเขาเรียกทิฏฐิพระมานะกษัตริย์แต่ว่านี่ทั้งมานะทั้งทิฏฐิหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างมาดูกรรมเก่าก่อนคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี่คือกรรมเก่ามันออกจากตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี่มันของเก่าทั้งนั้นอันนี้เราเรียกว่ากรรมเก่ากรรมใหม่เป็นยังไงกรรมใหม่คือกรรมที่บุคคลทำด้วยกายวาจาใจนี่เราเรียกว่ากรรมใหม่กรรมความดับเป็นอย่างไรคือนิโรธที่ถูกต้องวิมุตติเพราะดับกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมได้นี่มโนกรรมได้อันนี้คือกรรมใหม่นิโรธที่ถูกต้องด้วยวิมุตติเพราะดับกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมได้นี้เราเรียกว่าความดับธรรมปฏิปทาที่ให้ถึงความดับธรรมเป็นยังไงก็คืออริยมรรคมีองค์8ประการได้แก่สัมมาทิฏฐิเป็นต้นสัมมาสังกัปปะเป็นที่สุดนี้เราเรียกว่าปฏิปทาที่ให้ถึงความดับกรรมเก่าเราได้แสดงแล้วกรรมใหม่เราได้แสดงแล้วความดับกรรมเราได้แสดงแล้วและปฏิปทาที่ให้ถึงความดับกรรมเราก็ได้แสดงแล้วด้วยประการฉะนี้นะภิกษุทั้งหลายกิจใดที่ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลผู้อนุเคราะห์พึงอาศัยความอนุเคราะห์กระทำแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้นเราก็ได้กระทำแล้วแก่เธอทั้งหลายภิกษุทั้งหลายนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างเธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจอย่าประมาทอย่าได้มีความร้อนใจในภายหลังเราเรียกวิปฏิสาร นี่คือคำพร่ำสอนสำหรับเธอทั้งหลายของเราเธอของเรา กรรมนิโรธสูตรที่1นี้ก็จบอีกแล้วจบโอ้นี่ยังไม่มีใครโผล่เข้ามาเลยเนี่ยคอมเมนต์อะไรไม่เห็นสักอย่างเลยเนี่ยมันยังใหม่อยู่ไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อน
2. ปฐมนิพพานนสัปปายปฏิปทาโอ้นี่เกี่ยวกับเรื่องของปฏิปทาว่าด้วยปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานสูตรที่2 สูตรที่สูตรทั้งหลายเราจะแสดงเธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานนั้นเป็นอย่างไรคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเห็นว่าจักขุไม่เที่ยงเห็นว่ารูปไม่เที่ยงเห็นว่าจักขุวิญญาณก็ไม่เที่ยงเหมือนกันเห็นว่าจักขุสัมผัสไม่เที่ยงเห็นว่าแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็มิใช่สุขหรือมิใช่สุขมิใช่ทุกข์นี่ก็เป็นเหตุญาติทั้งหลายเห็นว่านอกจากจักขุแล้วเนี่ยก็เห็นโสตคานะชิวหากายมโนในทำนองเดียวกันนี้เหมือนกันภิกษุทั้งหลายหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยงปฏิปทาที่ให้สัปปายะแก่นิพพานเป็นอย่างนี้แหละอันนี้เป็นปฐมนิพพานสัปปายะปฏิปทาต่อไปเป็นสูตรที่3ทุติยนิพพานสัปปานสูตรเหมือนเดียวกันเลยด้วยปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานสูตรที่2แต่เนื้อหาสาระใจความเหมือนเดียวกันกับสูตรที่1สูตรที่อย่างนี้ก็จบไปเป็นต่อไปเป็นตติยนิพพานสัปปายะปฏิปทาสูตรโอ้นี่ยาวจริงๆภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเห็นว่าจักขุเป็นอนัตตาเห็นว่ารูปเป็นอนัตตาเห็นว่าจักขุวิญญาณเป็นอนัตตาเห็นว่าจักขุสัมผัสเป็นอนัตตาเห็นว่าแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นก็ไม่ใช่พระภิกษุสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นอนัตตาเห็นว่าชิวหาเป็นอนัตตาเห็นว่ามโนเป็นอนัตตาเห็นว่าธรรมารมณ์เป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตาจบตติยนิพพานสัปปายะปฏิปทาสูตรในการที่จะเอื้อเฟื้อให้กินอาหารอร่อย สูตรในการที่กินอาหารให้อร่อยต้องอ่อยธรรมะเข้าไปต้องอ่อยธรรมะ ข้อ4ตัตติยนิพพานสัปปายะปฏิปทาสูตรก็จบต่อไปข้อที่5จตุถนิพพานสัปปายะปฏิปทาสูตรว่าด้วยปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานสูตรที่4มาดูกันคาดมาในข้อที่150เมื่อกี้นั้นที่ผ่านมาเป็น149อันนี้150ภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงเธอจงฟังอีกละปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่พระนิพพานนั้นเป็นอย่างไรเธอทั้งหลายเข้าใจความนั้นว่าอย่างไรบ้างภิกษุต้องหรือไม่เที่ยงหรือไม่เที่ยงคำถามก็คำตอบก็เป็นอันเดียวกันไม่เที่ยงแล้วเมื่อไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์หรือเป็นสุขก็เป็นทุกข์แล้วเมื่อการเสวยอารมณ์ไม่ได้เสวยอารมณ์
จะขอเช่าซื้อเอาก็ไม่ได้ต้องรอให้น้ำตาเทียนหมดจากเบ้าอันจึงจะเอามารอเป็นเทียนให้คุณว่างั้นนะ สองผัวเมียไปหาใกล้กับท่าน้ำที่จะข้ามไปเกาะไหนก็น่าเนี่ยนะที่นั่นพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าเมื่อไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาสิ่งเราเรียกสิ่งนั้นว่าของเราเป็นนั่นไม่เป็นของเราดีมากสุดท้าย สวัสดีเลยนานทีจะได้เข้ามาในหัวหน้าสถานีเรา อาจารย์นั้นมหาประสิทธิ์ปราสาทที่โกข้อนั้นไม่ควรเลยพุทธเจ้าข้างนะอริยสาวกผู้ใดสดับเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดย่อมเบื่อหน่ายในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัสเรียกว่าตอนนี้จตุถนิพพานสปายะปฏิปทาสูตรที่5จบนี่มาสูตรที่5แล้วนี่เดี๋ยวต้องถอยไว้อีกนี่จตุถนิพพานสปายะปฏิปทาตติยานิพพานสปายะปฏิปทาสูตรในสูตรที่4ว่าด้วยปฏิปทาที่เป็นสปายะแก่นิพพานสูงสุดที่3ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงปฏิปทาที่เป็นเส้นล้มเป็นสปายะแก่นิพพานไว้แค่นี้ก่อนวันนี้นึกว่าจะจบแต่ว่าไม่จบต้องรออีกวันหนึ่งตั้งแต่เช้าไปพวกเนี้ยเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนไปจนถึงตี 1 ตี 2ถึงเลิกกันแล้วญาติโยมมาหาเสียงเอารถมาประกาศอะไรต่างๆเนี่ยไม่ทันนะจอกมาก อันนี้ว่านิดเดียวเนี่ยไปทั่วโลกเลยมันคันจมูกนี่ก็ไปทั่วโลกเหมือนกัน BTS ต่ำไปอีกแล้วเอาละสูตรในวรรคนี้นิพพานสัปปายะปฏิปทาสูตรว่าด้วยปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่นิพพานสูตรที่3ภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่เธอทั้งหลายจงพึงจำเอาไว้ในสำนักนี้ปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่พระนิพพานเป็นอย่างไรคือภิกษุในธรรมวินัยนี้เนี่ยย่อมเห็นว่าจักขุเป็นอนัตตาเห็นว่ารูปเป็นอนัตตาวิญญาณจักขุในอนัตตาเนี่ยหรือว่าจักขุสัมผัสชาเวทนาคือความรู้สึกเกิดขึ้นของคุณลุงจักขุสัมผัสอนัตตาแล้วก็มาดูว่าชิวหาหรืออนัตตาเนี่ยเห็นว่ามโนเป็นอนัตตาเห็นว่าธรรมดาเป็นอนัตตาเห็นว่ามโนวิญญาณเป็นอนัตตาเห็นว่ามโนสัมผัสเป็นอนัตตาคือตั้งแต่จักขุโสตคานะชิวหากายะมโนไปเนี่ยกายะไปเนี่ยมาใกล้กับบ้านต้าเนี่ยตติยนิพพานสัปปายะปฏิจจสมุปบาทสูตรที่4จบอีกได้ไป4สูตร6สูตร7 8ทั้งสูตรเก่า จตุถานิพพานสัปปายะปฏิปทาสูตรตรงนี้ยาวเหลือเกินเนี่ย
ชื่อยาวแต่ว่าคำตอบมีสั้นนิดเดียวเพราะว่าท่านพระอานนท์นี่มีความฉลาดในการที่จะรีบทำให้พระไตรปิฎกไม่เคลื่อนที่ได้โอ้โหอย่างนั้นเลย เอามาดูในตอนต่อไปปฐมรูปานัสสุนี่ส่วนใหญ่บรรลุอรหันต์ล้ำเลิศล้วนด้วยสัจธรรมเป็นอรณีตัดอรณีได้อรหัตผลเป็นพระขีณาสพบรรลุภพปะกันในภพหน้าในชาติหน้าปฐมรูปารามสูตรผู้ยินดีในนามที่สูตรที่ว่าอันหนึ่งมนุษย์เทวดาทั้งหลายยินดีในรูปรื่นรมในรูปเพลิดในรูปาเพลิดเพลินในรูปหนาเพราะรูปแปรผันออกไปและดับเทวดาและมนุษย์จึงทุกข์ใหญ่มนุษย์จึงทุกข์ใหญ่เอาละนี่วันนี้สูตรทั้งหมดเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยววันต่อไปจะได้มาต่อสูตรที่5จตุถานิพพานสัปปายปฏิปทาภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงปฏิปทาเป็นสัปปายะปฏิปทาที่เป็นสัปปายะและแก่นิพพานนั้นเป็นอย่างไรเธอทั้งหลายเข้าใจความนั้นข้อความนั้นว่าอย่างไรจักขุเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้าจักขุวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้าตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยงทั้งนั้นส่วนสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาควรที่จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเราเราเป็นนั่นเป็นอัตตาของเราคราวนี้ไม่ให้พลาด อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักษุเพราะย่อมเบื่อหน่ายในอารมณ์ที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์เราต้องเตรียมพวกบางทีจะต้องใช้สุขตัวใหญ่ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ห้ามเข้าเอาอย่างนี้เข้ามาได้ภิกษุทั้งหลายปฏิปทาที่เป็นสัปปายะแก่ปฏิปทาสูตรทั้ง5จุดนี่ไปได้เลยนะไปได้เลยไม่กำหนดกฎเกณฑ์ต่อสูตรที่5ต่อไปสูตรที่6อันเตวาสิกก็คล้ายๆกับลูกศิษย์แต่ว่าไม่ได้บวชเองถ้าเป็นอุปัชฌาย์เองเนี่ยไม่ว่าใครชาวที่บุตรโมกขันลาใครก็ตามถ้ามีอุปัชฌาย์เองรู้ปัญหาเองเนี่ยก็ยอมจะแก้ไขปัญหาได้ยากลำบากเอาละตอนนี้ก็เข้ามาสู่สุดท้ายเส้นชัยของรายการเอาให้จบให้จบเอาให้จบต่อจากนี้ไปก็ไม่เที่ยงจักขุเพื่ออุบัติจากโลคาภาคที่ไหนเที่ยงมันแน่นอนมีสุขแน่นอนทุกแห่งไม่เที่ยงจริงๆไม่ใช่ไม่เที่ยงจริงๆเอาละส่วนภิกษุผู้ไม่มีอันเตวาสิกเรามาดูส่วนภิกษุผู้ไม่มีอันเตวาสิกไม่มีอาจารย์และย่อมอยู่เป็นสุขสบายเป็นอย่างไรที่ว่าที่ว่าพราหมณ์สั่นหัวให้นะ แล้วก็หลีกไปอีกประการหนึ่งทำที่เป็นบาปอกุศลมีความลำดับเส้นไปเกื้อกูลแก่ประโยชน์แก่สังคมและเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่ภิกษุเพราะลิ้มรสทางลิ้นทำที่เป็นอกุศลเหล่านั้นแล้วก็สลัดทิ้งไปมาขึ้นสูตรใหม่กันเลยวรรคใหม่ด้วย7 มัตนะ7 กะมัตถิยพรามมัตถิยพรหมจริยสูตรว่าด้วยคำถามเกี่ยวกับประโยชน์ของการประพฤติธรรมหรือพรหมจรรย์ประพฤติธรรมหรือพรหมจรรย์ภิกษุทั้งหลายถ้าอัญญเดียรถีย่อมไม่ปรากฏทั้งหลายพึงถวายเธอทั้งหลายพึงถวายน้ำก็พอท่านผู้มีอายุทั้งหลายท่านทั้งหลายนี่แปรประพฤติไปหาขุมห้องก่อนี่สมณะโคโดมเหมือนกันนะลงละเรียกตามเนี่ยสมณะโคโดมอยู่152หน้าที่152จะเป็นพระไตรปิฎกเล่มเล็กนะแต่ว่าเป็นสีชมพูหรือสีแดงแล้วก็แดงเลือดหมูเลยมัตถิยพรามมจริยสูตรว่าด้วยคำถามเกี่ยวกับประโยชน์ของการประพฤติพรหมจรรย์เธอทั้งหลายถูกถามอย่างนี้พึงตอบอย่างนี้อัญญเดียรถีปรินิพพานแล้วนั้นอย่างนี้พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าผู้มีอายุทั้งหลายเราทั้งหลายประพฤติพรหมจรรย์ในสมณโคดมเพื่อต้องการอะไรเธอทั้งหลายถูกถามอย่างนี้อันหนึ่งถ้าอัญญเดรถีปริภาชกทั้งหลายมาถึงบริเวณข้างล่างบริเวณถ้ำสุกรคาตาผู้มีอายุภิกษุทั้งหลายทุกลูกทุกถิ่นก็คลายกำหนัดมาตั้งแต่เช้าคลายกำหนัดได้เธอทั้งหลายถูกถามอย่างนี้ว่าพึงตอบแก่อัญญเดียรถีทั้งหลายเหล่านั้นเป็นต้นก็ในรายละเอียดก็เป็นผู้ที่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายเกี่ยวกับรถหรือรถจักเกี่ยวข้องเอาละดูไปดูมาวันนี้เวลาก็หมดต้องได้นำรายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าจากท่านผู้ฟังไปก่อนขอนำพระไตรปิฎกลอยฟ้าไปจากผู้ฟังทั้งหลายในโลกล่าวันต่อไปจะได้จรย้อนกลับมาสู่สถานีใหม่ให้ท่านฟังอย่าลืมโปรดวิทยุหรือเครื่องรับโทรศัพท์โมบายคอมพิวเตอร์ฟัง YouTube เฟซเพจไลน์ให้ดังๆเพื่อชมฟังรายการวันต่อไปทุกแห่งไม่เที่ยงทุกแห่งไม่เที่ยงหมดเลยอัตถีหรือม
หาผู้มีอายุข้อนี้พึงทราบโดยประการทั้งสองนั้นฉันทราคะจึงเกิดขึ้นและรูปนั้นจึงเกี่ยวข้องในฉันทราคะนั้นโดยบังเอิญลิ้นไม่เกี่ยวข้องกับรสอาหารใจไม่เกี่ยวกับของธรรมารมณ์ก็ไม่เกี่ยวข้องกับใจแต่ว่าเพราะใจอาศัยในธรรมารมณ์นี้สามารถทั้งสองนั้นฉันทราคะจึงเกิดขึ้นใจและธรรมารมณ์นั้นนั่นเองเกี่ยวข้องในฉันทราคะนั้นก็คือว่าผู้มีอายุพระเนตรของพระผู้มีพระภาคมีอยู่ว่างั้นนะทรงเห็นอยู่ด้วยพระเนตรแต่ไม่ทรงเห็นด้วยฉันทราคะทรงมีจิตหลุดพ้นแล้วพระโสดาบันอนาคามีจนเป็นอรหันต์พระผู้มีพระภาคทรงฟังเสียงด้วยพระโสตแต่ไม่ทรงมีฉันทราคะเลยทรงเห็นจิตหลุดพ้นดีแล้วเนี่ยพระนางนาสิกาพระผู้มีพระภาคมีอยู่ฉันใดเอวังก็ฉันนั้นโอ้นึกว่ามันหมดเวลามันยังคงมีอยู่เอาเดี๋ยวสูตรต่อไปกามภูสูตรว่าด้วยกามภูเอาละทีนี้ออกจากนั่นมันก็ใกล้จะจบละสมัยหนึ่งท่านพระอานนท์และท่านพระกามภูอยู่ณโคสิตารามเขตกรุงโกสัมพีการในเวลาเย็นท่านพระกามภูตะก็ออกจากที่หลีกเล่นแล้วเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่ประทับตอนนี้ก็ปราศจากปราศัยความที่บันเทิงใจพอเป็นที่ระลึกนึกถึงกันท่านอานนท์ความเกี่ยวข้องกับรูปเกี่ยวข้องกับตาเกี่ยวข้องกับรูปไม่เป็นไรอันนี้แหละได้ท่านอานนท์ตาเกี่ยวข้องกับรูปเกี่ยวข้องกับตาสิ้นลิ้นเกี่ยวข้องอยู่กับรสแล้วก็รสเกี่ยวข้องอยู่กับลิ้นใจเกี่ยวข้องกับธรรมารมณ์มารดาและบิดาสองกับใจหรือท่านพระอานนท์ตอบว่าแล้วใกล้จะจบท่านกามภูข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะราคะนั้นไม่มีกล่าวถึงรูปเพียงเล็กน้อยเลยข้อนั้นเพราะเหตุไรภิกษุทั้งหลายราคะของภิกษุโทสะของภิกษุและโมหะของภิกษุมีรูปใดรูปหนึ่งในรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้นทางตาจมูกกายและใจเป็นต้นราคะของภิกษุหรือภิกษุมีรูปใดรูปหนึ่งในธรรมะรู้พึ่งที่พึ่งเพื่อความรู้แจ้งทางใจบนโมหะอยู่ที่นี่ด้วยเอาแล้วตรงนี้ทางการบ้านเมืองวัดต้องรบต่อเหมือนกันนะเพราะนั้นเพราะเป็นอะไรเพราะราคะเข้าไปเผาไหม้ในร่างกายในจิตใจนะต่อไปเป็นสูตรที่5
โกฏฐิกสูตรว่าด้วยพระมหาโกฏฐิกะสมัยหนึ่งอันนี้ข้อ232ท่านพระสารีบุตรกล่าวกับมหาโกฏฐิกะว่าอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสีคันในเวลาเย็นท่านก็พระมหาโกฏฐิกะนี่นะก็ออกจากที่หลีกเล่นแล้วเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่โดยสนทนาปราศัยพอเป็นที่ระลึกบันเทิงใจกันได้แล้วเป็นที่ระลึกถึงกันนั่งได้แล้วที่สมควรได้รับการถามด้วยพระสารีบุตรท่านสารีบุตรตาเกี่ยวข้องกับรูปรูปเกี่ยวข้องกับตาลิ้นเกี่ยวข้องกับรสรสเกี่ยวข้องกับน้ำในใจคือเอาใจใส่เกี่ยวข้องกับธรรมารมณ์ทั้งหลายเป็นแดนสุดนะเพื่อป้องกันกับอกกับใจหรือไม่ท่านพระสารีบุตรตรัสว่าท่านโกฏฐิกะตาไม่เกี่ยวข้องกับรูปรูปไม่เกี่ยวข้องกับตาแต่เพราะอาศัยตาเป็นที่อยู่ของรูปจึงเห็นลิ้นไม่เกี่ยวข้องกับรสรสก็ไม่เกี่ยวข้องกับลิ้นแต่พระอัฏฐยาศัยสิ้นและรอทั้งสองก็เป็นการยากอาศัยใจและธรรมารมณ์ทั้งสองนั้นฉันทราคะจึงเกิดขึ้นจบไปอีกสูตรหนึ่งวันนี้ต้องคงไม่ทันแล้วคงไม่ทันเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วต่อไปเราก็จะไปได้มาว่าอีกโกฏฐิกสูตรนี่ก็ที่5นี่ก็จบไปก่อนอันนี้ข้อที่6เป็นกามคูสูตรว่าด้วยพระกามคูอันนี้เอาไว้ในวันต่อไปวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วมารายการเดี๋ยวท้ายรายการวันนี้ท้ายรายการวันนี้นี่เกี่ยวกับแม่ฝากเป็นข้อคิดในท้ายรายการบอกว่าความรักไหนใดเล่าเท่ารักลูกจิตพันผูกเลือดเนื้อสืบเชื้อสายเป็นความรักบริสุทธิ์ทั้งใจกายเป็นเครื่องหมายประจักษ์รักซื่อตรงลูกแม่นี้แม่รักยิ่งกว่าชีวิตรักด้วยจิตเป็นมิตรใจยิ่งไหลหลงรักลูกรักปักใจไว้มั่นคงลืมไม่ลงรักลูกไปทุกคราอันนี้ก็เป็นคติเตือนใจเกี่ยวกับแม่จริงวันแม่ผ่านมาแล้วเอาละตอนนี้ขอนำพระไตรปิฎกลอยฟ้าไปจากผู้ฟังทั้งหลายในโลกล่าวันต่อไปจะได้จรย้อนกลับมาสู่สถานีใหม่ให้ท่านฟังอย่าลืมเปิดวิทยุหรือเครื่องรับ
โทรศัพท์โมบายคอมพิวเตอร์ผัง YouTube เฟซเพจไลน์ให้ดังๆเพื่อชมฟังรายการวันต่อไปขอทุกท่านมีความสุขทุกคืนวันนำธรรมะประกอบการงานทั้งหลายเช่นขยันทำงานทางวาจากายใจขวนขวายกิจการงานนานาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เว้นสิ่งที่มีโทษโหดเยี่ยงสาประกอบแต่กรรมดีมีราคาแสวงหาเงินทองครองใจคนเสียสละพลทรัพย์นับมากน้อยไม่ให้ล้านก็ให้ร้อยไม่ด้อยพ้นเพื่อคนรวยช่วยคนยากฝากคนจนให้ทุกคนเท่ากันมาตรฐานเดียวขอเจริญพรข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ 699 บาทจำนวน 150 ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่1พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากัน กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคระมุตตะมังมาแล้วเน้อเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาแถมแล้วมาถึงหูถึงบ้านถึงจองถึงหอถึงเฮือนในมุ้งในสุดในเตาไฟในห้องน้ำในรถมาถึงกุฏิที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเปิดวิทยุรับฟังสุดสูสังระพเตปัญญัง
อันนี้เป็นพุทธภาษิตแปลว่าการฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาหมายความว่าฟังด้วยดีย่อมจะได้ความรู้ถ้าฟังบ่ดีก็จะบ่เกิดความรู้ความรู้นี้เป็นเรื่องของมันสมองที่จะเก็บไว้บรรจุไว้ในมันสมองเพื่อจะใจอันใดอันหนึ่งมามันบ่คัดข้องบ่มองใจบ่เกิดความทุกข์เอาตัวรอดจากความทุกข์ได้นักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นจึงสรรเสริญว่าการฟังนี้ดีอันบ่ฟังกำไผ่นี้บ่ดีบางทีก็ผิดเพี้ยนเจตนาไปเหียคือเฮาบ่ฟังด้วยดีฟังบลกกกกักฟังหั่นพ่องนี่พ่องบ่ได้ถึงเหตุถึงผลที่แท้จริงก็เลยบ่ได้ดีอย่างสักอย่างบ่ได้ปัญญาบ่ได้ความรู้อย่างสักอย่างฟังตัดสินใจทับถมสิ่งที่เฮาฟังไปเหียแล้วบางทีเฮาฟังบ่ดีความรู้ก็บ่เกิดขึ้นเฮาฉะนั้นจึงขอเจริญพรและเชิญชวนอาราธนาพระสงฆ์พระเจ้าครูบาอาจารย์พระเนนเถรเจ้าทั้งหลายฟังดีๆเชิญชวนพ่อออกแม่ออกทั้งหลายฟังดีๆคิดคือมันทีบางทีเฮาคิดบ่ทีรวบหัวรวบหางก็เลยว่าเป็นของบดีไปเสียก็มีดีใจที่ญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง พระสงฆ์ครูบาอาจารย์เคยได้โทรศัพท์มาหาตุลุงบอกว่าธรรมะกูเจ้าที่ตุลุงนำเสนอไปนั้นฟังง่ายเข้าใจง่ายและบางครอบครัวก็บอกว่าก่อนนี้ครอบครัวบ่ค่อยมีความสุขตัวใดแต่ได้ฟังธรรมะกูเจ้าที่ได้นำเสนอไปนั้นปรากฏว่าครอบครัวมีความสุขขึ้นแล้วก็มีความเป็นกันเองขึ้นเข้าใจกันขึ้นในระหว่างพ่อแม่ลูกเต้าผัวเมียญาติสนิทมิตรสหายที่รักทั้งหลายมันดีขึ้นอบอุ่นขึ้นคำว่าที่ดีนี้บ่ได้หมายความว่ามีเงินมีทองขึ้นร่ำรวยขึ้นบ่ได้หมายความว่าอย่างนั้นการที่จะเสาะเงินเสาะทองเข้ามาสู่บ้านสู่จองสู่หอสู่เฮือนเป็นเรื่องของแต่ละคนอุทานะบินทเตทนังนี่เป็นพุทธภาษิตแปลว่าคนมันย่อมหาทรัพย์ได้คนขี้ค้านย่อมหาทรัพย์บ่ได้หมู่นี้เป็นต้นมันอยู่ที่ตัวไผ่ตัวมันที่จะมันหิมันหาคนที่จะมีเงินมีทองนั้นบ่ได้เกี่ยวกับการอาบน้ำฟังธรรมหนึ่งอุทานะสัมปทาถึงพร้อมด้วยความมันสองอารักขะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการเก็บหอมรอมริบการรักษาบัดใจจ่ายสุรุ่ยสุร่ายที่รัฐบาลว่าประหยัดทำบัญชีว่าใจเท่าใดจ่ายเท่าใดได้มาเท่าใดพยายามเดือนหนึ่งมีเงินเหลือพยายามอย่างนี้ตรงกันพุทธภาษิตที่ว่าอารักขะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์สมบัติข้อสามกัลยาณมิตรตาคบคนดีๆค้าขายถูกต้องตามศีลธรรมค้าขายบ่ฮื้อผิดกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองหลีกเลี่ยงภาษีค้ายาบ้าค้าของเถื่อนหมู่นี้ถ้าหลีกเลี่ยงหมู่นี้ได้ก็ย่อมจะมีเงินมีทองทรัพย์สมบัติอันนี้เรียกว่ากัลยาณมิตรตาข้อที่สี่ว่าสัมมชีวิตาประกอบอาชีพไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมเพราะว่าปัจจุบันนี้คนเฮารวยแล้วแต่ว่าก็จนเร็ว
เพราะไปก้าของเถื่อนก้าอาวุธเถื่อนจุเอาแม่ย่าแม่ยิงไปขายจุหลอกลวงพระแม้กระทั่งพระสงฆ์พระเจ้าเคยได้ยินมาหลายแล้วไปจุตัวเจ้าว่าจะเอากฐินมาทอดแล้วเวลานี้เงินยังบ่มาเตื้อเป็นจำนวนเป็นล้านกฐินกองนี้เงินยังบ่มาเตื้อต้องมาแน่นอนแต่ว่าขอทุนเนี่ยก่อนคือว่าเอาเงินไปก้าพิมพ์หนังสือพิมพ์ใบกุศลเอาไปเป็นก้านั้นก้านี้ก่อนไปฮือตุเจ้าตุหลวงฟังตุหลวงก็มีความโลภใครได้เงินเป็นล้านเพื่อจะเอามาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาศาสนามาได้เก็บศรัทธาบ่ฮือศรัทธาได้ตุกอกตุกใจก็ไปเบิกเอาเงินของวัดมาฮื้อเอาไปเอามาหายแซบบ่ได้มาสกรรมก็มีจำนวนมากบางทีก็เป็นแขกมาปรึกษาหารือกันแล้วถามใครถามว่าจะเปลี่ยนชื่อตุเจ้าก็ดีใจละถงย่ามละไว้ขึ้นไปโค้นหนังสือเพื่อจะมาเปลี่ยนชื่อเพื่อลงมาพอมีแล้วสตางค์ในถุงย่ามหมดหายแซบคนที่มาเปลี่ยนชื่อก็หายแซบหมู่นี้คือได้ระวังเรียกว่าบะมีสัมมชีวิตาประกอบอาชีพผิดศีลผิดธรรมถ้าตำรวจยับได้ก็ต้องถูกคอกถูกขังแถมเพราะฉะนั้นที่ตุลุงว่าครอบครัวมีความสุขบ่ได้มีความสุขเพราะมีเงินมีคำความสุขเพราะถูกกันลงกันอภยาปัชชังสุขขังโลเกการไม่เบียดเบียนกันเป็นสุขในโลกอันนี้เป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเฮาเป็นผัวกันเฮาเป็นเมียกันเฮาเป็นพี่กันน้องกันเฮาจะไปเบียดเบียนกันยี่หยังหันหน้าหันตากินข้าวกล่องเดียวกันหม้อเดียวกันเป็นเจ้าบ้านเหมือนกันจังกันคลหานินทากันเล่าหน้าจ่าขวัญกันมันบ่มีการเสี่ยงการสุดสะเตื้อพอได้ยินธรรมะที่ตุลุงเสนอไปปรากฏว่าการที่จะไปเล่าหน้าจ่าขวัญการไปติไปเตียนกันนั้นมันบ่มีสาระบ่มีประโยชน์ว่าให้กันก็เต้าอั้นแล้วสู้สั่งสรรค์สู้ให้มันมีประโยชน์แบบมีประโยชน์แบบมีสั่งสรรค์กันบ่ให้มันบวชจำนำคุณยังจะดีกว่าหมู่นี้เป็นต้นฝากฝังไว้กับพี่น้องทั้งหลายแล้วเมื่อตะวานี้มีป้อออกคนหนึ่งโทรมาบอกฮือตุลุงว่าขอฮือตุลุงเทศเล่าเสนอเรื่องซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานคือฟังกรรมเพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้หัวหน้ามีทำท่าที่จะบดีเพราะบัดได้รับฟังธรรมกรรมสั่งสอนเป็นต้นว่าพ่อหลวงกำนันอบต.ผู้มีหน้าที่ในการให้ความสุขทางโลกแก่ชาวบ้านชาวจองเช่นน้ำท่วมกาไฟไหม้กาอย่างใดอย่างหนึ่งช่วยเหลือชาวบ้านให้มีความสุขแต่ปรากฏว่าเงินทองอันใดได้มานั้นบัดถึงมือชาวบ้านถึงก็ถึงน้อยเดียวเนี่ยแต่หรือบ่อย่างนั้นสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ม็อบแมปซอบแซบเอาไปขายให้นายทุนก็มีแทนที่จะมาเป็นห่มเป็นเงากับชาวบ้านชาวจองสามมาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านชาวจองเมื่อตะกอนมีครูบาเจ้าวัดน้ำบ่อหลวงเคยเขียนภาษิตออกมาว่านกยางขาวเจ้ามายาอยากกินปลาแกล้งพูดตูว่ากูมีศีล
เมื่อจะหาเสียงเป็นแก่บ้านเป็นกำนันเป็นอบต.หาเสียงให้เจ้าบ้านว่าจะช่วยเหลือเจ้าบ้านทุกอย่างพอได้เป็นมาแล้วบัดใจอย่างอันสกรรมเป็นอย่างนกยางไปเหียนุ่งขาวห่มขาวแต้เป็นนกยางสีขาวแต้ปรากฏว่าไปเฝ้าอยู่หนองสละจับเอาป่าเอากุ้งเอาเนิ้วที่อยู่ในสละมากินเตื้อตัวในที่สุดมาก็เกือบจะหมดสละมีคนหูตั้งหลายพระสมจุ่มนนกันก็เลยขับไล่อุปมาฉันใดก็ฉันนั้นอันอย่างแห่ลงหินลงทรายลงอันอย่างนี้เป็นอันกินอย่าประตกประเสี่ยงมันบ่มีความลับบ่มีในโลกเน้อพอออกแม่ออกพุทธภาษิตบอกว่านัตถิโรเกละโหนามะชื่อว่าที่ลับไม่มีในโลกนึกว่าไผ่บ่ฮู้เขาฮู้เสียงถึงบ้านถึงจองถ้าเฮาเอาธรรมะมาใส่จิตใส่ใจเฮาจะได้ช่วยเจ้าบ้านแถมจำนวนมากอย่าบ่เหมือนกับเป็นนกยางกินสะปะสะปืนอันที่ไม่อยู่ในน้ำที่กินได้นึกว่าไผ่บ่ฮู้เขาฮู้กันหมดอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เฮาจะช่วยเหลือเจ้าบ้านเกิดมาตึงเตื้อช่วยก็ช่วยกันเหียแต่อย่าไปเลาะไปและไปกินหั่นเป็นกินนี่เฮาความซื่อนี่กินบ่หมดสมัยหน้าถ้าหมดวาระการเป็นหัวหน้าคนเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหมดวาระ5 ปีสมัครแถมก็ตึงได้แถมเมาเอาอาชีพที่เป็นแก่บ้านกำนันนั้นเป็นอาชีพประจำครอบครัวเลยส่งถึงลูกถึงเต้าลูกเต้าก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ป้อเป็นหัวหน้าคนเมียก็ภาคภูมิใจที่ได้เป็นเมียของหัวหน้าคนเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านถ้าคดแล้วได้กินครั้งเดียวซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานบ่เมินนานก็สมัครแถมมาได้แล้วเขาบ่เลือกเพราะหูกิตติศัพท์แล้วกงกินเจ้าบ้านเจ้าจองก็พ่อออกแม่ออกพี่น้องทั้งหลายทำไมนี่เป็นสมัยประชาธิปไตยพิจารณากันเหี่ยพ้องไปนับได้นับเลือกกันไปสุ่ม4สุ่ม5เลือกกันเข้าไปอย่างที่เขาว่ากันใหม่ๆว่าพวกมากลากไปหันว่าเป็นญาติหันว่าเป็นพี่เป็นน้องหันว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงลากกันเข้าไปมันเสียเวลาที่เปิ้นอยู่หันถึง5 ปีก่อนเลือกเข้าไปแล้วบ่พัฒนาอย่างสักอย่างบ่เนี้ยอย่างสักอย่างท่านผู้ที่ได้รับเลือกก็ขอฮือหูเหี่ยว่าที่เขาได้เป็นมานั้นเพราะชาวบ้านบ่ใจจู่ๆเพิ่นยกขึ้นเป็นบ่ใจเพราะชาวบ้านเลือกเขาขึ้นมาจะเนี้ยไอ้อย่างก็ฮือพิจารณาเหี่ยก่อนจะกินจะคบไอ้อย่างเชื้อใดก็ฮือพิจารณาเหี่ยก่อนไปคบไปกินง่ายๆนั้นมันบ่ได้นะมันจะค้างคอมันจะขวางท้องดีบ่ดีเสียหน้าเสียตาหมดเงินมอกพอหายพอดีมอก1,000 2,000 10,000 20,000มันกินบ่จะได้เหมือนอดเอาเหี่ยปฏิบัติตามสุจริตธรรมไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเอาอันนี้มาใส่ใจแล้วบ้านจองบางที่มีความเจริญรุ่งเรืองบางบ้านนี่กองทุนเงินล้านกองทุนหมู่บ้านลงหนังสือพิมพ์บ่อยๆเปิ้นเจริญรุ่งเรืองเปิ้นซื่อสัตย์ต่อกันบางบ้านนี้มันเจริญรุ่งเรืองสะเตื้อเพราะเหตุว่าซื้อกินไม่หมดคดกินครั้งเดียวยืมเงินไปลงทุนเปิ้นว่ากองทุนหมู่บ้านบ่เอาไปลงทุนสักกรรมเอาไปซื้อรถเครื่องให้ลูกขี่ไปโรงเรียนเอาไปซื้อมือถือซึ่งมันมีความจำเป็นที่จะต้องเอาที่บ้านที่จองไปการันตีไปจำนองขอให้พิจารณาอยู่ในศีลกินในธรรมเถอะเฮาจะมีความสุข
5 บาทในมือดีกว่า100 บาทอยู่ที่เปิ้นพยายามมีน้อยจ่ายน้อยกินน้อยอย่าไปกินอย่างเปิ้นที่โบราณเปิ้นว่ากินได้กินอย่างเปิ้นอย่าไปกินอย่างเปิ้นหมู่นี้เป็นต้นได้อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับซื้อกินไม่หมดสดกินไม่นานเป็นอย่างเงี้ยขอพยายามเอาธรรมะมาใจกันนักๆเด้อฝรั่งมั่งค่าเปิ้นเข้ามาบ้านเฮาเมืองเฮาเปิ้นมาปฏิบัติธรรมเปิ้นรู้สึกว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่ให้ความสุขกับคนบ่วุ่นวายกำเดียวจะได้นำเอาหนังสือประเทศต่างๆที่มาปฏิบัติธรรมของโครงการมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ให้ฟังพี่น้องทั้งหลายตุลุงได้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับปอนของนางพุทธดี10 ข้อที่ขอจากปัญญาอินมาเสนอไปแล้วถึงหมดกัน8 ข้อแล้วยังแถม2 ข้อวันนี้จะให้มันจบไปเหี่ยเลย ข้อที่ 1ขอให้มีตางาม2ให้มีคิ้วงาม3ให้มีชื่อว่าพุทธดี4ให้ได้ลูกผู้มีศีลมีธรรมใจประเสริฐหูกำป้อหูกำแม่ข้อที่ 5เมื่อมารลูกในท้องบ่ให้ท้องนูนขึ้นข้อที่ 6ขอให้หันทั้ง2 ข้างอย่าไปหย่อนไปยานข้อที่ 7ขอให้ผมอย่าได้งอกขอให้มันขาวอย่างเก่ามันดำอย่างเก่าอย่างเดิมข้อที่ 8ขอให้มีผิวกายละเอียดข้อที่ 9เพิ่นบอกว่าขอให้ได้ปล่อยนักโทษประหารชีวิตนักโทษที่บ่มีโทษเพิ่นจะไปประหารชีวิตก็เพื่อได้ปล่อยพ้นจากโทษนักโทษที่บ่มีโทษแล้วเขาจะเอาไปฆ่าไปแกงหมายความว่าจะใดบางทีคนเอานี่ใส่ร้ายกันนาบโทษใส่กันโทษถึงกับประหารชีวิตที่จะต้องลงประหารชีวิตแต่ว่าเขาเหล่านั้นบ่มีโทษขอเงินได้ปล่อยเขาพ้นจากโทษบ่อยๆอันนี้เป็นข้อที่นางพิจารณาอันมีโทษแล้วเปิ้นจะประหารชีวิตอันนั้นนางบ่ได้เล่าถึงว่านักโทษที่บ่มีโทษเปิ้นใส่ร้ายเอาเปิ้นเอายามายัดในบ้านก็ดีเปิ้นน่าโทษว่าฆ่าคนก็ดีหมู่เนี้ยเปิ้นทำดีมาตลอดแต่ว่าถูกใส่ร้ายไปสีเปิ้นจะเอาไปฆ่าอยู่หั่นแล้วขออย่าให้เปิ้นฆ่าเปิ้นแกงเพราะเปิ้นปั้มเป่งบุญบารมีมานานแล้วน่าโทษเปิ้นอันนี้เป็นต้นก็ออกไม่ออกถ้าจะว่าปัจจุบันนี้นางขอปอนอย่างที่มีสาระมีประโยชน์มากเช่นรัฐบาลกำลังมุ่งหน้าทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองยาเสพติดระบาดปราบปรามจนเหลือจนหมดเกือบหมดแล้วก็อันนี้ก็บ่มีโทษต่อใดยังใส่โทษว่าเปิ้นบ่าทำบ่มีสาระเงินเป็นหนี้ธนาคารโลกยืมของเปิ้นมาเปิ้นใจเงินแล้วเปิ้นบ่มีโทษมีตาแล้วเปิ้นหน้าโทษแถมว่าบ่พอใจเตื้อยางภาคใต้ตะกอนกิโลละ17-18 บาทบัดเดียวนี้ขึ้นไปเพียว80-90 บาทอันเนี้ยบ่มีโทษมีตาสักอย่างทำความดีเพื่อประเทศชาติเปิ้นก็ยังน่าโทษว่าบริหารประเทศชาติบ่ดีหอยเถื่อนระบาดค่อยบ้านค่อยเมืองมีก้าคนขายโพยบัดเดียวนี้เงียบสงัดไปพ้องแล้วบ่มีแล้วสลากกินรวบใต้ดินเปิ้นยกเอามาบนดินเงินที่เอามาบนดินเปิ้นก็บ่เอาใส่กระเป๋าเอาส่งลูกส่งหลานละออดที่ทุกข์ยากหมดโอกาสเอาไปเฮียนเมืองนอกเมืองนาก็ยังน่าโทษว่าเปิ้นบ่ดีเตื้อหลายๆอย่างมีทำจำนวนมากมายก่ายกองแก้ความยากความจนให้แก่เจ้าบ้านเจ้าจองก็ยังว่าบ่ดีเตื้อ
จะประหารเปิ้นอยู่จะไล่เปิ้นออกจากวงการการบ้านการเมืองอยู่เขาจะมาบริหารงานประเทศ30 บาททั่วโลกคนที่เป็นโรคในท้องในไส้ต้องผ่าตัดหมดเป็น10,000-20,000ดีเสียงอย่างแล้วก็ยังน่าโทษว่าเปิ้นบริหารประเทศบดีเตื้อ30 บาทได้ทุกโรคหมอบอกว่าหมอใหญ่นี่บอกหูเรื่องอย่างเสียอย่างไผ่ส่งเข้าไปผ่าตัดผ่ามดเชียง30 บาทพยาบาลเคยอู้หูฟังเปิ้นก็ยังบ่หันความดีเตื้อจะใส่ร้ายป้ายสีจะไล่เปิ้นอยู่เปิ้นแปลงถนนรอบอ้อมบ้านอ้อมเมือง2 ชั้น 3 ชั้นก็ยังน่าโทษว่าเปิ้นบ่ดีเตื้อจะให้ไล่เปิ้นอันเนี้ยคือนักโทษที่บ่มีโทษสักน้อยนางพุทธดีบอกว่าถ้าไปปะใส่อย่างอี้นะของฮือโพดฮือเขาบ่ฮือเปิ้นได้ไล่ฮืออยู่บริหารบ้านเมืองอยู่ต่อไปหมู่นี้เป็นต้นฝากฝังไว้กับปอกออกไม่ออกนางพุทธดีเปิ้นเป็นคนใจบุญใจอี้แล้วข้อที่10ข้อสุดท้ายตุลุงจะนำมาเสนอนางพุทธดีบอกว่าขอเป็นอัครมเหสีอันเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าเมือง4 ปีศรีวิราชอันนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายหมายความว่าถ้าได้ไปแต่งงานแล้วขอให้ได้อุปถากอุปถัมภ์เป็นที่โปรดปรานของสามีอู้กันง่ายๆอันเนี้ยมันเป็นปอนตี้ให้ความเจริญรุ่งเรืองมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ให้แม่ยิงทั้งหลายได้ให้ผัวฮักมีวิธีใดจะให้ผัวฮักผัวแปลงได้อุปถัมภ์ได้อุปถากสามีให้มีความสุขในครอบครัวนึ่งข้าวหุงแกงทำอาหารการกินซักผ้าซักครัวบ่าอิดบ่าออดบ่าเถียงบ่าทำให้ผัวรำคาญอันนี้เป็นปอนข้อที่ปรารถนาของนางพุทธดีซึ่งมันตรงกันข้ามกับครอบครัวถึงวันนี้อยู่บ่มีความสุขไปไหนก็บอกให้ลูกให้ผัวจะทำอะไรอย่างจะซื้ออะไรอย่างมาในครอบครัวเงี้ยให้ผัวคัดอกคัดใจอยู่ตลอดเวลาว่าให้ก็บ่ได้หน้างอคอหักอันนี้นางบ่ปรารถนาเจืออันปรารถนาที่ว่าให้ได้เป็นที่โปรดปรานของสามีทำอาหารการกินด้วยมือของตนเองกินฝีมือกินฝีมือของเมียบ่ให้ผัวได้คัดข้องหมองใจอุปถากผัวดีตลอดเวลาซึ่งปัจจุบันนี้เราจะหานว่าเนี่ยหยังก็คัดอกคัดใจกันอยู่ตลอดเวลาเถียงกันบ่ฮู้จะย่างซะเตื้อนอนก็นอนนักนอนรับดึกแล้วก็ลุกขวายเนี่ยบ่เป็นที่โปรดปรานของสามีพยายามปฏิบัติปัดโปครอบครัวให้มีความสุขอู้กันล่งทรงกันพอบางรายนี่เข้าหน้ากันก็จะพิษหัวกันแล้วกินข้าวอยู่เพิ่นบอกว่าสุขเมื่อกินข้าวสุขเมื่อเข้านอนกินข้าวอยู่ก็พิษหัวกันก็ใจก็เต็มแห้งแม่ยิงทำอาหารการกินพอเพิ่นตั้งแต่ตำน้ำพริกดังไฟใส่แกงนั่งขันโตกคาบได้บ่ได้ติแกงก็บ่ได้เบิดว่าเผ็ดเบิดว่าเค็มเบิดว่าจางเบิดว่าพักแข่งกันอย่างแข่งหมู่นี้โอ๊ตเอาอย่าบ่ทับปากออกมาคนที่เนี่ยกินก็มันบ่ใจเนี่ยอย่างสบายนะต้องใส่พักต้องเนี่ยกับปูกับป่ากับชิ้นกับอย่างมันยากคนเดียวเนี่ยกูอย่างพอมาตั้งขันโตกมาแล้วก็นึกว่าจะสรรเสริญฝีมือของเมียโอ้กลับไปว่าเข้าก็แข็งเหียเข้าก็แจ๊ะเหียอาหารก็เผ็ดไปเค็มไป
ติของกินกูคาบเมียอุตส่าห์ทำมาฮื้อหน้าที่จะเอาอกเอาใจกันพ่องจุซุยกันพ่องแกงนี่ล้ำเนาะฝีมือดีเนาะบอกว่าอย่างสักเตื้อซาะหาทางที่พอดีเอามาใส่บนขันโตกซาะหาทางที่พอดีที่หัวรับลึกลุกไหวขี้ค้านห้ากับประชับแย่อยู่ในกะละมังนั้นได้2 วัน 3 วันแล้วชักกระเบิดสัญญาโอจิตุมนโคอนุรักษ์ได้ตั้งยิ่งใจได้ผู้ชะแลก็เอาไปคุยอันแอบมากินนมแมวนี้เป็นแถวใส่ขอพันได้เลิกนายใส่พันมามีตังดอกจมตีจมแปงเกศริเตสาปังงามีตังแล้วหอมมีตังมณีซ้อนหอมดีสาละปีและบุญนาเคยหอมแอบหอมมาหอมเอาใจพอแล้วมีตังดอกแก้วและดาวเรืองดอกกันเดือนเป็นดอกไผ่แก่ไผ่สีอันยอมมีต้นใหญ่ตันทักใส่นังเอามีตั้งที่ดอกเป้าเป็นใจไฟดอกกันใหม่จังบนตั้งซ้อนเหยียดแก่ก็มาหอมสาระและเอาใจหอมเอาใจพอแล้วมีทางดอกแน่แน่และมีความแท้แน่แน่มีตังต้องควันอันนำแม่ใส่ยอดไฟเพื่อแน่เอาควันตั้งแน่อันแท้ที่อยู่แก่แย่ขอจงมาเร็วไว้อยู่กับตนตัวยาวการมาได้ยินเสียงผู้เรียกร้องแสงสีส่องฝันหลวงพ่อท่านเจ้าจงรีบมาตั้งแสง12โอ้อย่าได้ไปแลกเป็นทั้งในน้ำบอกว่ามันนอกในวันนี้เป็นวันสงกรานต์เที่ยงมาเจอ
ผ่านมา32 วันหลวงพ่อทั้งพระโอมีสีลาภรรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมโดยขวัญพ่อเลี้ยงคณะวัดแม่เลี้ยงพักพิชาทุกสิ่งธรรมและคณะสถานใจมาแล้วได้มากินมาฉันเข้าวันที่นี้แล้วได้พุทธายย้ายเข้าสู่ตนตัวในวันเพื่อเป็นมิ่งมงคลบัดนี้ขออัญเชิญเทพบุตรเทวดาอันรักษายังวัดวังสิ่งธรรมที่นี้โอดลโตอังสวัสสวะอันรักษายังวัดวาศาสนาปฏินี้จงได้แม่โอปัฏฐัสสะยังสามัญศรัทธาและมูลศรัทธายิ่งใจใหญ่น้อยได้นิลาการมาอย่าขอโมใครอย่าขอเมโอยอาคาดังกล่าวแม่นี้แหล่งแน่ใจยาโตระวังใจยาวังกะลังใจยาโสติภวันโตติปัจจุบันกับครอบครัวไทยห้องเทาหวันถวายกับพ่อพระครูวิสิตศิลาภรณ์พร้อมกับโดยพ่อเลี้ยงธนวัฒน์และเลี้ยงท่านพิชาสุขสิงห์คำเราจะเดินพี่น้องคณะสัตยาญาติโยมที่มาร่วมงานในวันนี้ได้มาเหมือนกันผู้คนเพื่อที่จะได้เข้าพิธีสืบโหราจารย์เป็นมังคละตามแบบเบาและงานสืบต่อไปนะครับ กับกราบนมัสการขอบพระคุณในเวทธรรมนะครับของท่านพระครูจันทสรการหลวงพี่ชาญโลจันทสโรจังหวัดทุ่งน้อยสันทรายกับประธานอบตหนองหานนะครับได้เมตตาปัดเคราะห์โรคภัยมองเข้าตรงควรท่านพระครูวิสิตศิลาภรณ์กับรองเจ้าคณะอำเภอเชียงใหม่หลวงพ่อครูบาประเสริฐนะครับพิสุทธาจารย์ ซื้อไปนี่จะของซื้อได้แต่เราซื้อไปทาง
ไอ้องค์ไอ้ข้ามมันเนี่ยมันเหมือนกันนะเขาจะพูดกัน อยากให้มันเหมือนกันแล้วสี่องค์ที่มาแล้วจะทำยังไงอย่างนี้มันนั่งที่ลูกเขาได้ก่อนมาเนี่ยตัวเอาเจตนาว่าไม่เป็นไรยังมีเอาตัวอะไรดียังมีคนต้องการอยู่มีเราแล้วก็ถวายแล้วตัวเราสี่องค์นั้นตัวลงจะเก็บไว้ที่วัดเนาะเราจะเอาไว้บูชาที่วัดเราเอาอย่างไรดีก็เอาตังพ้นว่าถ้าสบายใจเชื่อใดก็ทำอย่างนั้นถ้าไม่ชุดได้หรอเอาไปทั้งชุดได้ก่อนทั้งชุดก็ได้ไม่เป็นไรเอามาทั้งชุดก็ได้ให้มันเหมือนกันเนาะทั้งชุดได้นะมันนั่นทุกกันนั่นเนาะเอาอย่างหมดงานแต่ที่คุยกันน้องสาวแต่ว่ามันก็จะเปิดตู้ดองเนาะเพราะว่าถ้าเราทำได้จังเอาไปทั้งชุดนี้แต่ตรงนี้นะได้ก่อนไล่ยังนี่ตู้มาไปต่อที่ไหนมันต้องมาถึงครับบูชาทางนั้นเนาะอย่างกลางไล่ต้องพูดอะไรกันบ้างไม่เสียใจเขาถวายแล้วที่ว่ามาเมื่อกี้นะเขาศรัทธาหลวงพ่อศรัทธาตู้ลุงตู้แล้วแต่ตู้ลุงเอาไปทำถวายที่วัดแล้วเขาไม่เสียใจเขาจุกอะไรนะพวกเขาเสียใจก็ต้องสละเนาะใจก็ตั้งสบายใจเนาะใช่ที่อื่นยังมีอยู่วันนี้บอกได้เอ๊ะแต่คนนี้เจ้าทอไปเขาว่าเขาแค่ได้ทางตึงชุดอะก็มีการพาข้อสอบไปยังครึ่ง140ครึ่งฝั่งในเรื่องราวของการของสมวิศวะโจทั้งหมดเลยเนาะตัวได้ไหมคะเลยแม่เสียงตัวไม่ใช่ไรที่เพิ่งถามวันแรกไม่ใช่ไรแต่ที่เสียงที่ถามวันลุงอ่ะเสียงที่ถามวันที่ท่านนะครับวันนี้กับพี่น้องมาวัดวัดสิงห์คำนี่ก็เสียที่เราเลือกนะครับคนใดมาก็ได้บุญแล้วก็จะได้ของที่เป็นตัวแหละเพราะว่าเอาลงทะเบียนยกเบอร์รับยกกระจายไปพร้อมกับหลวงพ่อพระครูนะครับวิศิศิลาภรณ์นะครับทำก่อนแล้วก่อนนั่งยังไงนี่พูดร้านสาวเนี่ยยังไงนี่พูดลูกดีกับบอกมาแต่ว่าพี่ก็วันนี้เอามาตะคืนน้องมาด้วยพ่อพูดได้มีโยนขี่เขาไปพูดไปประกาศเพื่อนคนนี้ไปหมดแล้วปีนี้เท่าไหร่62มันออก63เดี๋ยวทำออก62ได้ครับเพื่อออกเพิ่งเกินไปอร่อยเลยแต่ว่าสุรพล60แบบผมว่ามันซื้อนิมนต์แต่ว่าสิ่งว่าเป็นสิ่งว่าต้นดอกใช่ไหมมันเป็นน้ำป้าน้องตัดไม่โม่โอ้แต่พวกมันนั่งละมุนแค่กันตอนนี้บอกลาพระธนาพระพุทธเจ้าเริ่มรับใจพระเจ้าสมนะครับจากนี้ไปเราจะได้ทำพิธีในส่วนที่ปรับปรุงทักษิณาก่อนนะครับโดยการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วจุดเทียนเรื่องทองร้อยหน้าบุรพาจารย์นะครับแล้วก็วันพระชนม์วันพระสตรีทั้งหลายศรัทธารูปธาตุของวัดวังสิงห์คำครับเสร็จแล้วจะได้ไหว้พระสมาทานเบญจศีลรัตนาธรรมแล้วก็จะได้สวดมาติกามหาประธานแล้วก็พิจารณาพระองค์สมุดจากนั้นจะได้รัตนาพระปริศนะครับจะได้เจริญพระพุทธมนต์กับพุทธเทียนสืบชะตาที่จะอาบน้ำมนต์นะครับแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์เป็นลำดับต่อไปนะครับวันนี้มีทำส่งไปด้วยพระเมตตาใน
นะครับท่านพระครูพระสรการและท่านพระครูศรีนพคุณนะครับที่มนต์ครับขยับเข้ามาเรื่องครูบาอาจารย์สัมภาษณ์มันนับมันก็มีเรื่องท่านพระครูศรีครับที่มนต์เลยครับขยับขึ้นมาเลยครับขยับขึ้นมาเลยครับพนักงานทีมชนวนตั้งมั่นในเรื่องนะครับตั้งมั่นอยู่กับที่เลยนะครับเรียนเชิญบรรดาพี่น้องขยับเข้ามาตรงบนได้บ้างมีไหมนะเด้อนะครับถ้าติดก็นั่งโซฟาเลยนะครับนั่งเก้าอี้ที่นี่เลยครับเรียนเชิญเลยเด้อกับพี่โมท่านพระครูจันทสรการขยับเข้ามาเลยครับมันมีไหมล่ะมีตัวอย่างนะครับวันนี้นิมนต์ตามมัธยาศัยก็นี่แหละเอกเสด็จปัญญาผู้บรรลุผู้บรรลุเนี่ยครับแม่เด้อลูกสาวน้องวันนี้ก็มีเรื่องลำบนทางมาตัวเด้อเลยครับคนหนึ่งก็รับเป็นเรื่องท่านพิชาสุสิงห์ลำเอาทางหน้ามาตัวเองนอกจากนั้นได้ความรู้พร้อมกับหลวงพ่อพระครูนะครับวิสิตศิลาภรณ์นะครับสมัยโยมหลวงพ่อได้ประกาศรายชื่อพระสงฆ์พระเจ้าจอมพลนะครับศรัทธาเราดูอุปถากนะครับที่จะได้ตามหานะครับจะส่งมาครับเลยขอเมตตาขอเป็นประธานซึ่งขอได้รับเมตตาจากจังหวัดลำปางวันนี้การจัดพิธีทำแบบเรียบง่ายสบายวันนี้ทุกเรื่องนี้มีที่อยู่เพราะตอนนั้นก็สถานการณ์บ้านเมืองปกติมีข่าวสารงานเพื่อเป็นที่หลักเมืองหลักคายปีนี้ทีแรกว่าจะเอาพระเนรในวัดไปเลี้ยงถวายเพลงแล้วก็วันนี้โยมเรียนธนวัฒน์ซึ่งก็เป็นโยมอุปถากที่เจ้าวัดตัวเองเรียนบอกว่าไปเต้ไปมันไปที่หลายที่หลายการเพื่อวันดีที่พ่อเป็นโต๊ะต่ำที่งานแล้วก็ประกอบกับช่วงหลังๆเลยเลขหกขึ้นมานี่สุขภาพเราจะแย่ลงสุขภาพเราจะเจ็บถามว่าเป็นเพราะมีสภาพต้องถามมันมาพูดจริงๆเบาหวานไปมาความดันหัวใจมาล่าตัวนี้ก็ไหลดิ้นนิ้วล็อกมาเรื่อยๆแต่ไม่ได้ที่เรียกกับมันคนเรียกอะไรว่าทำพิธีอย่างก็เลยจัดแบบเรียบง่ายวันนี้อธิการเจ๊ประดับประดาโต๊ะแดงนี่ใช่ไหมมาได้2 งานวันที่23จะมีธรรมะสัญจรตัวเองก็เลยมีโอกาสร่วมกันก็ขอบคุณกับทุกท่านจากโยมวันนี้เป็น FC กับเจ๊เลยประเด็นตับได้ตายเดียวก็ตับก็ตายกันวันนี้ต้องฟังสบายที่จอดรถก็สบายอาจจะมุทิตาก็รอก็พึ่งกันก็ได้มานั่งทำบุญกันยังมันรอซองกันรอกันเดี๋ยวเราจะได้รับเกียรติของเกียรติของตัวเองนั่งรอได้ไหมนั่งรอเดี๋ยวจะแจกออกเลยเดี๋ยวคนเดี๋ยวมันจะพูดเรื่องการตาสบายแล้วนะพี่ก็ได้ไหมนั่งนี่ก็ได้
อันนี้บอกแกที่สองมูลมาได้เนี่ยข้างหน้าน่ะข้างหน้าที่สองมูลมาได้เราเรียนมาได้นั่งเลยน่ะไปนั่งเลยจากตายแล้วนั่งเลยหลวงมันนั่งตะโกนมาเทียบมาหน้านี่ก็ได้เนี่ยมันเก่งวันนี้เมตตาธรรมของพระเรียนคารวัตและเรียนพิชาเป็นเจ้าพระราชทานเขาขอบคุณตัวเองเพื่อนถวายเลยคือหมดไม่ใช่คือหมดถวายปัจจัยมาล่วงหน้า 50,000 บาทแล้วก็ได้รับเมตตาจิตจากอาจารย์แม่มรกตสุวรรณชินอันนี้ก็เป็นโยมประถมถึงทุกเจ้าถึงวัดของมหาวิทยาลัยไฟเพื่อซึ่งเมื่อก่อนนั้นก็จะมาตอนนี้แต่แม่สุขภาพก็ไปดี85ประมาณแล้วก็เพิ่งสูญเสียลูกคือการไปที่ไปในวันนี้จะแม่ก็ได้โอนปัจจัยมาร่วมในการทำบุญครั้งนี้เป็นจำนวน100,000 บาทในสองท่านนี้จะเป็นโยมอุปการอุปถัมภ์ซึ่งวันนี้ได้ถูกตัวแทนจากสายจะรับที่เดิมมาเป็นตัวแทนโดยพระพ่อขออนุโมทนาและที่พ่อแม่ญาติธรรมเนอะไปว่าโอ้พระน้องเป็นมือเป็นแขนอะไรไม่มีปัญหาสำหรับผู้มาวันนี้ทางเจ้าที่ก็แล้วจะมีดีมอบทุนการศึกษาทุนการศึกษาอ่อนยันมัธยมที่ทุนละ 1,000 บาทเป็นเงิน 10,000 บาททุนยันประถมที่ทุนละ 500 บาทเป็นเงิน 5,000 บาทเฉพาะมอบทุน 15,000 บาทมอบกองทุนเพื่อรับแม่บ้านหมู่ 6 3,000 บาทหมู่ 11 3,000 บาทผู้สูงอายุหมู่ 6 3,000 บาทหมู่ 11 3,000 บาทชมรมจังฟ้อน 3,000 บาทพูดกันอาหารกลางวันร้อน3,000 บาทอันนี้เป็นรายการมอบทุนแล้ววันนี้ถวายพระสงฆ์องค์เนรวันนี้ทานพัดลมปัจจัยวันนี้ทุกรูปละ 3,000 บาทเนรก็ 3,000ผู้เจ้าก็ 3,000ที่เขาว่าเพื่ออย่างผู้เจ้าที่มีรายจ่ายพ่อเท่ามันสอนมานี่ก็จะตามซองเพื่อของมันน่าจะไปคิดในประเภทมูลนั่นน่ะก็ต้องไปบำนักสมองวันนี้ทำบุญวันนี้เงินที่ได้100,000 บาทตามรถมาผู้เจ้าการแล้วก็ขอบคุณญาติโยมศรัทธาที่องค์รับอาหารเป็นข้าวหม้อวันนี้ตะกี้นายทรงประกาศว่ามีลาบแกงแพรพังเลแกงอ่อมน้ำพริกน้ำปูน้ำพริกป่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าป้าถ้าจับไม่ได้ถ้าต้มขนมจีนเด็กพี่วันนี้ก็ถ้ามันเหลือห่อพริกไปเลยก่อนที่จะทำก็ห่อพริกลำปางไปก็ได้วันนี้พี่น้องลำปางมาลงตู้เลยนะดีใจเลยเนอะวันนี้เราจะได้ทำบุญอุทิศคือครอบครัวตระกูลกุ้งเงาที่ขณะที่ผมได้ประกาศนะครับผู้ใหญ่เป็นท่านตำรวจประกาศคือดวงกีตาวิญญาณต่างๆกำเนิดมีที่จะพิจารณาเขาจะได้กระยมพ่อผ่านเป็นเตรียมอีแยที่เป็นผู้รับเก้าเป็นโยมพ่อโยมแม่ตระกูลอีแยอีตระกูลอีตระกูลนะตระกูลประยุทธ์แล้วก็มีโยมพ่อเลี้ยงประกอบการไปหาพ่อวิรับพ่อวิมอนสินคำในผู้หลักผู้เสียแก้วผู้เลี้ยงก็เดียวก็จะทำกันก่อนปั่นก่อนเอทำแล้วก็จากจะคิดตัวนาทีนี่ผู้ทำโดยขอบคุณทุกท่านเลิกเดียวไปเข้าสู่รายการระดับที่ก็งานที่ส่งเจดีเริ่มต้นก็เดียวจะได้วันนี้ตามหม้อหูครัวเหล็กนะคือเราไปเบ่งกับคนเดียวเลยวันนั้นอันนี้ไม่สดๆจริงๆวันนั้นเจ้าออกเก่าตามเลยวันนั้นไปประตูเอกรถไปไม่โคเพราะว่าจะบอกว่ามีเรื่องแต่แล้วก็เก่าเดี๋ยวออกไปได้ของเก่านะไม่ได้ของเก่าดังอยู่นะดูแลมองในของนี้สบายเข้าสู่วิธีการกับกราบนมัสการของพระพุทธในเมตตาธรรมนะครับของท่านพระครูวิศิลาภรณ์กับหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงรายครับจังหวัดรัตนบุรีครับจากนี้ไปนะครับพอจะนำท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนาในช่วงแรกนะครับพนักงานธุร
จำนวน9 วันนะครับอยู่กับที่เลยนะครับจะได้กราบไหว้สารัตนาพระพุทธวิสิศรีลาภรณ์นะครับได้จุดธูปเทียนนะครับบูชาพระรัตนตรัยเลิศนะครับหลวงพ่อครับนิมนต์พระสงฆ์พระเจ้าที่นั่งอยู่ด้านท้ายนะครับนิมนต์ขึ้นมาทำบุญเพลิดทุกที่วัดโดยเคราะห์นะครับนิมนต์ขึ้นมาเลยนะครับนิมนต์หลวงพ่อพระครูวิสิศรีลาภรณ์นะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับจากนั้นจะได้เรียนเชิญพ่อเลี้ยงนะครับธนวัฒน์ได้เลี้ยงท่านพิชาสุสิงห์ทั้งสองท่านได้ไปจุดเทียนเครื่องทองร้อยหน้าบุรพาจารย์นะครับกับบรรพบุรุษบรรพสตรีนะครับมีไต่เก่านอกเมืองและที่เคารพรักหมู่เราทั้งหลายด้วยนะครับทุกคนได้อยู่ในการสงบกายสงบวาจาสงบใจนะครับได้ประนมมือขึ้นเลิกในขณะที่หลวงพ่อพระครูวิสิศรีลาภรณ์นะครับได้จุดธูปเทียนเทียนซ้ายเทียนขวาพระคำพระวินัยบูชาคุณของพระเจ้าพระวิสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณวันนี้เราได้ตกแต่งดอกไม้อันสวยสดงดงามคือเปรียบเสมือนพระสงฆ์แม้จะมีมากมายหลายพันแต่มารวมกันแล้วก็มีในแจกความสมบูรณ์งดงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนพระสงฆ์องค์เจ้านมัสการขอบพระคุณนะครับในเมตตาธรรมของพระครูวิสิศรีลาภรณ์กับหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดวัดวังสิงห์คำในปีพนักที่รับรองแล้วก็เลี้ยงนะครับธนวัฒน์เลี้ยงท่านพิชาสุสิงห์คำจะได้จุดเทียนเครื่องทองน้อยหน้าบุรพาจารย์และบรรพบุรุษบรรพสตรีเป็นลำดับต่อไปนะครับว่าในบรรดาความดีที่มีอยู่กับกตัญญูความเลิศประเสริฐสุดเป็นเครื่องหมายคนดีสี่มนุษย์จงเร่งรุดกตัญญูเชิดชูนะครับรู้แทนคุณขอบคุณนะครับรัตนอุบาสกรัตนรงศิกาทั้งสองท่านพระบรมธนวัฒน์ในเรื่องพิชาสุสีคำที่ได้จุดเทียนเครื่องทองน้อยหน้าบุรพาจารย์นะครับแล้วก็หน้าบรรพบุรุษบรรพสตรีกับเด็กเชิญท่านประธานที่รับรองหลังจากนี้ไปก็จากพระดาเอกพจน์พระดาหลวงนะครับจะได้นำไหว้พระสมาทานเบญจศีลและอาราธนาธรรมเป็นลำดับต่อไปนะครับเรียบร้อยเป็นเชิญครับพี่จ๊อบลงมาให้แล้วเอาลูกขึ้นเข้าโตดเดี๋ยวไปชี้ผมว่าจ๊อบเว้ยตัวโบมาที่อ่ะเอาตัวเจ้าขึ้นตามมันกับมันได้เข้าโตดเดี๋ยวไปชี้ผมว่าสังฆา
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิต่อไปส่งทางคุณนะครับมัจยังพันเตติสาราเนนะสาปัญจศีลามิยาจามะทุติยมปีมัจยังพันเตติสาราเนนะสาปัญจศีลามิยาจามะติยัมปิมายังพันเตติสาราเนนะสาปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต้องกดเปิดไหมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามินาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามินาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามินาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามินาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินาติปะกะเวระมะหิสิกขาปะทังสมาธิยามิอานาติปะกะเวระมะหิสิกขาปะทังสมาธิยามิตินาปานาเวระมะหิสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมะหิสิกขาปะทังสมาธิยามิเวสุมิจฉาจาราเวระมะหิสิกขาปะทังสมาธิยามิอาเวสุมิจฉาจาราเวระมะหิสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมะหิสิกขาปะทังสมาธิยามิเวระมะหิสิกขาปะทัง
ราเวรยามัชฌัปปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิแล้วก็มาแสดงแก่มหาการสังฆาดาวเมื่อเข้าสู่พระสงฆ์จุ่มนมยังต่างๆยังนาคาบาลาตาตาเวลาเดชะการสังฆาไปมามีเกิดนักเรียนตัวผู้ตาก็ไว้ยังพระนักวโรพุทธธรรมเจ้าเก้าหันกันทำน้ำเลยญาติธรรมนาบังนาน้องเกิดทำกันเกิดแต่พระบุรานาเมตตาผู้ตาก็ไว้ยังพระอริยสงฆ์รงในทุกขวิมุตติใส่สะอาดจงปฏิบัติธรรมโดยพระพุทธศาสนาพระจุลเอาคำสอนของทุกโลกาเพื่อบังเกิดศรัทธาปัญญาแก่พระแก่คนแก่เทวดาทั้งหลายและนาทิเตสาเดในกาลอันล่วงพ้นไปแล้วยังมีสุขเชื่อมหาเหตุเจ้าสมฤทธิ์จิวาเสวมาลัยตนตั้งลงดินไหลลิเกประกอบไปด้วยเหตุที่อยู่ที่งานมีสายะก่อนอัปไลเกิดมานันหนึ่งยืนมานำโลกจะงามันอยู่ในเขตอัปไลยักษ์วีมันเป็นที่อยู่ในเกี่ยวเจ้าต่างๆประการเอกวิปสังยังมีในวังหินใจมหาเดชแต่พระมาลัยโดนองค์อาจจะปใจยาก็ไปถูกยังนรกเกิดจะยกเอายังคงเหตุอันใดสังเกตไว้เมื่อนานเขาเรียกเทวาเจ้าของเอาไปถูกตำนานแห่งพระนางลงที่บานความนั้นแต่ในเมื่อพญายมมาละอันเดิมยังตนเจ้าเทพมาลัยต่อขาดอะไร
บุญมากยกกระดับตัวตนกันว่าจะมีมากบุญคงเหล่านั้นคงจะทำบุญไม่มากโลวาแล้วจะทำหนาไม่กายใจเอกก็สารว่าก็ทำหนามุมาทำว่าเอาไปใจแล้วก็ให้มุนตัวพระเราสุนตัวทำไว้อยู่มาอยู่มองมาไว้ยังไม่ไหลเหลี่ยมเก่าก็พาทำหน้าใส่ตัวหน้าทุกคนใต้ตะเวนทุกตัวทำราไปดูตัวใต้แนวเดียวเป็นเจ้าแต่มองเธอที่นั่นก็เหมือนนาเคนแต่ต่อมาไล่ตัวเจ้าที่ไหนก็อาจจะขอดีละไปดูนักอยู่ตาหน้าทุกทางต้องโตมีอยู่ลายตัวลายแทนเจ้าต่อไปสู่แดนนรกทางแต่แห่งทำวิการนรกแต่เมื่อเสียวไปมีทศว่ามีก็จะมีม้อใหญ่ลงนะอยู่มีใจตัวมีอุตุกานนรกมีขอบเขตต่างกันตานรกเขตภูมิรวมตายแล้วก็ตายมาเป็นตัวดังเก่าละเวทีนรกนั้นต้องทำร้อนเอาลงไฟลงเกิดมีเป็นไฟตายอย่างโลกพระนรกเป็นอย่างเครื่องสงฆ์พระปาตานรกพาแล้วก็ที่ดียังนรกออกยุบไปเจ้าก็หมดดูได้แต่ใจวิจัยเมื่อไม่โผล่ถึงมันตานรกคนใดโผล่จะโผล่ทำลายเราก็โผล่ไม่สังเกตไปเว้นแต่ที่ใส่ก็ได้ทุกพวกจะทำเวรนาการนับจะพอหรือนานกรรมวิหารเพราะอาณาจะวิญญาณต่างหากเป็นมาจะเอาไว้พอพระพระอริยเมื่อสาวจะพอมาก็ละหายโผล่ยังได้โผล่แต่โผล่แต่ไปโดนแต่นาที่มั่งมั่งมาเรียนเราเพื่อผลมาลายก็ทิ้งถึงไปไวก็จะถูกสำนักยมราชานักก็กล่าวว่ามานาว่าโผล่ตลาดผู้เป็นใหญ่ในละลายภูมิข้าทั้งหลายทุกหมู่คนนาคืออินใจนำตะลุงทุกหมู่ลายอาบายยังมีหลานนักลงต่อไปพบเกิดเรียนพวกอาทางเวียนหน้าต่อการนึกต่อมาถ้าเราต่างงานอยู่เอาคุณเอาอันจะลงมาส่งถึงบาลานักราชาพญาลงมาว่าตัวที่มุ่งถึงจากความตายว่าพระเดชเจ้าก่อนมีบุญมาตกกรุณาโปรดบุญกับตโลกาทุติดีอันยิ่งสุขาขอสังฆเมตตานำไปบอกแก่ยังละเมื่อทุกภูมิต่อเร่งรีบกระทำโมไม่ตามรักษาสิ่งภาวนาอย่าเลือกแต่จะได้ทำหาดาวช้าไปที่พ่อคือทางที่เขามีมาอารมณ์ทุกเล่าในอเวจีคือเขามีใจไม่ติดเป็นหรือไปโคตรจากการเป็นเขาถูกอาลัยพอที่มองว่าเป็นเจ้าจุงได้หายแต่เอาคำนี้ไปบอกแต่เจ้าบุญบูอย่างนี้เขาได้กระทำตามหน้าที่กล่าวจะได้เขาข้างหน้าแห่งกำนาอย่างมีใจโมนาโลกเอาของต้านอย่างเรียนรู้อย่างหัวเมียตนอย่าจุไล่ความสงต่ออย่าดื่มน้ำเราเล่าอย่าเมาอย่าควรเขาอย่ากินเลี้ยงน้ำอย่าได้ใจงามถ้าพ่อตีแม่อย่าได้บอกแม่จะหลีมาหาโทษอย่าได้มาโกรธแก้วอย่าเกลีอย่าได้กระทำร้ายแก่วิภูบิคุณีอาตามมือถึงพระเจ้าออกถูกมาการทับออกถึงที่เป็นที่ฐานมุทิตาภาษาทิฏฐานาจังเป็นเมตตาภาวนาเวรสุตานาก็ยังได้เป็นบุญไปแก่กลางไปถึงยังมาเกิดในมาปรางขอไม่มนต์พระคุณเจ้าจงรับครั้งนี้ไปบอกแก่คุณเจ้านโมตัสสะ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 เจ้าเพื่อจะมาไล่ตัวพ่อหน้าเป็นมิตรธรรมแต่แน่นอนมาว่าจะเจ้าขอ
วิรัตาพุทธเกณฑ์ปานังภาคาวิมังกังเดชะเรนโมเวตุวะโตอะระกามังเทนที่เคยเราเข้าปิณิบาตในอวาเกหาตินามแลมมุตตาอันว่าโพสลายในวันที่เราเขาก็ปากการพักเพียงการว่าดูแลนิจายไปเลยวันนี้พระมหาเองเจ้าการเราเอามาให้จ่าดูปาตามนาความโน้ตแต่ละทุกคนขออาราธนาที่มนต์ไว้ก่อนเพื่อนคนอื่นถูกการทำลายได้ก่อนทำการดีใจทุกการเจ้าราเขาขอออกมาตามีมนต์เขาก็ยอมยกนกเขาใส่บาตรอยู่ในหัตถบาตรตามวินัยกองและผู้โยสองสลากเข้ามาเวรเข้าปีนิบาตแล้วพระต่างประพฤติพระอย่างนั้นหมายตามสมมีวันนั้นแลอันละในกาลนานพระมหาเถรเจ้าเวสสัมมาลัยโกตุอาบกำลังมีโอกาสเยี่ยมจางว่าดุราอุปาสกาอุปาสิกาทั้งหลายเหยจุมมาต่างนาฟังงานคำเราและกล่าวต่างที่เราได้รับกล่าวคำว่ามหาแห่งจุมกตาเหตุใดอันอยู่ในมนุษย์ใหญ่น้อยก็รู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนนั้นมีมากแยะในและต่อประสาขันแต่คำมหายังสัมวันวงตาที่นอนนั้นอยู่ในห้องยังคงต่อไปกันเมตตาภูมิเดชใจคือมีใจใฝ่จงมานจึงมีศรัทธาทานรักปฏิธรรมกันอย่าขาดได้ไปมาอุทิศจากน้ำไปหาน้ำขุ่นกษาเปลี่ยนใหญ่หรือเตาได้รีบพ้นจากนรกหรือได้นกยืนสู่ตะวันพระเทียมตังแก่ตายโสตั้งไปตามเธอได้ไปบูชาที่พิเศษคือว่าพระเกศเจ้าบุรามันมีตัวเองมหาธาตุจะมีได้ตาทุกวันวินแต่ใจว่าอันมันนั่นแลก็มาอาจเป็นเป็นสมาลัยการสั่งลือมาลงตากระดาเจ้าลุงดูที่กระนำแล้วก็ราแก้วไปสู่อาวันแห่งตนก็มีคนนั่นแลตั้งแต่ไปมาเป็นอันว่าคนทั้งหลายก็มาการเว้นจากการนาทาการเกี่ยวกับการทำมานาคิดบาปอกาปัดมาของข้าก็เล่นอยู่ก็จุลายก็มองไหลก็ดื่มเกี่ยวจุลาเมลัยเข้ากระทำการมันดีมีตนว่าทางรักษาศีลเมตตาภาวนาไปออกแต่ปาการเป็นช่วงนี้เดี๋ยวก็ได้ละหมายทางไปพักเบรกแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเข้าสู่พิธีในส่วนของการเจริญพุทธมนต์การไลฟ์สดใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งช่วงที่สองเนาะเสร็จแล้วอัตถมยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุกับจากนี้ไปพระสงฆ์ทั้งนั้นนำโดยหลวงพ่อพระครูพระสนการจะได้เมตตาสวดพุทธมนต์นะครับมาติกามหาปัฏฐานจะได้วางผ้าเป็นลำดับต่อไปกราบพระธนาด้วยความเคารพครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตั
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมาพุทธะธัมมาปัญญากตาธัมมาสุขายะเวทนายะสัมปยุตตะธัมมาทุกขายะเวทนายะสัมปยุตตะธัมมาทุกขมาทุกขายะเวทนายะสัมปยุตตะธัมมาวิภาคธัมมาวิภาคธัมมาธัมมาเทวะวิภาคนาวิภาคธัมมาธัมมาอุปาทิโลปานานิยาธัมมานุปาทิโลปานานิยาธัมมานุปาทิโลปานานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสยามานาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกขาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกขาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสธัมมาวิสังขารวิจารมัตตาธัมมาวิปัสสนาวิจารธัมมาทิฏฐิธัมมาจริงๆในการสวดมาติกาตรงนี้เราสามารถทำที่บ้านด้วยก็ได้อันนี้สงส์การถึงได้เจริญที่มองสู่ได้บรรพบุรุษเราที่บ้านได้วัดตัสสะเนนะนะมาวัดนายะมาหากัมมาธัมมาตัสสะเนนะมาหาธัมมาหิตุขะธัมมาภาวัดนายะมาหาธัมมาหิตุขะธัมมาเนวัดตัสสะเนนะมาภาวัดนายะมาหาธัมมาหิตุขะธัมมาอัญญยะธรรมิโนธัมมาปัญญยะธรรมิโนธัมมาเทวจยะธรรมิโนธัมมาจยะธรรมิโนธัมมาเสกาธัมมาเสกาธัมมาเทวเสกานาเสกาธัมมาปาริตาธัมมามหาคัตตาธัมมาปัมมานาธัมมาปาริตาธัมมานาธัมมามหาคัตตาธัมมานาธัมมาปัมมานาธัมมานาธัมมาอินาธัมมามัจจิมาธัมมาปามิตาธัมมาวิจัตตานิยัตตาธัมมาสัมมาตานิยัตตาธัมมานิยัตตาธัมมามัตตาธัมมานาธัมมามัตตาหิตุนาธัมมาทิปติโลธัมมาอุปันนาธัมมานุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาทิตาธัมมานาคัตตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาทิตาธัมมานาธัมมานาคัตตาธัมมานาธัมมาปัจจุปันนาธัมมานาธัมมาจัตตาธัมมาปะหิตาธัมมาจัตตาหิตาธัมมาจัตตาธัมมานาธัมมาหิตาธัมมานาธัมมาจัตตาหิตาธัมมานาธัมมาสันนิทัสสะนะสัมปติกาธัมมานิทัสสะนะสัมปติกาธัมมานิทัสสะนะปฏิกาธัมมาปัจจโยอารัมมณปัจจโยอานิปัจจิปัจจโยอานันตระปัจจโยสัมมานันตระปัจจโยสังฆัสสะปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสัยปัจจโยอุปาณิสัยปัจจโยโหเวสัตตาปัจจโยปัจจตัสสะปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกรรมปัจจโยวิปัสสนาปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยญาณปัจจโยปยุตตาปัจจโยวิปยุตตาปัจจโยอาทิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิทัตตาปัจจโยอาวิทัตตาปัจจโยสาธุต่อจากนี้ไปจะได้ทำพิธีทอดผ้าบางสกุลนะครับกราบรัตนาหลวงพ่อพระครูวิชิตศิลาภรณ์นะครับและขอเรียนเชิญพ่อเลี้ยงคณะวัดเลี้ยงพระธิชาสุสิงห์คำและได้บวชตัวแทนกับพี่น้องศรัทธาได้ทอดผ้านะครับกับกราบรัตนาและกราบเรียนเชิญครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ
ก็วันนี้เราได้รับเกียรติจากพ่อเลี้ยงนะครับวัยไกลเป็นประชาเลยนะครับอายุ96 ปีนะครับได้มาร่วมงานด้วยนะครับก็เรียนเชิญอาจารย์จารุวัฒน์รุ่นเรืองแห่งสักชุดหนึ่งเรียนเชิญครับเอาไว้กับท่านชาติน้องทุกคนเราเรียนเชิญครับก็เข้าไปอยู่ตรงพวกนี้เลยครับเวลาวางถวายผ้าบางสกุลให้วางตามยาวนะครับที่จะพาดสายแพรพ่อเลี้ยงต่อไปลูกแรกนะครับพ่อเลี้ยงลงไปบุญเลยครับเรียนเชิญครับพ่อเลี้ยงลงไปบุญเลยนะครับพ่อหลวงพ่อบุญเจอเลยต้องนั่งอะไรนะครับสะดวกนะครับเอาที่อยู่กับพระหลวงเราวางเลยสอนไปเลยพระหลวงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไปพระสงฆ์จะได้พิจารณานะครับนิมนต์ครับวิญญาณสังขาราอุปัฏฐมยธรรมิโนอุปาทิตวานิรุตตัมปิสังโฆโมสุโขอนิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐมยธรรมิโนอุปาทิตวานิรุตตัมปิสังโฆโมสุโขอนิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐมยธรรมิโนอุปาทิตวานิรุตตัมปิสังโฆโมสุโขกับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระพุทธเจ้าทุกๆนะครับที่ได้เมตตาที่ทานพิจารณาผ้าบางสกุลนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อพระคุณที่ศิลากรที่ได้เมตตาที่ทานที่ทอดผ้านะครับบางสกุลกราบขอบพระคุณนะครับเราเรียนรู้ว่าทำบุญวันนี้ขอประกาศเกี่ยวกับดวงที่พระวิญญาณพ่อแม่ครูบาอาจารย์อันนี้ได้ทำบุญสุขภาพโยมบริเวณวัดในเรื่องพิชาลูกหิมพำคณะสัตยาครูอุปถาสุริยานุทิศของทุกเจ้าคณะสัตยาวัดวังหิมพำมาทุกท่านวันนี้ในโอกาสครบรอบ62 ปีหมอผู้ที่ตุกิจบุญทานนี้ไปถึงโรงพิจารณาโยมพ่อป่าโยมแม่เทียมดิเกงโยมพ่อวิจิแม่ลูกพ่อหอมดีโยมประหารเพลงแม่เกี้ยวขอมาขอทุกขอคำแม่ลุนขอจ่าหอมดีขอดูหอมดีทุกท่านมีถึงฝ่ายเราเนี่ยแล้วก็โยมนายกระเทศนายทีเอสนายโมคำกระเทศสีมีถึงโยมพี่สาวพอเลยมาในอุตาหินรถแล้วก็นายจันตาเคอันนี้เป็นก่อนเป็นพนักงานซักผ้าที่ผ้าคุณเจ้านอกจากนั้นก็มีท่านดร.ตะคิดสุวรรณชินอดีตอธิการรองอธิการบดีม.ปลายเพื่อนผู้มีครูประธานพ่อครูพิชาตนพ่อโอ้ยหนังแก้วในผู้หญิงแยงก็จะในฝั่งหญิงแยงนายกุไพแยงกระดูกหญิงแยงอันนี้เป็นกระดูกตะข้อพ่อครูประพัฒน์ใจชนะผู้ถ่ายทอดวิชาการเทศน์เทศนาธรรมมหาจารย์แล้วก็โยมแม่ชีประโยงเยี่ยมพักนายนาราทิพย์เดชะอดีตโชเฟอร์ในมือมันน้อยผู้เฒ่าผู้แก่มือน้อยวัดวังในนี้งานตีพานหลวงปู่ทองก็กำลังจะรันกระแดงคนนักเที่ยวเจงแก้วก็หินกับขบงมีเป็นอดีตวิทยาบรวัดแล้วก็มีนายทองคำติโตอดีตโชเฟอร์ในจังหวัดทางไทยโอ้ยอันดุยนาวรามแต่ตัวของโชว์คนนี้ก็มีพอเวหมัดเดินเพื่อมาหาแก้วกูพอเวกลุ่มในเวลาแก้วกูในกลุ่มแก้วกูพอปังตาตะนำพอเว
นี่สิ่งความแม่คุณมาดูเจแก้วนางโมเสเจแก้วพ่อเวทองลุงสุรินทร์นายทองสุขเขมาชักพ่อวิ่งแก้วแม่วิทาพ่อตันเทพไหวแม่วิธีแดงใจแม่วิกาพวงสนมแม่นวลนางเกียรติลาทองลงพ่อยิตาแม่ทองไปสายมาตังตระกูลแก้วภูตระกูลเจแก้วตระกูลเขมาชักและที่คณะกรรมการวัดคณะผู้ปฏิบัติธรรมวัดบางสิงห์ลำทุกท่านที่มีผู้ประกาศพระพุทธเจ้านอกจากนั้นในส่วนครูบาอาจารย์ขอน้อมบุญคุณผีบุญตานี้คือดวงจิตวิญญาณของหลวงปู่พระพุทธคุณจันทนะคุณว่าตุงจันแก้วอดีตเจ้าคณะตำบลประเดชอดีตเจ้าวาดวัดป่าต้อนนอกเป็นองค์ปัจจัยครูบาอาจารย์หลวงปู่ท่านครูบาเจ้าจิตวิทยาสิริวิทโยท่านพระมงคลเทพบุตรหลวงปู่โสดหลวงปู่แหวนหลวงปู่อินโนหลวงปู่พระมงคลหลวงปู่ทองบาสุริยะอดีตเจ้าอาวาสวัดวังสิงห์ทองพระครูบรมิธาทิพย์วังโสหรือพระนางหลวงขาอดีตเจ้าอาวาสวัดวังสิงห์ทองหลวงพ่อจันแก้วมันตาสิริหลวงพ่อดวงธรรมปโรท่านพระนางจื้ออันนี้เป็นอดีตเจ้าหลวงวัดวังสิงห์ทองหลวงปู่ภูมิใจศรีรับพิมลอดีตเจ้าคณะโพธิ์ปีครูบาอาจารย์หลวงปู่ภูมิทัศน์สมณวัฒน์อดีตเจ้าคณะตำบลบาเดชอดีตเจ้าวาดวัดบาเดชหลวงปู่ธรรมะคุณากรบางของเที่ยวอดีตเจ้าคณะตำบลดาวองศาวัดโพอดีตเจ้าวาดวัดโพใต้หลวงปู่สุวรรณธรรมานุรักษ์อดีตเจ้าคณะอำเภอหางดงหลวงปู่เดชรัตน์วิจิตรอดีตวัดเมืองอดีตเจ้าวาดวัดบ้านเกาะตุลีหลวงปู่อดีตเมธาวัดหลวงปู่ปัญญาอดีตเจ้าวาดวัดปัจจัยพระครูพระสมุทรเจริญธรรมโสดวิแดงอดีตเจ้าวาดวัดปัจจัยพระครูบางองค์อาการที่ไปโลกอดีตเจ้าอาวาสวัดสันตัมเพื่อนญาติพี่น้องเพื่อนคณะที่ทุกท่านส่วนผู้มีข้อมูลกับวัดเอาทุกท่านทุกคนเลิกต่อไปก็จะได้เป็นสังฆทานผู้เลี้ยงเป็นสังฆทานกับได้รับพรได้เป็นโยมได้ประสบผลได้ได้จุดประเพณีหลวงพ่อเกมที่พระครูพระสอนการเนี่ยก็เรื่องเอาไว้ที่พระครูศรีธรรมคุณนะครับเอาทักษิณาให้มันจบไปในเรียบร้อยแล้วเราจะทำพิธีมังคละนะครับรถละครสักน้อยนะพ่อเนาะยังนะฮะรถจักรละครแหน่ยังเอาไม่ไหนเดี๋ยวพี่น้องนะครับอย่างนั้นทุกท่านเลยตั้งใจแล้วก็ทำงานต่อการกุศลยึดเกิดบุญเกิดกุศลมีการคุณของอดีตครูบาอาจารย์ของครูแต่ดวงวิญญาณของพระพุทธเจ้าของหลวงปู่วิจิตรลาภรเป็นผู้ร่วมองค์การญาติประธานวัดหลวงปู่ข้ามที่ได้ลงรับประสบการณ์แต่ก็เพราะได้มาวัดพระเจ้าหลวงปู่มาเรื่องบุญเรื่องบุญเรื่องเรื่องเลิศอายังยะโสราภินาทินาสังฆเมตุปาติปิตังเอกายะสัทธานาโสอุปัฏฐปาติโสยะวิธัมโมกะอายังลิทัพพิโสจักขะตาอุราราภรัญจภิกขุนามานุปะเยนังตุเยหิตุยังอานาปะกันติสัพพิติโยวิวัตตันตุสัพพะโลกวินาศตุ โยทุกิริตายุโภภาวะอภิวาทนาสิริสามิจันทุตาปัจจายิโนวัฏันติอายุวันโนทุขังละลังสาธุที่โดนกับที่มานั่งที่รับรองนะครับแล้วก็เรียนเชิญที่มานั่งที่รับรองเลิกแล้วก็ยังมณวัดนะครับเราจะได้ประกอบพิธีในส่วนที่สองเราก็จะเริ่มถวายการตั้งส่วนใหญ่เลยครับ
ถวายนี่ครับการตั้งความเชื่อถือนะครับถวายเป็นเพื่อว่าขาวๆนอกเป็นเพื่อว่าเป็นขันการตั้งนะการหลวงนี่มันจะลดเด้อขันตั้งนี่จะประกอบไปด้วยหมากพลูการตำราจากนี้ไปก็จะได้ขอเรียนเชิญนะครับคนเลี้ยงทองใบเป็นประชาอายุ96 ปีนะครับเป็นจะได้ชุดเทียนสุดชะตาดูเขาจะได้อายุความควรยืนเหมือนกับคนเลี้ยงนะครับ96 ปีนะครับก็เคยละก็เคยกว้างนะครับวัดกองสิงคำผมก็พระครูนะครับได้หันหน้าคนเลี้ยงมาตลอดคนที่หันหลังด้วยกันก็เลยมาหันกับคนที่ได้หันหน้าแล้วนะครับคนเลี้ยงเป็นประชาทองใบเป็นประชา96 ปีน้องเลิก6996มาแน่นอนคนนี้นะครับดูเอาภาพที่ฐานไปพบกับคนเลี้ยงทองใบเป็นประชาเป็นจุดเทียนชะตาแตงดูเอาทั้งหลายนะครับขอพระคุณคนเลี้ยงทองใบเป็นประชาจากนี้ไปกับจุดเทียนแบบน้ำมนต์นะครับขอได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์จารุรัตน์รุ่งเรืองนะครับหัวหน้าสำนักกิจการนะครับนักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยฟ้าอินเทอร์เป็นตัวแทนของอธิการบดีและอาจารย์ดร.แม่วรพจน์นะครับส่วนในสิ่งนะครับขอบคุณท่านอาจารย์จารุรัตน์รุ่งเรืองนะครับที่ท่านเรามานั่งที่รับรองครับวิปัสสิปฏิมหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขาวินาศายาปริตังพุทธมังคลังวิปัสสิปฏิมหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะยาวินาศายาปริตังพุทธมังคลังวิปัสสิปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคะวินาศายาปริตังพุทธมังคลังที่สามก็อัญเชิญเทวดาครับจิตตาปริตังปนันตุสัพเพกัมเมจารุเปกิริสิกรตเตจันดาริเกวิมาเนทิเประเทจักกัมเมตารุวันนาคาเนเคหะอารัมมวัตุมวิเขเตอุมมาจายันตุเอวะตระทวิสเมยักขะกันตะพันนากาเอตันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธุเมสุนันโตธัมมัสสวนาคาโลอายัมปัตตันตาธัมมัสสวนาคาโลอายัมปัตตันตาธัมมัสสวนาคาโลอายัมปัตตันตาสัมมันตาจักวาเลสุอัตราคัสสันตุเทวตาสัจจาเป็นมาการอัญเชิญเทวดาในบท12 ตำนานนะจะมี7 ตำนานกับ12 ตำนานนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังกัจจามิธัมมังสังฆังนังกัจจามิสังฆัง
สังฆาสารังกัจจามิตาทิยัมปิพุทธังสารนังกัจจามิตาทิยัมปิธัมมังสารนังกัจจามิตาทิยัมปิสังฆังสารนังกัจจามิโมเนสัพพะพุทธานังวันวิญญาณใช้นโมเมกาโตตันนังกาโตนาคาเวโรนังกาโรมัคคายะโตจารังนังกาโรโลกาลิโตติปังกาโลโยติตาโลโกนันโยจานาคาโมโกมังกาโลโกเรสาสะโพสุมันโตสุมันโตติโรเรวันโตมาติวันตาโนโสภิโตปุณณะสัมปันโนอาโนมาทังสิกาลุตัมโมอาตุโมโลกามาโยโตนาระโตภาลาสารันติปังตุโมตัมโลสัตตาสาโลสุเมโตอาภาภูตาโลสุจาโตสัมปันโนรังโกปิยะทัสสินานาสัพโพอัตตานาสิกาโลนิโกธัมมาทัสสิกัมโมนุโตสิกาโตอัสสัมโมโนเขเตโสจาวาจัตตัมวาโรโมโสจาปังวันโลโกโตวิปัสสิญาโลภะโมสิกิสัพพะริโตสัมมาวิสัมโมสุปะกายะโกภะโกสันโตสัทธามาโหโตนาคัมมันโนรังนันทะโหคัสสะโพสิริสัมปันโนโภคังโภสักกายะภูมิโภอัตตาปิสัพพิสังฆตาอิเมพุทธามานิทิกากาโลกาภูนาสัมปันนาสัมปันโนกาเรโคติกาเรเตนะสัพพะมาพุทธาพุทธามาอังคาภูนาลาเตติสังฆพุทธาอาสุติติเยอามัตตามัตตาเยเตพุทธาติกายัมมังคะปะโหติสัพพะทานังตาวิสันติเมพุทเทอาหังวันจาวิสัมปตาเตสังฆเนนะสิเนนะอัมปิเมตตาภาเนนะจักเตปิโนอนุรักขันโตอะโนภะเยนะสุเขนะจาอัตตาวิสันติเมพุทเทโอนะโมสารนังรัตโตอัปปะนิสัตตาสาหัสสะเวรุปะติโสระปัจจติยัมตัมปิสันติพุทธภาริตังโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวะกตังเสวะนะโมมหัสสะกัสสะปิริสุทธาสิลาภิติโนนะโมมัตตยารักขังสารัตถานาคายาสัสสะทุกังนะโมมัคคะปิตัสสะตัสสะวะตุกายาสัพพินะโมธัมมะภะคะเวนะมิคัสสันตุอุปัฏฐวะนะโมการานุภาเวนะสุปฏิโหตุสัพพะทานะโมการาสัพเพเตนะอิติเมหุติเตจักวามังเทวานังสัพพังสุปะนะตุมมหาราชิตาเทวาสังฆามนุสาเวสุขัพพิปะมังกัจจิกังสัพพังสุปังยะมะเทวาตุมาสังฆามนุสาเวสุยังตังเทวานังสัพพังสุปะตุสิสะเทวาสัพพะมานุสาเวสุตุสิตานังเทวานังสัพพังสุปะนิมานะระติเทวาสัพพะมานุสาเวสุนิมานะระตินังเทวานังสัพพังสุปะปะระนิมิตาวัสสวัตตินังเทวานังสัพพะมานุสาเวสุนิมานะระตินั
เทวานังสัพพังสุตวาพระมะปาริสัชชาเทวาสัทธามนุสาเวสุพระมะปาริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมะปโรหิตาเทวาสัทธามนุสาเวสุพระมะปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพระมะเทวาสัทธามนุสาเวสุมหาพระมะนังสัทธังสุตวาปริกาภาเทวาสัทธามนุสาเวสุปริกาภานังสัทวานังสัทธังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัทธามนุสาเวสุอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสสราเทวาสัทธามนุสาเวสุอาภัสสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริกาสุภาเทวาสัทธามนุสาเวสุปริกาสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมานะสุภาเทวาสัทธามนุสาเวสุอัปปมานะสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภาอินทกาเทวาสัทธังสุภาอินทกานังเทวานังสัทธังสุตวาอัสสัญญีสัตตาเทวาสัทธามนุสาเวสุสัญญีสัตตานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหปัลลาเทวาสัทธามนุสาเวสุเวหปัลลานังเทวานังสัทธังสุตวาเทวาสัทธามนุสาเวสุอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตตปาเทวาสัทธามนุสาเวสุอัปปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภัสสะเทวาสัทธามนุสาเวสุสุภัสสะนังเทวานังสัทธังสุตวาสุภัสสีเทวาสัทธามนุสาเวสุสุภัสสีนังเทวานังสุตวาอากันนิภกาเทวาสัทธามนุสาเวสุเมตัมภะกวาตาภารานะสียามิสิภะตันเตพลังธรรมจักกังปวัตติกังอัปปติวัตติยังสัมมันเนนะวาพระมะเนนะวาเทเวนะวามาเนนะวาเกนะจิวาลุตัสสะมินเตตันเตนะเตนะโมโหเตนะยาวะพระมะโลกาสัพโพอะภุขจิอายัญจะทัสสะสัมมาสีอาโตสัมกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจักโกราโรโอภาโสโลเกละโมสีอาทิกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอะภะโขภะขวาอุทานังอุทานอัญญาสิวะกะโพปุถัญโยอัญญาสิวะกะโพปุถัญโยอิติอิภังอายัสสัมปะโตปุถัญญาสะอัญโยปัญญัญญะเตเววะนามังจักกัปปวัตตะแมสุขังอิติปังเทวานาจะภารานาปันติทานาจะเสวานาปุจจาจะปุจจาเนียนาเอตัมมาภาวะมุตตะธัมมาเอโรภะเสโสภะโสจัมปุเปจักขะภะปุญญาตาตัสสะมาภาริริยาเอตัมมาภาวะมุตตะมังคะมุตตะจัญญาสิปัญญาวินัยโยจักสุสิกิโตสุภาสิกาจายาวาจาเอตัมมาภาวะมุตตะมังคะคะติโตปัฏฐานังพุทธะภัสสะสังฆาโหอะนะโกรัจจังกัมมังกะเอตัมมังคะภะมุตตะมังคะนัญจปัมมัจจาริยาจายาภะกะนัญจสังฆาโหอะนะโมจามิใช้บทอะไรบ้างกะละมุตตะมังคะวะติวิรติมัมมาคะมังคะสัญญาโสวะปะปะโนตัตตังเยโตเอตัมมังคะละมุตตะมังคะละมุตตะนิวะโนตัสสะโตอิจาคะธรรมยุปะทาเนนะธัมมัสสัมปันนาเนตัมมังคะละมุตตะมังคะนิจัสโสวัจจะจริงๆใช้ทุกบทนะแต่ว่าท่านตัดต่อ
เริ่มต้นจากบางทีก็เริ่มจากการตัดท้ายบางทีก็เริ่มจากการเลยก็ตัดมือกลางแต่ในวรรคที่ท่านตัดนั้นเป็นวรรคสามารถมงคลทั้งสิ้นเลยสักครู่หนึ่งก็จะเป็นการสังฆทานให้กับพระภิกษุที่บรมเดชพระสุคโตให้พระพุทธนาให้พระคุณทำให้การการเสกสำหรับในการในช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็นการประชุมพระสังฆาธิการของทุกวัดในจังหวัดเชียงใหม่และวัดสุนทรเจ้าวาดรองเจ้าวาดฝ่ายเลขาธิการวัดและผู้ช่วยเจ้าวาดตัตานังปานิคาเกเตนะสัจเจนะสุวัตติหุนตุตัสสะสัพพะโลกัสสะติมานัสสัมปังวะเยนะปาริมานังอุตาโนอะติยัญญาสัพพะนานาเวลาสัพพะกามิสัจจามิสิโนวะสยโนวะยามัสสะอามิโนเมตัสสะตินานิทายานามาเมตาวิหารานิธรรมะโอทิติญานุปะธรรมะสิลาวะคัสสะเนนะสัพพะโนวิสุวินัยะเตนะหะริจักขุมัปปะสยัมปุระเรสิสิกะระติยัมเมตตาสุทานุนิมิตะภวะมันตะสัญญโยจามะนะโมสัพพุทธัสสะสัตโตภะคะจะโหตุสุวินาคันตะพุทธานุภาเวนะวินาศเมตุยันตุเมนิตาภวะมันตะรัญญโยจามะนะโมสัพพุทธัสสะสัตโตภะมันตะโหตุสุวินาคันตะธัมมานุภาเวนะวินาศเมตุยันตุเมนิตาภวะมันตะรัญญโยจามะนะโมสัพพุทธัสสะสัตโตภะมันตะโหตุสุวินาคันตะสัตตานุภาเวนะวินาศเมตุติโลเกติยาปุโรตัจจโสมยานุทายาปินาตติมาสัตติวิญญามานุภาวะมาวะจิตวะมะภะลังภาวิตวะภุมะเสติเมสัจจะภะลังมาวัจจะยะสัจจะกิริยามัคคะสะอานันติมัคคะอัปปะตานาสัจจิปะนาวัจจะนามัตติตาจันติมัตตาจันตเวตาปันติกัมมะมหาสัจเจนะเกมะหังมหาปันตาริโสวิวัสสิโสวัสสกาลิสานิอุตตะกัมมัตตายะนาติกิตะเจนะเมสัมโมนะเตสัมเมสัจจะปารามิติโอมังกาลสัมพุทโธมังกาลมังกาลสัพพะทุกขาวังมุญเยธัมโมมังกาลสัมพุทโธธัมมิโลพุทธัสโสอะเมตัมมะมังกาลมังกาลพุทธเรสัมโฆมังกาลสัมพุทโธอะระหะตินายโยอนุตตโรสั
ปัสโตธรรมานังวิจโยตัสสะวิริยามิเทวะสันติโพธัญญาโอกังมาสัมเปเตตัสสะตัสสินามุนินาสัมมาทัสสะตัสสะวิตัสสะมุนินาสัมมากัมมิยาภิญญายามิตามายะตะโพธิยามิวัตเตนะโสมิเตโหตุสัพพัญญายนะธรรมิธรรมายนะโมมุขังลานุยะตัสสะมังคิลาเนทุเตเตติโกยังเตนะเตสังกิเตนะนาตินาเตโกโลกังอุจิปลิตังคันเตตินามัญญาวัตเตนะโสมิเตโหตุสัพพัญญายนะธรรมิธรรมายนะเตสังกิเตนะยุระเกเลนะสันเทวะธรรมะเทวะสัพพะสัมโมหิตวะจาระวัตตะนาวุฒาสิทานะโสวัตเตนะวัตเตเรโหตุสัพพะตาภารินาเตยามาตาหิมานัมเวนะเหตินามัสสะตะเกเรสัพพะปัฏฐาโลมัตติธรรมะธัมเมเตนะสัจจวัตเตนะโสติเตโหตุสัพพะทานิตุนัสสะวิจโยธัมโมโลเกยานุตตโรสัทธานิอานัสสะปะปะทานิเทวะเทวะเทวะเทระตะนะเมยามานุเสหิภาวะเกตยะเกนะเกวิเสหุเตยะสารมานะเมนะนะโมตัสสะเทวะตาระมะเรนะนะเทวะนุภาเวนะโมเทโวสุติสัตตะตุตัสสินาสัมมาตายะสัมมาตาเรตากาเรทัสสิวะนุภาเวนะโมเทโวสุติสัตตะเรติตามิติตามุจจาตานะมัจจานาคาโรมาเรสัมเนสันะสุตะตัสสะยุตวัฏฏิยะนิอุณตตาวิจโยธัมโมโลเกยะนุตตโรสัมมาสัพพายะตายะตัมนะจะใช้คำว่าสรุปเทวะเทวะเทวะโสรานะเตยะภะโลเกหิภาวะเกปะยะเกนะเกวิเสหุเตยะกาลมาตะเมนะสัพพะสัพพะมาตะนาวัตตะเมตะมานามานิตังนะเสมานุภาเวนะโหตุเอโมตุกิตังนะตุทัสสิลังสัมมาดายะธัมมังตุสาริตังกายะทัสเสวะอนุภาเวนะสุขิสัตตะอันนี้ที่ทำบุญจังกาละนาปัจจานังพระบุญมาเลสัพเพตานังพุทธัสสะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการนิมนต์เราพระภิกษุได้ฉันพระตาในวัดป่าสัทธรรมแห่งนี้นะครับการถ่ายทอดสดก็น่าจะสิ้นสุดลงหลังจากที่พระเกศโดยศาสนาของเราเห็นใส่เสื้อสีชมพูนั้นก็เป็นเรียกว่าปู่จานปู่จานหรือว่ามัคคณายกไม่ใช่มัตตานะครับมัคคณายกผู้นำของนำสวนหายคณะสัตยาจะมีที่ทุกวัดวัดไหนที่ไม่มีก็จะติดต่อเรียกว่าปู่จานปู่จานจะรู้ลำดับขั้นตอนในส่วนของลำดับเหตุการณ์พิธีสงฆ์และรายชื่อของพระสังฆวิญาณจะตั้งเป็นอย่างดีนี่ก็ควรท่านอาจจะเรียกว่าอาจจะไม่ซ้ำหน้ากันทำหน้าที่เหมือนกันครับก็ใกล้จะจบแล้วนะครับตาจัตตาสัพพะสิทธิวิชาการนังจัตตาสัพพะโลกาจาริยานังจัตตาสัพพะโลกาภิปติยานังจัตตาเอเตนะสัจวัจเจนะตุนาโสวัจเจโอตุตุยังสหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะกายติตังโลกายะอิตจัตตาเทวจัตตาธัมมาจัตตามหาธัมมาจัตตาอิสิจัตตามหาอิสิจัตตา
ริสจัตตามหาปุริสจัตตาจัตตาวติจัตตามหาจัตตาวติจัตตาพุทธจัตตาปฏิมาพุทธจัตตาครบเนาะที่แตกต่างกันไปอะไรที่ต่างๆที่เคยได้ยินที่เรียกว่าเด็กทุกตัวอักษรทุกตัวอักขระก็เป็นเพราะว่าท่านมองว่าในตัวคนนั้นเป็นอะไรที่ต้องใช้พลังจิตต้องเรียนเปยาปิมิเตอาคาหาคาทุกิตาวิโรธาพุทธัสสะตะเตกาตานาสเปยาติเนตัสสะเตยะสัพพุทธานัมปะปะนะอะริวะตะนะปะริตัสสะเก็บใส่สินที่มือวะนะเวนะสัตยะสัพพุทธานัมปะปะนะอะริวะตะนะปะริตัสสะภุตเวนะสะเตสังวัตเวนะอัตยาปัปปะนะอะริวะตะนะปะริตัสสะภุตเวนะสะเตสังวัตเวกัมปัตตายะนิทุกขาพยาท้ายสำหรับเทพเทวดาที่มาร่วมอนุเคราะห์ในแต่ละสถานที่ในทุกพื้นที่เรียกว่าอัญเชิญกลับนะเพราะว่าในบทเริ่มต้นนั้นอัญเชิญเทวดากลับก่อนทำสิ่งมาก่อนว่าท่านได้บารมีเพิ่มเติมปะปะปะตะปะเจตานัญญยังพะละอะระหันตานัญญเตเกนะระสัพพันธาวิสัพพโสโอตะนะโมอะโนสุตัสสะนะมะเตสะนะสุตัสสะตัสสะธัมมะเกสัมมะตานังตะโพโตโกมะติโยเตโตตะเนไตริโตวิจาจารณะสัมปันโนโสเทโนเทวามนุสเสริวะธัมมะติอาทิปุระติมาภะติจักขิมาโอมาติโยตัปปะติกาติตัปปะติธรรมโนอัตสัพพะมโนรัตถัมมุโตธัมมะติเตนะสาโรกยาสัพพะราภาสันตุติภะรังมังยัมยังวิสัชชาภะรังมายาติวิภานังภะรังมังตุทังสาธุสาธุสาธุกับจากนี้ไปนะครับจะได้สมาโปรทานนะครับกล่าวคำถวายในลำดับต่อไปนะครับโปรทานก็คือการอะหังวันตามิสัมภาวะทุกานังสัพพังโตสังฆมาตัมเมพันเตสาธุสาธุโอกาสสักการแด่สัพพัญญ์เครื่องครัวการพร้อมสหัสบริวารยัตมาตัวทุกข้าวดานาอันสัมมานาสัพพาและผู้ศาสนาผู้การทั้งหลายถึงไปไกลและไปนอกไปในไม้สวาทุเจ้าท่านพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นต้นเป็นประธานเจ้าอาวาสวัดวังสิ่งคำนิสัยพร้อมโดยพระภิกษุสงฆ์องค์เนรจุตนจุวระองค์คนไปดอกไม้นี้คณะสักการมีพ่อเลี้ยงธนวัฒน์และเลี้ยงทัพพิชาสุสิ่งคำดอกเตอร์อาจารย์และวรกฎสุวรรณชินพร้อมโดยมหาวิทยาลัยฟ้าอินเทอร์พี่น้องคณะสัทธาบุรุษอุปถาพ่อน้อยพ่อนานพ่ออาจารย์กรรมการเกี่ยวกับโอนได้คนไฟมาตกแต่งสัพพะแห่งตานาอันแห่งมาได้โดยเจ้าพ
ประกอบด้วยเจตนาแม้เมื่อดาแต่งงานเกิดร่ำสาวของการไม่ระพันการเฝ้าฟังยืนเดินทางคำกายของการตั้งนายตกต่ำได้การย่ำติเตียนไปเทียนใจกล่าวพระแม่ยำบุญของตาจุดได้แห่ทุกขาบานดวงดอกเขาตอกและลำเตียนแม่จำเนียนไว้เหลือคานแล้วจวนจันสุขขันโทนักกะเขานินทรงปล่อยของจึงจ้อยนามนาสุมายังสัมปัตปริวาราลายเดียวอันเป็นเรื่องของตาขอเรื่องวิเศษนักการเจ้าใดเมตตาหมายโปรดโปรดเป็นนักทิวิปัสโออะโพสิกรรมจะได้เป็นเดวรณธรรมกรรมอันแก่กล้าแก่สัตว์บรรดาสัทธาและราศรัทธาผู้กาต่างหลายชุกตนจุวระองค์จุผู้จุคนจุร้อยใหญ่ใจยิ่งนักจุนจะมีเพียงแต่ดีลีการนักวาเรวจิตวาเรมโนตวาเรเกกัมมังวัจจีกัมมมโนกัมมังสันจิจะโตสังฆสันจิจะโตสังติภะโตสังนัคตะโตสังปัจจุบันนะโตสังสัพพะสัพพังโตสังฆมันโตโนต่อไปตั้งจิตตั้งใจนะครับจะได้กล่าวคำถวายนะครับภัตตาหารจะดุปัจจัยทายธรรมนะครับเป็นลำดับต่อไปเริ่มตั้งนะโม3 จบพร้อมกันแล้วก็ว่าโดยพ่ออาจารย์นะครับพ่ออาจารย์นั้นจะประทานเพื่อให้เป็นเรื่องนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถวายเข้าพระพุทธเจ้าอิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโอทะนังอุทะกังวะรังพุทธัสสะภูเชมิอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัพพะวิวารานิวิภูสังคัสสะโอโลชยามะสาธุโลภันเตวิภูสังโฆอิมานิภัตตานิสัพพะวิวารานิปะติคังหาโตอัมหากังเจวะมาตาปิโตอาทินังจาอิยัชนานังทีฆะรัตตังหิตายะสุขายะวัฒนายะโชติกายะวิปุระหาตุจิรายะจาข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระ
งฆ์ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและเพื่อความมั่นคงไพบูรณ์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทินต่อไปเป็นการข้าพระสงฆ์ได้ทรงสาธุสักการะสัญญาณบอกว่าอีกนะครับจากนี้ไปจะได้ทดลองถวายจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ์เจ้ากับพระเจ้านะครับกราบไหว้สารัตนานะครับพระพุทธวิสิตศิลาภรณ์ข้าพระเจ้าว่านะครับวัดบางสิงห์ธรรมได้ทดลองถวายพระพุทธเจ้าในขณะที่หลวงพ่อถวายพระพุทธของเราสาธุกันนะครับ3 ครั้งนะครับสาธุสาธุสาธุครับกราบนมัสการขอบคุณหลวงพ่อครับที่บนกราบมานั่งที่รับรองจากที่ไปจะได้เรียนเจอตามลำดับนะครับจากที่ไปนะครับท่านก็เลี้ยงนะครับพระนวัดได้เลี้ยงท่านพิชาสุสีคำได้ถวายรูปที่1รูปที่2นะครับเรียนเชิญเลยครับแล้วก็พ่อเลี้ยงทองไปเป็นประชาถวายรูปที่3เมื่อนะครับเรียนเชิญครับจากนั้นไปจะเรียนเติมตามลำดับเมื่อท่านอาจารย์นะครับจากนะครับอาจารย์จุฬาอาจารย์รุ่งเรืองนะครับเรียนเชิญนะครับอาจารย์รุ่งเรืองจากไปที่นะครับเป็นตัวแทนของที่อ่างทองเลยนะครับเรียนเชิญนะครับแล้วก็แม่ปราณีพยัคฆ์ขันธ์พงศ์อันนี้แม่ปราณีมาบอกครับอ๋อเนี่ยจากสีใต้เราไม่ปราณีเนาะกับแม่ปราณีพยัคฆ์ขันธ์พงศ์นะครับพ่อขาวรวิริยะจากลำปางนะครับบางแหนลำปางเนาะเป็นเจ้าครับพ่อขาวรครับนะครับพ่อเลี้ยงพิสารนะครับเสียงหานนะครับจากร่มใบบุญนะครับเชิญครับกับแม่สุขันนะครับใบกาวินเนาะเป็นตัวแทนของพี่น้องบ้านสันทรายเลยรวมเหนือนะครับรวมเหนือนะครับเป็นเจริญไปแม่เจ้าเลยนะแม่เจริญครับกับแม่สุขันนะครับกับคุณนัทพจน์นะครับจากแม่ดินจากสารปีนะครับเรียนเชิญครับพ่อหลวงทองพิมพ์สามูลนะครับเรียนเชิญครับพ่อหลวงครับน้ำบ่อน้ำเย็นนะครับท่านสทได้คำพูดนะครับท่านรองสิงห์คำนะครับเรียนเชิญครับครับไปกำกันไว้ยังไงบ้างแล้วก็น้องนะครับคุณจิรพรเตโชรานกำลังมาแล้วเนี่ยก็มาจากการว่าไม่มีกระลูกกับเดนิสเลยครับสจนะครับจิรพรเตโชรานนะครับพ่อหลวงสมพงษ์โกวิทพ่อหลวงเป็นขยันของบ้านเรานะครับพ่อหลวงสมพงษ์เลิศครับแล้วก็คุณปัญญาจารย์วิจิตรธรรมหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลป่าแดดนะครับตำบลป่าแดดนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับดูแล2 คนเนอะครับ2 คนอันนี้คนที่ทำหน้าที่ในวันนี้เป็นพ่ออาจารย์บ้านเรานี่พ่ออาจารย์เอกภพนี่นะครับอันนี้อะไรพ่อที่นั่งใกล้ๆเนี่ยพ่อครับพ่อมาพ่ออาจารย์เจสีนะครับสาธุสาธุจากที่ไปหลวงพ่อพระครูวิสิตศิลาภรณ์จะได้กราบนมัสการขอบพระคุณอนุโมทนานะครับ
พระคุณเจ้ามีหลวงพ่อพระครูพระสรการเป็นต้นแล้วก็นะครับได้พูดได้จานะครับอนุโมทนากับสภาเจ้าภาพพี่น้องศรัทธาที่มาร่วมการอายุวัฒนมงคล42 ปีในวันนี้เอาเรื่องออกจากเศร้านะครับคือพอที่อยู่ต่อคนตัวหนึ่งก็ได้กับที่หลวงพ่อครับต่อไปที่หลวงพ่อประพัฒน์นะครับสรการได้ตั้งคำถามเลยครับทุกคนครับเป็นลูกค้าในกำหนดตั้งใจรับพรเด้อยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเทวะเทวะอิโกภินังเปตานังอุปกัสสะเทอิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจโตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนะระโสยะถามะลิโสติระโสยะถาจันโทสัมมาโลโภวินาศตุมาเตภวันวันตายโยสุขิติอายุโกภวะสัพเพนิโยวิวันตันตุสัพพะโลโภวินาศตุมาเตภวันวันตายโยสุขิติอายุโกภวะสัพเพนิโยวิวันตันตุสัพพะโลโภวินาศตุมาเตภวันวันตายโยสุขิติอายุโกภวะอภิวาทนาสิริสมิจจังวุฒาปัจจายโนจันทโรนัมมาคันติอายุวันโนสุขังภาลังตะโกนนวันตะโกสิริวันตะโกยสวันตะโกภะคะวันตะโกวันนวันตะโกสุขวันตะโกโหตุสัมปะกังโลกะโลกัปยาเวนะโสกะสังตุวะทวานิกามันตะกายาปิวินัสสันตุจะเวมัสสะยะเสกิทานังหังโสเททายาสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโลเกจยสวัสสะวัสสะจายโยจะเสียวสิเกียววันตุเกมวัตุสัมภะลังอะลังมาคันตุสัมภะเทวตาสัมภะพุทธานุภาเวนะสัมภะโส
โนเนยามินาภาวะนาธรรมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนเนยามิปิโกสัลลังตาตาปังธัมมังตาเปหิอัมภินาทังปุญญังโมหะโลโมตังโกสุลังโตโหตุอิติวะอัสสะมิกาเรนะทิตาตาติกายุกัสสะตาหุนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปะปุญจันตุสัพเพยาตาการปิตาหุนตุทุกขาปะปุญจันตุสัพเพอายาตากาสุขิตาหุนตุทุกขาปะปุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปะปุญจันตุสัพเพนัคขตาสุขิตาหุนตุทุกขาปะปุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปะปุญจันตุสัพเพอัญจาริโยปัชฌายาสุขิตาหุนตุทุกขาปะปุญจันตุสัพพะสัมปันติโยสามิยันตุโกวัตตามิพุทธังสัพพะเทวัตโตสัพพะมัคคะเทวันเทวันตานิธัมมังสัพพะเมวัตโตสัพพะมัคคะเมเทวันกามิสัมภาสัพพะเมวัตโตสัพพะมัคคะเมวันเทวันทามิคาโรอุปัชฌายาริเยสัพพะเมวัตโตสังกาเมพันเตวันตาเมกัมมัคขานังสัพพะเมวัตโตสัพพะมัคคะเมพันเตวันตาเมอาราเมภัคคะสีมังสัพพะเมวัตโตสัพพะมัคคะเมพันเตวันตาเมเจติยังสัพพังสัพพะทาเนสุปฏิทิตาสาริราธาตุมหาโพธิพุทธารูปังสังการังสัตตานาคาโลเกเกวะโลเกรัมมะโลเกยัมพูทิเปลังกาทิเปสาริราธาตุโยเกสัทธาตุโยอาระหันตาธาตุโยทิยังคันกัปปุติจตุราสิกิสหัสเสธัมมะขันเตสัพเพสัมปัฏฐะเจติยังอาหังวันทามิสัมภะโสวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังธรรมะธรรมเมพันเตวายากาธัมปุญญังสาทิตาภังสาวิยากาธัมปุญญังไมหังคาตัมภังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุแป๊บโมนักเรียนที่จะฟ้อนขันดอกเลิกเตรียมตัวได้เลยนะครับที่บนพอครับมองกันคุยดีบนแล้วมองกันลงกันนะเดี๋ยวก่อนข้าวฟ้อนเนี่ยเรากินข้าวนะครับแต่เย็นๆนี่อยู่นะครับยังไม่ต้องขึ้นเวทีเดี๋ยวรุ่งบ้านอยู่มันเป็นตรงนี้เดี๋ยวก็นั่งกินข้าวฟ้อนกันพอ
ภาษิตเขาบอกว่าตบหัวแล้วลูบหลังหรือเปล่าอันนี้น่าคิดนะท่านผู้ฟังเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเป็นเรื่องความเป็นความตายของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยของเราอย่าไปมั่นอกมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นไปตามที่เขาแสดงอย่าไปคิดอย่างนั้นมันมีเบื้องหลังเบื้องลึกที่คนไทยจำนวนเกือบทั้งประเทศไม่รู้อีกเยอะท่านทั้งหลายยังไม่รู้อะไรกันอีกเยอะเลยเกี่ยวกับภัยความมั่นคงเนี่ยอันนี้ต้องขอบอกเลยนะว่าท่านยังไม่ทราบไม่รู้อะไรกันทางรายการก็เคยแนะนำว่าให้ท่านไปดูในคลิปที่อปพสเขาทำมาไว้นั่นน่ะไปศึกษาดูข้อมูลตรงนั้นสิแล้วท่านจะรู้เองว่ามีอะไรบ้างภัยของความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์3สถาบันเราเนี่ยอปพสเขารวบรวมมาทั้งหมดแล้วก็มาเผยแพร่อยู่ในช่องของเขา YouTube TikTok Facebook อะไรต่างๆท่านไปเปิดดูได้เลยพิมพ์พยัญชนะไทย4ตัวออ่างปอปลาพอพานสอเสือแล้วอย่าลืมนะเมื่อเข้าไปดูเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้แล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้วรู้แล้วอย่านิ่งเฉยจงหาแนวทางช่วยกันทำให้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยมันหมดอำนาจหมดอิทธิพลกับประเทศชาติบ้านเมืองของเราด้วยกันคือร่วมด้วยช่วยกันขจัดสิ่งไม่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีเราช่วยกันขจัดวิธีการขจัดมีเยอะแยะเลยไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปใช้ความรุนแรงด้วยไม่จำเป็นเลยฮะแต่ใช้วิธีการที่เหมาะสมและถูกต้องอย่างที่พวกเรารณรงค์กันมาโดยตลอดเรื่องของการเขียนให้เป็นลายลักษณ์อักษรกำหนดไว้บัญญัติไว้ให้ถูกต้องว่าประเทศไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติพระพุทธศาสนานะโยมไม่ใช่พระสงฆ์นะอาตมาภาพไม่ได้บอกให้เขียนว่าประเทศไทยมีพระสงฆ์เป็นศาสนาประจำชาติไม่ใช่พระพุทธศาสนานะแยกให้ออกนะโยมใครอย่าเอาเรื่องราวของพระสงฆ์ที่เป็นข่าวมาเกี่ยวข้องนะคนละเรื่องกันเลยนะอย่าเอาเรื่องส่วนบุคคลมาทำลายส่วนรวมเหมือนกับคนพวกนั้นที่กำลังทำกันอยู่เอาเรื่องส่วนบุคคลมาทำลายส่วนรวมของประเทศมองให้ออกนะคนพวกนั้นกำลังทำเช่นนั้นกันอยู่เอาเรื่องราวของส่วนบุคคลทั้งนั้นเลยนั่นน่ะบุคคลนั่นก็บุคคลนั่นก็บุคคลเอามาตีเอามาโหมเอามาใส่เสร็จแล้วก็สู่สำเร็จไงเสนอผ่านสื่อก็ช่วยกันโหมช่วยกันกระหน่ำช่วยกันกระพือโหมเสร็จคนที่รับลูกก็ส่งต่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปในหน่วยงานองค์กรที่รับผิดชอบสุดท้ายองค์กรหน่วยงานก็ออกกฎระเบียบคำสั่งกฎหมายมาควบคุมมากำกับมาตรวจสอบสารพัดสารเพนี่คือสูตรสำเร็จที่เขาทำกันมาทั่วโลกประเทศเพื่อนบ้านเราเขาก็ทำลักษณะแบบนี้แหละคล้ายๆกันวิธีการอาจจะต่างกันแต่เนื้อหาแล้วอันเดียวกันเลยฮะทำลายเหยียบย่ำซ้ำเติมทำลายอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งประชาชนคนในประเทศชาติมีความรู้สึกร่วมไปกับสื่อที่โหมกระหน่ำกระแสที่ไม่ดีเหล่านั้นไปด้วยเมื่อคนในประเทศเห็นดีด้วยเห็นชั่วไปด้วยสังคมก็เริ่มเอ็นเอียงไปในทางฝ่ายศัตรูโดยไม่รู้ตัวเห็นด้วยสนับสนุนด้วยเอาด้วยไปส่งเสริมศัตรูโดยไม่รู้ตัว
แล้วก็มาตรวจสอบมาอะไรต่อไม่อะไรเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเห็นไหมนี่คือการนำเอาเรื่องส่วนบุคคลมาทำลายส่วนรวมพวกเรายอมกันได้ยังไงเนี่ยฮะนี่ถ้าหากว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนมหาเถระยังมีชีวิตอยู่ท่านจะไม่ยอมให้เรื่องราวบัตรสีบัตรเถลิงเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในวงการของพระภิกษุสงฆ์ของเราเป็นอันขาดแต่เสียดายว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จท่านมรณภาพไปแล้วและก่อนที่ท่านมรณภาพเนี่ยท่านได้ฝากข้อคิดไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งใครเคยได้รับหนังสือเล่มนี้แล้วบ้างท่านลองไปปัดฝุ่นแล้วนำมาอ่านดูก็ได้นะหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าเย็นหิมะในรอยธรรมท่านเสิร์ชหาดูใน Google ก็ได้อาจจะมีอีบุ๊กที่ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเขาได้ทำเอาไว้ก็ได้แต่ถ้าหากว่าไม่มียังไม่มีขอให้ใครก็ได้ทำอีบุ๊กเผยแพร่ในโลกโซเชียลด่วนเพื่อให้พี่น้องชาวพุทธเราที่สนใจเนี่ยได้เข้าไปหาอ่านกันดูอีกครั้งนะหนังสือที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนมหาเถระอดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชอดีตกรรมการมหาเถรสมาคมอดีตเจ้าวาดวัดสะเกษราชวรมหาวิหารได้เขียนเอาไว้ทิ้งท้ายชื่อหนังสือว่าเย็นหิมะในรอยธรรมรีบหาอ่านนะครับครูบาอาจารย์ฮะญาติโยมพุทธบริษัทของเราไปเปิดดูใน Google พิมพ์ชื่อหนังสือนี้แล้วไปอ่านกันด่วนเลยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพูดเอาไว้ถูกต้องทุกประการว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเราไปศึกษาเรียนรู้ไปดูแต่เนิ่นๆเราก็จะได้เห็นอนาคตว่าเราจะป้องกันกันได้อย่างไรอันนี้ชัดเจนนะฮะเย็นหิมะในรอยธรรมสาธุชนผู้ฟังทั้งหลายปรารภในต้นรายการก็ร้อนชาๆเลยนะวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมมันไม่พูดไม่ได้นะไม่พูดไม่ได้เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับพวกเราชาวพุทธทั้งประเทศเกี่ยวไปหมดเลยเกี่ยวกับศาสนาของชาติคือพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาสำหรับชาติเราอันเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรานี่มันเกี่ยวเลยแล้วส่งผลกระทบโดยตรงเลยแล้วถ้าหากชาวพุทธคนไหนยังบอกว่าไม่เกี่ยวเดือดร้อนไปทำไมอยู่เฉยๆกันบ้างก็ได้ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนไปเลยถ้ามีชาวพุทธแบบนี้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นชาวพุทธที่ลักษณะที่ว่าไม่ค่อยจะมีคุณค่าไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่ไม่ค่อยมีอะคือนอกจากคุณไม่ยกย่องคุณไม่ปกป้องคุณไม่คุ้มครองไม่ส่งเสริมแล้วคุณยังมีส่วนแห่งการทำลายศาสนาของชาติตัวเองด้วยถ้าคุณกล่าวเช่นนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะให้พวกเราช่วยกันพิจารณาสถานการณ์นั้นบีบเข้ามาทุกขณะสื่อของเขาก็ทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่เคยเลยที่จะนำเสนอเรื่องราวที่ดีๆโหมเหมือนกับข่าวที่ชั่วๆเร็วๆไม่มีเลยพอมีข่าวพระดีๆสักรูปสองรูปออกแป๊บเดียววันเดียวเลิกเลยนอกนั้นไม่ดีเลวชั่วไม่ดีเลวแล้วก็โหมกระหน่ำกันอยู่ตลอดเวลาแล้วจะมีใครหนอที่เป็นชาวพุทธที่ฟังที่ดูสื่อแมลงวันเหล่านี้อยู่ตลอดจะมีความศรัทธาในพระสงฆ์องค์เนรเหลืออยู่บ้าง
ก็จะมีแต่คนที่มีปัญญาจริงๆส่วนคนที่ไร้ปัญญาก็จะเกลียดก็จะโกรธก็จะไม่พอใจจริงไหมถ้ามีปัญญาคุณไม่โกรธหรอกเพราะคุณแยกแยะออกว่านั่นคือเรื่องส่วนบุคคลเป็นเพียงไม่กี่คนเท่านั้นไปนับดูได้เลยฮะไปนับดูได้เลยมีไม่กี่คนแต่บุคคลที่ทำความดีทำสิ่งที่ดีมีอยู่จำนวนเต็มบ้านเต็มเมืองถามว่าการกระทำแบบนี้มันคุ้มค่าต่อการที่กระทำเช่นนี้ไหมคุ้มค่ากับสิ่งที่มันเสียหายไปมากมายมหาศาลไหมพวกนี้ลงทุนน้อยนะลงทุนใช้สื่อไม่กี่ช่องโหมกระหน่ำข่าวเสียข่าวไม่ดีตีไข่ใส่สีมันทั้งวี่ทั้งวันตะบันตีมันอยู่เป็นเดือนทำให้ศรัทธาของประชาชนคนทั่วๆไปตกล่วงไปหมดจากที่ศรัทธาก็กลายเป็นเสื่อมศรัทธาที่เสื่อมศรัทธาอยู่แล้วก็กลายเป็นเกลียดโกรธไม่พอใจแล้วก็แสดงออกมาทางกายวาจาใจในทางทุจริตมากมายมหาศาลเป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมของชาติบ้านเมืองไปอีกนี่แหละคือสิ่งที่เขากระทำกันอยู่ตอนนี้ท่านผู้ฟังถ้าหากจะถามผู้ดำเนินรายการว่าแล้วเราจะทำกันยังไงล่ะท่านอันดับแรกนะชาวพุทธทุกคนตั้งสติยังไงอะไรก็ไม่มีดีเท่ากับการตั้งสติตั้งสติให้ได้อย่าไหลไปตามกระแสไม่ว่ากระแสนั้นคุณจะอ้างว่าดีถูกต้องอ้างว่าเลวอ้างอะไรก็แล้วแต่อย่าไหลไปตามกระแสขอแค่นี้ก่อนทำได้ไหมตั้งสติอย่าไหลไปตามกระแสแต่ให้อยู่กับตัวเองคือมีสติอยู่กับตัวเองให้ต่อเนื่องอย่าให้ใครมาชักลากจูงชีวิตของเราความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยไปผสมกลั้วเคล้าต่อสิ่งเน่าเหม็นสกปรกที่เขาหยิบยกขึ้นมานำเสนออยู่ในช่องของเขาอยู่ตลอดเวลาเราอย่าไปเกลือกกลั้วความเน่าเหม็นที่เขานำมาเสนอตรงนั้นอย่าไปเก็บกินเกี่ยวเสพบริโภคสิ่งที่แมลงวันนำมาโยมมันจะกลายเป็นติดเชื้อในกระแสจิตติดเชื้อในกระแสจิตหมายความว่าคุณจะเริ่มมีปฏิฆะต่อพระสงฆ์ไม่ชอบพระสงฆ์เริ่มเกลียดพระสงฆ์ไม่พอใจพระสงฆ์เสร็จแล้วคำพูดของคุณที่ออกมาตำหนิออกมานินทาออกมาด่าพระสงฆ์มันก็จะเกิดขึ้นโดยลำดับใครเป็นอย่างนี้บ้างให้รู้ตัวไว้เถอะว่าท่านกำลังติดเชื้อในกระแสจิตที่แมลงวันนำมาสุมมาใส่ตาหูของท่านตลอดเวลาก็เพราะท่านไปเปิดตาเปิดหูรับเชื้อของเขาเองนั่นแหละตัวท่านเองทำตัวเองนั่นน่ะไม่มีใครไปทำท่านสิ่งเหล่านี้ถามหน่อยเถอะความชั่วความเลวของคนเราเนี่ยควรไหมที่เราจะต้องนำเอามาตีแผ่ให้ชาวบ้านเขารู้สมมุติว่าญาติเราพี่น้องของเราเนี่ยทำชั่วทำเลวที่สังคมเขารับไม่ได้เนี่ยนะมีสมาชิกในครอบครัวที่เป็นพี่น้องญาติกันคนไหนบ้างที่ต้องการจะเอาเรื่องราวของในครอบครัวตัวเองคนในครอบครัวตัวเองที่เลวแสนเลวเนี่ยเอามาประกาศเอามาโพลธนาเอามาประจานมีไหมโยมมีใครทำอย่างนั้นบ้างครอบครัวไหนทำไม่มีหรอกฮะเหมือนกันในครอบครัวของชาวพุทธเราทั้งประเทศเนี่ยโดยเฉพาะพระสงฆ์ซึ่งเป็นที่เคารพเทิดทูนบูชาของผู้คนโดยปกติแต่มีคนพยายามที่จะไปทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นอย่าลืมนะปรบมือข้างเดียวมันไม่ดังโยมคิดดูได้ว่าผู้หญิงไปทำอะไรเข้าไปทำไมติดต่อไปทำไม
เพื่ออะไรแล้วคุณไปเก็บภาพเก็บคลิปเอาไว้เนี่ยมากมายมหาศาลคุณเก็บไว้ทำไมคิดนะโยมคิดโยมต้องคิดนะและพระสงฆ์เหล่านั้นน่ะพระสงฆ์แต่ละรูปน่ะที่โดนกันเป็นเจ้าคุณเนี่ยอ่อนหัดกันทั้งนั้นไม่ทันเขาหรอกอ่อนหัดเขาบอกได้เลยว่าอ่อนหัดมากไม่ทันเขานะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเมื่อผู้หญิงรู้ว่าพระพวกนี้อ่อนหัดก็เก็บสิฮะเก็บทีละคน2 คนทีละคน2 คนไล่ไปเรื่อยไปที่นั่นที่นี่ที่นั่นติดต่อประสานไปเก็บให้หมดข้อมูลนะเป็นหลักฐานเก็บไว้ก็ว่า 80,000 กว่าคลิปโยมลองคิดดูว่าผู้หญิงคนเดียวเนี่ยมันเก็บข้อมูลได้ยังไงทั้ง 80,000 กว่าคลิป 80,000 กว่าข้อหลักฐานเนี่ยตามที่เป็นข่าวนะทำได้ยังไงแปลว่างานนี้ไม่ได้ทำอยู่คนเดียวแน่นอนใช่หรือไม่เป็นขบวนการใช่หรือไม่ลองพิจารณาข้อนี้ดูอย่างเป็นธรรมเราไม่ใช่เข้าข้างคนผิดนะผิดก็ผิดไปดิก็สึกไปดิจัดการดำเนินการไปดินั่นคือหมดไปแล้วจบไปแล้วนะแต่สิ่งที่ไม่จบก็คือข้อกังขาที่พวกเรากังขาอยู่ทุกวันนี้ว่าทำไมผู้หญิงคนเดียวทำอะไรได้ออกมาใหญ่โตมโหฬารกระเทือนไปทั้งวงการทั้งบ้านทั้งเมืองหรืออาจจะบอกว่าทั้งโลกก็เป็นได้ทำได้ยังไงถ้าไม่มีการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจลงมือลงแรงร่วมด้วยช่วยกันจริงไหมท่านผู้ฟังถ้าไม่มีการร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันสิ่งเหล่านี้มันจะถูกกระพือออกมาถึงขนาดนี้แล้วเป็นเรื่องเป็นราวเสื่อมศรัทธาของประชาชนทั้งประเทศได้ยังไงจริงไหมฮะนั่นแปลว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ธรรมดาครูบาอาจารย์ในอดีตท่านก็เคยพูดมามากต่อมากแล้วว่ามันจะมีเหตุการณ์อยู่4 ประการ 1. สวัสดิการ 2. สมานไมตรี 3. นารีพิฆาต 4. ก่อวินาศภัย4 หัวข้อนี้ถูกเผยแพร่มานานแล้วถูกบอกมานานแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นแต่คนเหล่านั้นอ่อนหัดบอกได้เลยว่าจบปรริญญา9มานี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนั่นนะพวกนั้นนะถูกผู้หญิงเพียงคนเดียวนะล่อลวงล้วงตับจนกระทั่งไปไม่รอดหนีกันกระเจิดกระเจิงกันไปหมดเห็นหรือยังท่านว่ามันคืออะไรนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงและเป็นจริงเป็นการกระทำที่มีความตั้งใจของบุคคลเพียงคนเดียวคือผู้หญิงคนเดียวแล้วทำให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตบานปลายไปทั้งบ้านทั้งเมืองจนกระทั่งมีคำสั่งมีอะไรออกมาให้ตำรวจไปจัดการดำเนินการอย่างนู้นอย่างนี้กันทั้งประเทศจนตื่นตระหนกตกใจกันไปทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วก็เป็นปัญหาที่เดือดร้อนกันไปหมดระส่ำระสายกันไปทั้งหมดเลยถามว่าท่านเชื่อเหรอว่าเป็นการกระทำของผู้หญิงเพียงแค่คนเดียวท่านเชื่อเหรอฮะเชื่อไหมท่านผู้ฟังเชื่อไหมอาตมาไม่เคยเชื่อเลยไม่เคยเชื่อจริงๆฮะแปลว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ธรรมดาแล้วมันจะมีข่าวแบบนี้เกิดทยอยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วสื่อนั้นน่ะสื่อที่นำเสนอโยมต้องมองไปที่สื่อด้วยโยมดูพฤติกรรมของสื่อแต่ละสื่อที่นำเรื่องราวเหล่านี้มาเสนอในรายการนะลองสังเกตให้ดีนะสังเกตให้ดีว่าเขามีการนำเสนอยังไงพูดด้วยภาษาอย่างไรนำภาพมาอินเสิร์ตให้เห็นอะไรแล้วกระทุ้งยังไงแล้วใจเรากระเพื่อมไหมเมื่อใจเรากระเพื่อมแล้วเขาใส่อะไรเข้าไปในใจของเราอีกเติมอะไรเข้าไปอีกซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆให้เราเกิดความรู้สึกเช่นไร
เรื่องเหล่านี้ถ้าเราไม่รู้จักสังเกตไม่รู้จักใช้สติสัมปชัญญะกำหนดรู้ดูความเป็นไปของสิ่งเหล่านี้นะเราจะตามไม่ทันเมื่อตามไม่ทันเราก็ติดเชื้อในกระแสจิตติดเชื้อในกระแสจิตก็อย่างที่อธิบายไปหลายรอบแล้วก็คือเกิดความขัดเคืองใจไม่พอใจโกรธแค้นไม่สบายใจเกิดอากัปกิริยาออกมาทางวาจาการด่าการว่าตำหนินินทาพูดซุบซิบอะไรต่างๆไปในทางที่ไม่ดีแล้วก็ไปเชิญชวนให้ผู้คนเกิดความเสื่อมศรัทธาให้มากยิ่งขึ้นเห็นไหมนี่คืออาการติดเชื้อในกระแสจิตของชาวพุทธที่ไม่เท่าทันเมื่อไม่เท่าทันก็ตกเป็นเหยื่อเขาดิฮะเพราะเขาเตรียมการมาเนี่ยเขาเตรียมการมาพร้อมหมดทุกอย่างเป็นขบวนการมาเลยถ้าไม่ได้ทำคนเดียวแต่มีขบวนการที่จัดตั้งแล้วทำอย่างเป็นระบบอันนี้พูดถึงว่าถ้ามันเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราก็สามารถประเมินในลักษณะเช่นนี้ให้พวกเราได้คิดพิจารณากันได้ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ทั้งรายการคดีโลกคดีธรรมนี้ไม่ได้พูดเรื่องอะไรเลยพูดแต่เรื่องของสถานการณ์เหล่านี้ย้อนกลับไปตั้งแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เล่าให้ฟังจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้มีคนกล่าวจาบจ้วงพระพุทธศาสนากลางสภาของประเทศไทยของแผ่นดินไทยซึ่งเป็นแผ่นดินพุทธแท้ๆเกิดขึ้นแล้วเมื่อเกิดขึ้นแล้วเขาก็เตรียมการแผนต่อไปก็คือทำหนังสือขอโทษเพราะเขาเชื่อว่าชาวพุทธเนี่ยมันหัวอ่อนชาวพุทธมันว่านอนสอนง่ายพอเราด่ากลางสภาเสร็จแล้วก็ทำหนังสือขอโทษตามทีหลังมันก็จบแล้วชาวพุทธเนี่ยใจมันอ่อนเชื่อไหมว่าเขาคิดกับพวกเราแบบนี้จริงๆฮะเพราะฉะนั้นชาวพุทธจำนวนหนึ่งก็อาจจะเป็นอย่างที่คุณเข้าใจแต่ชาวพุทธจำนวนมากทุกวันนี้นะเขารู้แก้วพวกคุณกันแล้วเขาก็จะไม่นิ่งเฉยต่อคนที่เคยอยู่เฉยๆตอนนี้ออกมาพูดแล้วออกมากล่าวแล้วเยอะแยะมากมายเลยดูตัวอย่างในคลิปต่างๆที่กำลังออกมาสิท่านผู้ฟังท่านลองไปดูสิฮะเราไม่เคยคิดเลยว่าคนคนนี้เคยออกสื่อในลักษณะอย่างนี้จุ๋มจิ๋มน่ารักสนุกสนานแต่พอเรื่องของรัฐสภากล่าวจาบจ้วงพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นเท่านั้นคนเหล่านี้เปลี่ยนพลิกบทบาททันทีเลยลองไปดูสิฮะมีหลายคนเลยนั่นก็หมายความว่าวิกฤตการณ์คราวนี้เนี่ยทำให้ชาวพุทธที่รักพระพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยที่เขานิ่งเขาเฉยมาโดยตลอดเขายังอดรนทนกันอยู่ไม่ได้เลยแล้วเขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คนที่บอกว่าตนเองเป็นผู้ทรงเกียรติกระทำสิ่งที่น่าเกลียดกลางสภาเช่นนี้เห็นไหมฮะเขายังออกมาพูดเลยเพราะฉะนั้นจำนวนมากที่ออกมาพูดแล้วก็จะมีมากขึ้นทุกวันแล้วต่อไปนี้ก็ขอเตือนพวกเราชาวพุทธด้วยกันว่าจงรู้รักสามัคคีกันไว้นะอย่าทะเลาะอย่าแตกแยกจงรักกันเมตตากรุณาต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะโยมอย่าแตกแยกนะใครที่ติดเชื้อในกระแสจิตอยู่รีบไปเยียวยาซะไปเยียวยาในสำนักกรรมฐานที่ไหนก็ได้ไปนั่งปฏิบัติธรรมทำสมาธิภาวนาสักระยะหนึ่งแล้วอาการติดเชื้อในกระแสจิตนั้นจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยโยมจริงๆอาตมายืนยันได้เรื่องนี้มันแก้ไม่ยากเลยเพียงแค่เราไปทำจิตให้มันสงบมีสมาธิซะหน่อยแล้วจิตสำนึกมันก็จะกลับมานะอย่าปล่อยเวททิ้งไว้นะทิ้งไว้มันจะเรื้อรังพอเรื้อรังแล้วมันก็จะรุงรังพอรุงรังแล้วจิตใจมันก็เริ่มเศร้าหมองตลอดเมื่อจิตใจเศร้าหมองตลอดเวลาใกล้จะตายแล้วก็จะลงนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานแน่นอน
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสยืนยันไว้จิตเตสังกิริเถทุคติปาติกังขาจิตที่เศร้าหมองมีทุคติคืออวินิบาตนรกเนี่ยนะเป็นที่หวังได้เจริญพรหมดเวลาท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ต้องกราบขอขมาครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกรูปนะครับแล้วก็ขอขมาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะเพราะถ้าไม่พูดแบบนี้พวกเราก็จะหลงเพลินไปกับกระแสที่กำลังเป็นไปอยู่ตอนนี้อย่างกู่ไม่กลับก็เลยมากระตุกมากระชากมากระตุ้นกันบ้างก็ให้อภัยกันนะฮะด้วยเจตนาและด้วยความปรารถนาดีหวังดีทั้งนั้นเลยเพื่อให้เรานั้นไม่หลงไปตามกระแสที่เขาปั่นกันอยู่ตอนนี้กลับมาด้วยสติมาสุขเมทติสติย่อมทำให้เกิดสุขอนุโมทนาบุญทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการในวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอสมมุติยุติรายการไว้เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องไม้แห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ699 บาทจำนวน150ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกัน
นกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่1 พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์
สาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่71หมู่ที่14บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์081881881569 0520000636-7ขอเจริญสุขญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนก็มาพบมาปะกันอีกเช่นเคยในรายการปกิณกะแห่งธรรมะสัพเพเหระเป็นประจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้เป็นเวลา30 นาทีโดยประมาณโดยอาตมภาพตุเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่นำรายการนี้มาพบปะกับญาติกับโยมเป็นประจำก่อนอื่นนั้นเอามาไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนเนาะเจิญเนอโยมเนอเจริญพรเนอว่าพร้อมๆกันไปอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนัมมามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตข
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหัตโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิยิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณัสสะสะโตปาปะกะโอตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุสวากขาโตภควตาธัมโมสันเดติโกอากาลิโกเอกิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตัปโพวินโยหิติสุปยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณัสสะสะโทปาปะกะโอตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาอุนัยโยปาอุนัยโยทักขินัยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณัสสะสะโตปาปะกะโอตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุวิปัสสิสานัมมโตจักขุมันตัสสะสิริมัตโตสิกิสสเปนัมมโตสัพพพุทธานุกัมปิโนเวสพุทธานัมมโตนะหัตถกัสสะตปัสสิโน
นัมมัตตุกะกุสันตัสสะมรเสนะปะมติโนโกนากัมมนัสสะนัมมัตตุปรมนัสสะวุสีมโตกัสสปัสสะนัมมัตตุวิปมุตตัสสะสัพพทิอังคีรัสสัสสะนัมมัตตุสักยะปุตตัสสะสิริมัตโตโยอิมังธัมมเตเสสิสัพพพุทตุขาปนุตนังเยจาปินิพุทธาโลเกยะถาพุทธังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามะหันตาวิตัสสารตายิตังเดวมนุสานังยังนมัสสันติโคตมังวิชาจรณะสัมปันนังมะหันตังวิตัสสารทังวิชาจรณะสัมปันนังพุทธังวันหามะโคตมันติยะโตอังภคินิอริยยะชาติยาชาโตนาปิชานามิสันจิจาปนังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโอตุโสติคัปปะสะโอชังโคสติสังกโตตัมมนังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาปะเรสัมมาตุเปกะโพชังคาสัตเตเตสัพพตักสินามุนินาสัมมตะคตาปวิตาปวุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกัสสมิงสัมมาเยนะโตโมคคลานัญจกัสสปังทิลันเอตุกิเตติสวาโพชังเคสัตตะเทสัญญิเตจัตตังอภินันติตวาโรกามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเกลัญเยนะปิปิริโตจุนดเตเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสัตรังสัมโบดิตวาจะอาปตาตัมมาพุทธาสิทานะโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาปะอินาเตจะอาปตาตินันนัมปิมะเยสินังมัคคะอัตตะกิเลสาวะปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาสักกัตตัวปุตตรตนังโอสตังอุตตมังวรังอิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสเปตุขาวุปัสเมนตุเตสักกัตตัวธรรมรัตนังโอสตังอุตตมังวรังปริลาอุปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสเปพยาวุปัสเมนตุเตสักขตัวสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังนาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสเปโรกาวุปัสเมนตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติ
วันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยบทพุทธานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมานุภาพคุณแห่งพระธรรมสังฆานุภาพบทคุณแห่งพระสังฆเจ้าบุตรสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์โดยจิตอันตั้งมั่นนั้นอาตมาขออำนวยอวยพรแก่ญาติแก่โยมท่านผู้ฟังทั้งหลายและตนเองจงอยู่ดีมีสุขมีความสุขกายสบายใจอยู่ปราศจากเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามเพราะมารับมาตื่นมายืนมาเตียวเคราะห์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นวัดเป็นอายุวันอายุยามสุขกายสบายใจเดินทางเหนือใต้ตกออกขอให้เคลี้ยวคลาดจากภัยอันตรายมีชัยชนะทั้งขาไปขากลับมีโชคมีใจมีสติปัญญาจำเริญไปด้วยกิจการงานและหน้าที่อายุวันนะสุขะพละตอนอันล้ำเลิศอันประเสริฐนี้จงบังเกิดมีแก่ทุกๆคนทุกท่านเจริญพรกรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนระวังเรื่องพายุเรื่องฝนอาจจะเกิดไม่ได้ถ้าปฏิเฮาก็ตีเปิ้นแต่ตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันตะวันนี้หนองตองบ่มีฝนตกตลอดจนใกล้เคียงตั้งแต่ตะวันมาจนถึงปัจจุบันฉันเข้าเจ้าแล้วก็พบปะกับญาติกับโยมที่เปิ้นไปวัดไปว่าไปกระทำบุญเดี๋ยวได้นั่งสนทนาธรรมเรื่องสติปัญญาก็ได้จะนำมาญาติโยมฟังแต่ว่านี่ฉันเข้าแล้วก็ไม่ได้ออกวัดไปไหนว่าเมื่อเจ้าว่าเมื่อตอนว่าเมื่อค่ำกราบจนที่เรียกว่าอาบน้ำและจนถึงเจ้าวันนี้ต้องขออภัยญาติโยมเป็นบัดเจ็บคอลงคอกันใดวิหารมีก็บ่ลงกันใดกุฏิมีก็มาลงในบ่ลงมาลงคอบุญมันก็อย่าหายนะเป็นได้ก็หายได้เมื่อมันหายได้ก็มีโอกาสเป็นได้ทุก
สิ่งทุกอย่างนั้นญาติโยมมันเกิดขึ้นได้เสมอทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออกอันนี้ก็เกิดขึ้นแต่ว่าเมื่อคืนบ่ได้ก็เสียงดังก็มาออกเมื่อเจ้านี้ก็นึกว่าหายไปแล้วก็เสียง ก็ยังใช้ได้คะแนนตัวเก่า10 7 คะแนนวิทย์ไป3น้องมาโอ้ถึงเรื่องการสนทนาเรื่องสติและปัญญากับคุณยมบรรทบุญอายุได้50 ปีเป็นก็เอาเตียนเอาข้าวต้มขนมมาทานเพิ่นก็ถามว่าคนเราเนี่ยหลวงพ่อเมื่อมีปัญญาแล้วทำไมบัดเต้าเดียวกันก็เลยได้นั่งอู้กันเป็นเรื่องยาวไม่ไปเต้าจ้ะขนาดตัวลุงกับยมก็ยังบัดเต้ากัน ยมอาจจะนักกว่าตัวลุงก็ได้ตัวลุงอาจจะมากกว่ายมก็ได้เพราะปัญญานี้เกิดขึ้นมันมีสิ่งหลายอย่างเป็นสิ่งที่ประกอบเป็นต้นว่าการฟังเนี่ยบางครั้งโยมอาจจะได้ฟังสิ่งที่มันเป็นสาระสิ่งดีๆจากคนนั้นจากคนนี้มานักต่อนักกว่าตัวลุงอาจจะได้ฟังน้อยบางครั้งหนังสือหนังหาตัวลุงอาจจะได้อ่านนักกว่ายมอาจจะได้อ่านน้อยกว่าตัวลุงตัวนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดปัญญาได้เราได้ศึกษากับครูบาอาจารย์ได้ฟังที่นั่นได้ฟังที่นี่จากบัณฑิตจากท่านผู้รู้ฟังแล้วจดฟังแล้วจำฟังแล้วคิดเราคงจะได้ปัญญามากถ้าฟังแล้วฟังไปฟังแล้วบ่จดฟังแล้วบ่จำฟังแล้วบ่นำมาคิดมันก็แล้วไปตัวปัญญามันจะบังเกิดขึ้นอย่างตะวาแม่ยันหอมบ้านปะตึงสั่งกำแพงแม่เปิ้นฟังเปิ้นก็ว่ามันถูกกับชีวิตนั่นแสดงว่าตั้งใจฟังแต่เดี๋ยวก็คิดทบทวนดูในชีวิตของตัวเองก็เป็นดังนั้นฉะนั้นสุตตมยปัญญาเนี่ยปัญญาเกิดจากการฟังหรือเกิดจากการได้รับการศึกษาเล่าเรียนจากครูบาอาจารย์เหล่านี้เป็นต้นฟังแล้วนำไปคิดนำไปตรึกตรองไตร่ตรองพิจารณาเอาเหตุและเอาผลไม่ใช่ว่าฟังแล้วก็ทิ้งก็ขว้างอย่างโยมนะมานั่งสนทนากับตุลุงประเดี๋ยวเนี่ยตุลุงก็ฟังโยมคิดอย่างไรตุลุงก็ฟังเรื่องปัญญานะปัญญาคือความรอบรู้ความสอดส่องนะถ้าฟังแล้วผ่านไปว่านำไปคิดมันความรอบรู้อย่างใดความสอดส่องอย่างใดถ้าเอาบักคิดบ่มีจิน
ตามยปัญญาเนี่ยก็นำไปพิจารณาเนี่ยฟังเต้าตายก็บังเกิดปัญญาฟังเต้าตายก็บังเกิดปัญญาเพราะว่าเอามานำไปคิดมันนำไปตึกตองพิจารณาหาเหตุหาผลวันนี้โยมเอาเตียนมาทานจะมาพรโยมกสาธุถ้าโยมเอาไปตึกตองดูเตียนที่ทานกับทุลุงวันเนี้ยเป็นจะเอาไปอย่างเตียนที่โยมมาทานจะมาไปจุดปูจาคุณแห่งพระรัตนตรัยเวลาไหว้พระสวดมนต์วันศีลวันธรรมอาจจะคิดว่าจุดไปเพื่ออย่างก็คือจุดเพื่อบูชามันเป็นอามิสบูชาด้วยอามิสดอกไม้ธูปเทียนประการสำคัญเพื่อเกิดแสงสว่างขึ้นเกิดไฟฟ้าดับแสงสว่างของเทียนยังจ้าอยู่ยังมีอยู่อย่าคิดไปอย่างนี้ไม่จงหูทีนี้ฟังก็ฟังละเห็นก็เห็นละว่าได้นำไปปฏิบัติพอละถ้าเห็นก็เลี้ยวไปฟังมาก็เลี้ยวไปพอได้นำไปปฏิบัติตามเนี่ยปัญญามันแน่นมันหลวมเมื่อเราฟังธรรมะนั่งฟังธรรมะถามว่าหูก็หูแต่พอได้นำปฏิบัติมันก็ไม่เกิดผลถ้านำปฏิบัติมันก็จะเกิดเป็นผลขึ้นมาเหมือนมีทุเจ้าตนหนึ่งเปิ้นก็ปฏิบัติตั้งอกตั้งใจหลังจากที่ไปอบรมวิปัสสนากรรมฐานมาหลวงพ่อมันได้ผลแต่ถึงวันนี้ผมเดินจงกรมวัน 3-4 รอบครั้งละชั่วโมงกว่านั่งภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออกวัน 3-4 ครั้งละ 30-40 นาทีผมก็ตั้งจิตที่ฐานฉันเข้ามือเดียวมาตลอดญาติโยมเมื่อนำไปปฏิบัติผลของรู้สึกว่าผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่งขึ้นมาสภาวะร่างกายก็อุดมสมบูรณ์โรคภัยไข้เจ็บที่มาเบียดเบียนนั้นก็เบาบางหายไปจะเกิดมีเป็นบางครั้งบางคราวเพราะเปิ้นบ่ไปยึดมั่นบ่มีอุปทานบ่ยึดติดต่อสิ่งเหล่านั้นเนี่ยโยมมันเป็นอย่างนี้ฟังแล้วนำปฏิบัติธรรมะสอนให้คนขยันหมั่นเพียรต้องไปคิดละขยันอย่างใดถ้าขยันไปทั้งชั่วทั้งร้ายผิดศีลธรรมกฎหมายนั่นก็ไปบ่รอดต้องขยันในทางที่ดีถูกต้องก็จะเกิดเป็นผลดีฉะนั้นตัวปัญญาเนี่ยญาติโยมได้นั่งสนทนากับคุณโยมที่มาทานเตียนทานกันเข้าทำบุญวันเกิดได้พอสมควรเปิดก็กลับจะมาต้องขออภัยโยมเนอที่เสียงแหบแห้งวันนี้ดีมาแล้วหรอ อะไรเนาะอายุวันโนสุขังพลังวันที่24พบกันที่วัดสลาตำบลน้ำแป้อำเภอหางดงรายการพระธรรมทูตนะปากกันเนอ
ที่วัดสลานตำบลน้ำแปะเจริญพรพบกันใหม่โอกาสหน้าศาลเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารมติคณะกรรมการบริหารวัดป่าแดงมหาวิหารครั้งที่ 4/2567 ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของวัดเพื่อพัฒนาปรับพื้นที่ของวัดป่าแดงมหาวิหารจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระเจ้าสามฝั่งแกนและพระเทวีพระเจ้าติโลกราชพระเมืองแก้วและอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารมีพระญาณคัมภีร์พระมหาสวามีโพธินันทะครูบาเจ้าศรีวิชัยพระอธิการอินแก้วอรินทโรครูบาอ่องขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามีเจตนาร่วมในข่าวครั้งนี้โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี 521-064-7501 สอบถามรายละเอียดเพื่อร่วมทำบุญได้ที่ 0818815690 ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างศาลาการประเรียนวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนในขณะนี้ก็เริ่มลงมือก่อสร้างศาลาการประเรียนท่านที่จะร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารออมสินชื่อบัญชีพัฒนาวัดบ้านเราเลขที่บัญชี02-02015-74-034หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูภาวนาโสภิตไฝปัสนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว0969525159ได้ทุกวันก็เป็นงานบุญงานกุศลคณะสงฆ์คณะศรัทธาพร้อมใจกันสร้างศาลาการประเรียนวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนได้อนุโมทนาบุญร่วมกันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ699 บาทจำนวน150ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่1พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากัน
าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูการเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2506 เสาร์ที่ 23 สิงหาคมแรม 14 ค่ำเดือน 11 เหนือเคลื่อนไปยังวัดบวกคกหลวงตำบลท่าสาราอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมขึ้น 8 ค่ำเดือน 12 เหนือพุทธมณฑลเชียงใหม่ตำบลดอยรออำเภอดอยรอจังหวัดเชียงใหม่รายการพิเศษเวลา 13 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา7 กันยายนขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เหนือรถด่วนเคลื่อนมายังพุทธสถานเชียงใหม่ตำบลช้างคานวันกตัญญูฟังพระธรรมเทศนา 19 นาฬิกา15 กันยายนแรม 8 ค่ำเดือน 12 เหนือรถด่วนเคลื่อนไปยังลานอนุสาวรีย์3 กษัตริย์เวลา 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันจันทร์ที่ 22 กันยายนแรม 15 ค่ำเดือน 12 เหนือรถด่วนเคลื่อนไปยังวัดศรีมารามตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันอังคารที่ 30 กันยายนขึ้น 8 ค่ำเดือนเกียงรถด่วนเคลื่อนไปยังวัดเวรุวันตำบลยางเนิ้งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันอังคารที่ 7 ตุลาคมขึ้น 15 ค่ำเดือนเกียงรถด่วนเคลื่อนมายังพุทธสถานเชียงใหม่ตำบลช้างคานวันมอบโล่ 19 นาฬิกาทำพิธีก็เป็นการปิดการอบรมก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญในฤดูการเข้าพรรษาฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษในฤดูการเข้าพรรษาประจำปี 2568 ดำเนินรายการโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายจังหวัดเชียงใหม่โดยมีคณะกรรมการบริหารกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานก็เป็นส่วนที่ประชาสัมพันธ์ผ่านรายการทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ท่านได้บุญได้กุศลร่วมกันกับรายการรถด่วนประจำปี 2568 ได้บุญได้ความดีได้สติปัญญาโดยทั่วหน้ากันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่มีหนังสือที่จจชมวงเล็บว63/2568ก็เป็นเรื่องที่กราบอาราธนาพระสงฆ์เข้าร่วมประชุมพระสังฆาธิการระดับวัดเรียนเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ 20 สิงหาคม 2568 อำเภอเวียงแหงเชียงดาวพร้าวจัดประชุมณวัดห้วยไส้อำเภอเชียงดาว233 รูปวัดและที่พักสงฆ์เวลา 13 นาฬิกา21 สิงหาคม 2568 อำเภอเสมิงกัลยาณิวัฒนาอำเภอเมืองเชียงใหม่สถานที่จัดประชุมณวัดสวนดอกพระอารามหลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่221 รูปวัดที่พักสงฆ์13 นาฬิกา24 สิงหาคม 2568 อำเภอแม่แตงแม่ริมสันทรายสถานที่จัดประชุมณวัดลัทธิวันขอนตาลอำเภอแม่ริม305 รูปวัดที่พักสงฆ์13 นาฬิกาจัดประชุม2 กันยายน 2568 อำเภอแม่ออนสันกำแพงดอยสะเก็ดสถานที่จัดประชุมณวัดร่องบัวแดงอำเภอสันกำแพง222 รูปวัดที่พักสงฆ์เวลา 13 นาฬิกา4 กันยายน 2568 อำเภอสารพีหางดงสันปะตองสถานที่จัดประชุมวัดศรีดอนมูลอำเภอสารพี285 รูปวัดที่พักสงฆ์เวลา 13 นาฬิกาจัดประชุม76 กันยายน 2568 อำเภอแม่วางดอยหล่อสถานที่จัดประชุมณพุทธมณฑลเชียงใหม่อำเภอดอยหล่อ108 รูปวัดที่พักสงฆ์เวลา 13 นาฬิกาเวลาประชุม87 กันยายน 2568 อำเภอฮอดจอมทองอมก๋อยแม่แจ่มอำเภอดอยเต่าสถานที่จัดประชุม
วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารอำเภอจอมทอง339รูปวัดที่พักสงฆ์เวลา 13 นาฬิกาเป็นสถานที่จัดประชุมก็เป็นข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์การประชุมพระสังฆาธิการระดับวัดของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นส่วนของการประชุมประจำปีตามมติมหาเถรสมาคมผมเกษตรเพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวก็ประชาสัมพันธ์ข่าวสารประชาสัมพันธ์ของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่มายังพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ระดับเจ้าอาวาสทุกวัดของจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญพี่น้องชาวพุทธร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องสุขาห้องอาบน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานณวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวพื้นที่126ตารางเมตรจำนวน23ห้องประกอบด้วยห้องน้ำหญิง8ห้องห้องอาบน้ำ4ห้องห้องสำหรับผู้พิการ1ห้องห้องน้ำชายแบ่งเป็นห้องสุขา5ห้องโถปัสสาวะ3โถห้องอาบน้ำ4ห้องและห้องสำหรับผู้พิการอีก1ห้องท่านผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างห้องน้ำห้องขาตารางเมตรละ 10,000 บาทหรือตามกำลังเจตนาศรัทธาติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาป่าซางเลขที่บัญชี79800274865ชื่อบัญชีวัดบ้านเราหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูภาวนาโสภิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนโทรศัพท์0969525159ได้ทุกวันขออนุโมทนากับเจ้าภาพทางไกลทางไกลและที่ร่วมทำบุญทั้งภาพปกติและออนไลน์ได้บุญได้กุศลได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากันข่าวสารงานบุญงานกุศลขอเชิญร่วมทำบุญสร้างวิหารและพิพิธภัณฑ์ครูบาปิ่นชัยณวัดบ้านกลางตำบลรีอำเภอรีจังหวัดลำพูนท่านที่มีกุศลเจตนาศรัทธาร่วมทำบุญได้ที่พระครูอินทวุฒิคุณเจ้าคณะอำเภอรีเจ้าอาวาสวัดบ้านกลางหรือโอนเงินผ่านบัญชีวัดบ้านกลางธนาคารกรุงไทยสาขาลีบัญชีเลขที่672857889ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่0811113457ก็เป็นงานบุญงานกุศลขอเชิญท่านร่วมทำบุญสร้างวิหารและพิพิธภัณฑ์ครูบาปิ่นชัยณวัดบ้านกลางตำบลลีอำเภอลีจังหวัดลำพูนได้บุญได้กุศลได้บารมีสร้างความดีโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการนำสาระธรรมเป็นแง่คิดในเชิงนิติธรรมครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งซึ่งได้นำเสนอกับท่านผู้ฟังวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดครับก็ได้เป็นวิทยากรนำสาระธรรมดีๆแบ่งปันความคิดดีๆมาสู่ท่านผู้ฟังครับในเรื่องของในส่วนของความเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าไม่ส่งเสริมให้บุตรธิดาได้ศึกษาเล่าเรียนในช่วงอายุยังน้อยยังเยาว์วัยแล้วพ่อแม่ก็ชื่อว่าเป็นศัตรูของบุตรย่อมไม่องอาจสง่าผ่าเผยในที่ประชุมชนดุจนกกระยางอยู่ท่ามกลางฝูงหงส์ฉะนั้นการรักบุตรครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพ่อแม่บางคนนั้นไม่ส่งเสริมให้บุตรธิดาได้ศึกษาเล่าเรียนในขณะที่ยังมีอายุน้อยเห็นว่าการเรียนทำให้เสียเวลาทำมาหากินก็ถือว่าพ่อแม่เป็นศัตรูของบุตรธิดาคอยขัดขวางความเจริญของลูกจึงไร้คุณภาพก็เข้าไปสู่สังคมคนมีความรู้ก็ดูไม่โดดเด่นไม่มีบทบาท
ไม่มีโอกาสได้เป็นผู้นำแม้จะถูกยกย่องให้เป็นผู้นำก็จะนำได้ไม่ดีเท่าที่ควรหรือไม่ก็นำไปสู่ความวิบัติตกต่ำถูกเขารังเกียจเดียดฉันดุจนกกระยางปะปนอยู่ท่ามกลางฝูงหงส์ย่อมถูกฝูงหงส์ปฏิเสธแล้วก็ไล่ให้ห่างจากฝูงในที่สุดส่วนพ่อแม่ผู้เป็นบัณฑิตย่อมส่งเสริมให้ลูกหลานได้ศึกษาเล่าเรียนทำทุกอย่างที่จะให้ลูกหลานได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนแม้ว่าจะต้องทำงานหนักหรือจะต้องขายทรัพย์สินที่จำเป็นต่อการครองชีพก็ตามใครจะเสี้ยมยอดภูเขาให้แหลมใครจะแต่งแต้มอัญชันเครื่องสำอางป้ายตาให้ดำงามที่ดวงตาครับใครจะใส่ของหอมให้ที่ดอกอุบลที่งอกในโคลนตมใครจะเสริมความดีใส่ให้ในลูกหลานด้วยทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติธรรมชาติของสิ่งเหล่านั้นย่อมเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่มีใครไปเติมแต่งเช่นยอดเขาที่แหลมสูงชันมิใช่เพราะมีใครไปเสี้ยมให้มันแหลมดวงตาครับที่มีดำตาดำมีความงามก็มิใช่มีใครนำสีดำไปแต่งแต้มให้มันดำโดยธรรมชาติดำโดยกำเนิดดอกอุบลแม้จะเกิดจากโคลนตม แต่ก็มีเกสรที่หอมอบอวลก็มิใช่เพราะมีใครนำเอาน้ำหอมไปหยอดลงบุตรธิดาก็เช่นเดียวกันเกิดในตระกูลดีได้รับการฝึกอบรมกิริยามารยาทดีย่อมเป็นผู้มีกิริยามารยาทงดงามเคารพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่มีน้ำใจไมตรีจิตต่อญาติมิตรสหายมีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อผู้ด้อยกว่าซึ่งเป็นไปเองตามธรรมชาติพลูไม่ได้ป้ายปูนย่อมไม่มีรสชาติเครื่องประดับของคนไร้ทรัพย์ย่อมไม่ดูเด่นงดงามกับข้าวขาดรสเค็มย่อมไม่อร่อยคำอธิบายของผู้ไม่มีความรู้ย่อมไม่มีสาระน่าเชื่อถือตามปกติธรรมดาแล้วครับท่านผู้ฟังสรรพสิ่งล้วนมีคุณสมบัติเด่นเฉพาะตัวจึงจะถือว่าเป็นความสมบูรณ์แบบไม่เช่นนั้นก็จะถือว่าขาดคุณสมบัติเช่นใบพลูที่จะเคี้ยวกินกับหมากนั้นต้องป้ายปูนก่อนจึงจะเกิดรสชาติเครื่องประดับของคนจนไร้ทรัพย์ย่อมเทียบไม่ได้กับเครื่องประดับของคนร่ำรวยกับข้าวและแกงทุกอย่างหากขาดรสเค็มก็นับว่าขาดรสชาติย่อมไม่อร่อยถูกลิ้นทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเปรียบเทียบให้ท่านผู้ฟังได้เห็นคุณสมบัติเด่นของคนมีความรู้กับคนไม่มีความรู้คนมีความรู้เวลาจะพูดจาน้ำเสียงไม่ซ่อนเล่ห์เหลี่ยมมารยาฟังไพเราะสบายหูมีเหตุมีผลลุ่มลึกเยือกเย็นเป็นสาระน่าเชื่อถือโน้มน้าวจิตใจให้ปฏิบัติตามทำให้จิตใจร่าเริงเบิกบานอาจหาญแกล้วกล้าส่วนคนไม่มีความรู้ย่อมพูดตรงข้ามมีเล่ห์เหลี่ยมมารยาหยาบกระด้างฟังไม่ไพเราะแสลงหูไม่อยากนำไปปฏิบัติตามโดยประการทั้งปวงดังนั้นเพราะตั้งใจเล่าเรียนจึงมีความรู้แน่นย่อมถึงความเจริญด้วยปัญญาอันเกิดจากการเล่าเรียนเพราะมีปัญญาจึงรู้ความผิดความถูกความรู้ความผิดถูกย่อมนำมาซึ่งความสุขสูตรสดับด้วยวัดจัญญาจรุงโรจน์เปรมปีชาใช่น้อยรองเรืองอัฏฐปัญหาเห็นแจ่มแจ้งจัดอัดเรียบร้อยสุขร้างลืมมีปัญญาจะเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุ3ประการสุตตมยปัญญาเกิดเพราะการตั้งใจฟัง
ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนสืบเสาะหากผู้รู้เพื่อศึกษาศิลปวิทยาการจินตามยปัญญาปัญญาเกิดเพราะการคิดพิจารณาใคร่ควรหาเหตุไตร่ตรองอย่างท่วนทีภาวนมยปัญญาเป็นปัญญาเกิดจากการหมั่นอบรมสติสมาธิปัญญาให้เกิดยิ่งขึ้นจนเกิดความรู้ว่าทุกข์เป็นสิ่งควรกำหนดรู้เหตุของความทุกข์เป็นสิ่งที่ควรละความดับทุกข์เป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้งทางให้ถึงความดับทุกข์เป็นสิ่งที่ควรเจริญในที่นี้ท่านก็หมายถึงปัญญาอย่างหนึ่งเพราะเกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยามีปัญญาดีแล้วก็จะรู้ว่าสิ่งใดผิดควรละเว้นสิ่งใดถูกควรปฏิบัติปัญญานี้จึงนำความสุขมาให้ทั้งกลางวันและกลางคืนปัญญาทั้งสามปัญญาเกิดจากการฟังปัญญาเกิดจากการคิดปัญญาเกิดจากการประพฤติปฏิบัติการกินการเสพกามการนอนย่อมมีทั้งในวัวและคนวิชาความรู้ต่างหากที่ทำคนให้แตกต่างจากวัวคนไร้วิชาความรู้ก็เท่าเทียมกันกับวัวอาหารการหลับแลเสพกามมีแก่ชายโคนามนับผู้ชายวัยวิทยางามเห็นแปลกใดแหบแม้เสื่อมศีลประสาทรู้เปรียบด้วยฝูงโคสัตว์โลกทั้งมวลล้วนเป็นอยู่ด้วยอาการ3ประการก็คือการกินการสืบพันธุ์การนอนหลับการกินก็เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตมีกำลังต่อสู้เพื่อให้รอดพ้นจากศัตรูได้เพื่อให้อดทนต่อความหนาวและก็ความร้อนส่วนข้อที่2การสืบพันธุ์ก็เพื่อขยายเผ่าพันธุ์เพื่อปกครองอาณาบริเวณที่อยู่อาศัยการนอนหลับเพื่อพักผ่อนเอาแรงไว้ต่อสู้เอาชีวิตรอดต่อไปในวันข้างหน้าสิ่งทั้ง3ประการมีอยู่ทั้งในสัตว์เดรัจฉานมีโควัวควายเป็นต้นในมนุษย์ผู้ไม่มีความรู้ไม่มีปัญญาสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความแตกต่างจากสัตว์อื่นก็คือการแสวงหาความรู้มีปัญญารู้ดีรู้ชั่วรู้กาลเทศะรู้เขารู้เรารู้ประมาณตนรู้บุญคุณคนรู้บาปบุญคุณโทษแล้วก็รู้ธรรมะมิตรเสมอด้วยวิชาไม่มีข้าศึกเสมอด้วยพยาธิไม่มีความรักเสมอด้วยตนไม่มีกำลังเสมอด้วยกรรมไม่มีมิตรมี2จำพวกก็คือมิตรภายนอกกับมิตรภายในมิตรภายนอกนั้นถ้าเป็นกัลยาณมิตรต้องมีอุปการะต่อกันร่วมสุขร่วมทุกข์แนะนำประโยชน์ให้มีน้ำใจมิตรภายนอกนั้นแม้จะเกื้อกูลกันได้แต่ก็มิได้ติดตามเราไปทุกฝีก้าวส่วนมิตรภายในก็คือวิชาความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่ย่อมอยู่กับเราตลอดติดตามเราไปทุกที่จึงมีคุณยิ่งกว่ามิตรภายนอกหลายเท่าข้าศึกภายนอกคือปัจจามิตรแม้จะทำความพินาศให้กับชีวิตและทรัพย์สินบางครั้งบางคราวครับท่านผู้ฟังส่วนโรคภัยไข้เจ็บที่แฝงตัวอยู่ทุกส่วนของร่างกายนั้นก็ย่อมทำความพินาศให้ได้ทุกวันข้าศึกทั้ง2จำพวกนี้เรียกว่าทำความพินาศให้เฉพาะชาตินี้เท่านั้นส่วนข้าศึกภายในคือกิเลสย่อมทำความพินาศให้เกิดขึ้นทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตนเป็นที่รักที่สุดบัณฑิตจึงฝึกฝนตนให้เป็นประโยชน์ที่สุดแรงอื่นพอสร้างเกราะป้องกันได้ส่วนแรงกรรมเกราะใดๆก็ไม่สามารถป้องกันได้จึงควรทำแต่กรรมดีอันนี้ก็เป็นเรื่องใครจะอยู่เหนือกรรมไม่ได้ครับกรรมดีกรรมชั่วก็รับผลของกรรมดีกรรมชั่วกันไปครับแม้หงส์จะอยู่ท่ามกลางฝูงกาย่อมหมดความสง่างามราชสีห์อยู่ท่ามกลางฝูงโคย่อมหมดความสง่างาม
ม้าอยู่ท่ามกลางฝูงลาย่อมหมดความสง่างามบัณฑิตอยู่ท่ามกลางเหล่าพาลก็ย่อมหมดความสง่างามเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วหงส์เป็นสัตว์ที่รักความสะอาดรักสวยรักงามจะอยู่ในที่ใดก็ดูสง่างามกาเป็นสัตว์สกปรกและก็ขี้ขโมยราชสีห์เป็นสัตว์เจ้าป่ามีอำนาจโคเป็นสัตว์ที่ถูกจับใช้แรงงานม้าเป็นสัตว์ฉลาดและก็ปราดเปรียวลาเป็นสัตว์ใช้แรงงานแล้วก็ถูกตราหน้าว่าโง่บัณฑิตเป็นผู้มีปัญญาบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์สร้างสรรค์สังคมส่วนคนพาลนั้นเป็นผู้โง่เขลาเบาปัญญาชอบทำลายสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมอยู่เป็นเนืองนิดบัณฑิตจึงกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าหงส์ไม่ควรเข้าไปปะปนอยู่ท่ามกลางฝูงกาให้หมดความสง่างามราชสีห์ก็ไม่ควรเข้าไปเลาะเล็มหญ้าท่ามกลางฝูงโคให้หมดความสง่างามม้าก็ไม่ควรแบกภาระหนักคู่กับราให้หมดความสง่างามบัณฑิตก็ไม่ควรเข้าไปสมาคมกับคนพาลให้หมดความสง่างามเช่นเดียวกันแม้ว่าจะเป็นคนโง่จะเข้าไปอยู่ใกล้บัณฑิตตลอดชีวิตเขาก็จะไม่รู้ธรรมเหมือนทัพพีไม่รู้รสของแกงฉะนั้นคนพาลผู้บาปแท้ทุจริตไปสู่หาบัณฑิตค่ำเช้าฟังธรรมอยู่เนืองนิดบ่ทราบใจนาคือจะหวักตักข้าวห่อนรู้รสแกงธรรมดาบัณฑิตกับคนโง่ย่อมเข้ากันไม่ได้เหมือนสีขาวกับสีดำน้ำกับไฟสว่างกับมืดเมื่อเป็นฉะนั้นแม้จะบังคับให้คนโง่เข้าไปหาบัณฑิตอยู่ในสำนักของบัณฑิตร่วมกินร่วมนอนกับบัณฑิตรับคำแนะนำสั่งสอนของบัณฑิตอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันก็ไม่อาจเข้าใจเนื้อหาสารธรรมที่บัณฑิตแนะนำได้เพราะมีอัธยาศัยขัดกันไม่มีวันจะเข้ากันได้เมื่ออยู่ด้วยกันมีแต่จะหงุดหงิดรำคาญใจเบื่อหน่ายต่อคำแนะนำสั่งสอนทนอยู่ไม่ได้แม้จะคลุกคลีอยู่กับบัณฑิตเช่นนี้จนตลอดชีวิตท่านผู้ฟังครับคนโง่ก็ไม่สามารถรู้รสแห่งธรรมที่บัณฑิตสั่งสอนได้ก็มีข้อเปรียบเทียบเหมือนทัพพีที่ใช้ตักแกงอยู่ทุกวันนี้ครับก็ไม่รู้รสเปรี้ยวรสหวานมันเค็มของแกงนั้นเพราะทัพพีไม่มีวิญญาณธาตุที่จะสามารถรับรู้รสต่างๆได้เหมือนตักน้ำรดหัวต่อซึ่งไม่มีวันจะงอกขึ้นมาได้หรือเหมือนเป่าปีให้ควายฟังย่อมไม่รู้ว่ามีความไพเราะหรือไม่อย่างไรหากผู้ฉลาดจะเข้าไปอยู่ใกล้บัณฑิตเพียงครู่เดียวย่อมรู้ธรรมเหมือนลิ้นรู้รสแกงฉะนั้นผู้ใดใจฉลาดล้ำปัญญาได้สดับปราชญ์เจรจาอาจรู้ยินคำบัดเดียวมาซับทราบใจนาคือลิ้นของคนผู้ทราบรู้รสแกงท่านผู้ฟังครับคนฉลาดจะรู้จักสังเกตเรียนรู้เร็วมีกุศลวิบากน้อมนำไปสู่ความเจริญและมั่นคงในธรรมของผู้รู้ทั้งหลายเมื่อทราบข่าวว่าบัณฑิตอยู่ณที่ใดก็รีบไปสู่ที่นั้นไปในสถานที่แห่งนั้นเมื่อไปแล้วก็เข้าไปหาไปนั่งใกล้สนทนาปราศัยสอบถามข้อสงสัยเมื่อบัณฑิตแนะนำสั่งสอนก็เงี่ยหูลงตั้งใจฟังบันทึกจดจำมาไว้ใช้ปัญญาเพ่งพินิจพิจารณาหาเหตุผลมันทบทวนสาธยายเมื่อเห็นเป็นจริงก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตามคนเช่นนี้แหละครับท่านผู้ฟังเข้าไปอยู่ใกล้บัณฑิตแม้ครู่เดียวก็ย่อมรู้เนื้อหาสาระของธรรมะของบัณฑิตได้อย่างลึกซึ้งแม้บัณฑิตท่านจะกล่าวสอนเพียงหัวข้อก็รู้ตลอดถึงเนื้อความสามารถจำแนกเนื้อความออกเป็นเรื่องของโลกียะโลกุตระและบัญญัติต่างๆ
ก็เข้าใจหลักคำสอนเป็นที่เป็นตัวหนังสือเป็นเนื้อความ ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ 699 บาทจำนวน 150 ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่1พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากัน
สถานีพระพุทธศาสนาฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ธรรมฉโลมที่มีใจใช้เพลงฉโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้สถานีตั้งไม่ไกลไม่ไกลตั้งอยู่ทั่วเมืองไทยชวนคนไปทำดีเชิญฟังกันทั้งวันดีเจสร้างสรรค์พากันสุขีใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้ใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้หรืออยากฟังเพลงดีๆเปิดคลื่นนี้นะคุณสถานีพระพุทธศาสนาฝากเพลงลอยมาย้ำชาวพุทธสร้างบุญธรรมะจะติดตามตัวคุณธรรมะจะชี้นำใจคุณพิสุสงฆ์ท่านหนุนไว้ให้คุณมาสร้างสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรม
ผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์บูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชี
ให้คนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ชะตาฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมั่นอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเนืองไม่มีอะไรมากันให้คุณคืนศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิต เข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิต
สะอื้นกล้ำกลืนทุกโทมทวีองค์พระมุนินจะสิ้นแล้วแต่เรานี้อาสวามีมีสิ้นไปองค์พระบรมครูจะทอดทิ้งเราให้อยู่อย่างเดียวดายนับแต่วันพรุ่งนี้ไม่มีได้รับใช้องค์พระภาควัน นนนิจากผู้อาจทั้งคือบาทจีวรถวายน้ำกงพระพักหลังพระกรบวนพระโอษฐ์อีกตามจรผู้ใดใครหนอภายหน้าโอ้เราดังนกหัดบินแม่นกมาทิ้งสูญชีวาปีกนั้นยังไม่กล้าขาไม่แข็งแรงพอยังบินทลาต้องระวังรังรอปีกแม่แค่คอยบินคลอได้พอหล่อเลี้ยงชีวันเรียกเป็นเช่นเราได้เพียงพระโสดาบันยังไม่ทันสำเร็จเป็นพระอรหันต์พระศาสดาก็จะมาปรินิพพานในราตรีนี้ไม่นานผ่านเลยลาลับลวงไปโอ้เราทำชันใดเมื่อสิ้นแล้วพระผู้ทรงชัยพระอานนท์กำสดน้ำตานองหยดรินไหลด้วยสุดจะฝืนกระอื้นยืนรำไห้โศกาอาลัยน้ำตาหลั่งไหลนองน้ำพระโทศพลไม่เห็นอานนท์อยู่ในนั้นจึงตรัสถามว่าอานนท์ไปไหนกันพระภิกษุผู้รู้เหตุการณ์กราบทูลถวายไปว่าท่านพระอานนท์ไปแอบยืนรำให้ปูปายน้ำตาเศร้าระทมมองไม่อกใจนั้นให้เววา
ระอานนท์นั้นสิ้นไปทราบความดังนั้นพลันองค์พระทรงชัยให้ตามพระอานนท์มาใกล้แล้วย้ำทำให้ปลอบโยนลดความเศร้าหมองที่เข้าครองในกมลแก่พระอานนท์ให้คลายทุกข์พ้นวิญญาณ
ธรรมะสอนใจก็ได้ดวงตาเห็นธรรมพระพุทธองค์ทรงตรัสเป็นบัวพ้นน้ำพร่ำสอนเพียงไม่กี่คำรสพระธรรมซาบซึ้งถึงใจบัวปริ่มริมน้ำรอแสงพระธรรมคำจุนนับว่ามีบุญปางก่อนเป็นทุนสร้างไว้ฝักใฝ่ธรรมะรักษาพระรัตนตรัยแสงทองส่องย้ำกลีบใบเบ่งบานขึ้นในพริบตาบัวกลางบึงกว่าครึ่งบนโลกใบนี้กว่าจะโชคดีเปล่งกลีบสีต้องใช้เวลาอธิบายยกสายแม่น้ำทั้งห้าเหยียบย่างสู่วัยชราเห็นศรัทธาก็เกือบจะสายชีวิตน่าเศร้าตัวเราอยู่ใต้โคลนตมมืดบอดระทมดิ่งจมห่วงเหวอามายไม่เห็นธรรมะพระพร่ำสอนให้เปลืองน้ำลายย่อมเป็นอาหารเต่าไปเวียนว่ายนายอเวจีกลางบึงกว่าครึ่งบนโลกใบนี้กว่าจะโชคดีเปล่งกลีบสีต้องใช้เวลาอธิบายยกสายแม่น้ำทั้งห้าเหยียบย่างสู่วัยชราเห็นศรัทธาก็เกือบจะสายชีวิตน่าเศร้าตัวเราอยู่ใต้โคลนตมมืดบอดระทมดิ่งจมห่วงเหวอามายไม่เห็นธรรมะพระพร่ำสอนให้เปลืองน้ำลายย่อมเป็นอาหารเต่าไปเวียนว่ายนายอเวจีนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอนบั่นทอนกับความรู้สึกผิดหวังตั้งใจไหมสิ่งใดไม่สมใจดังทุกขังตั้งอยู่ไม่ได้ดับไปอนัตตาคือความไม่มีตัวตนหลุดพ้นด้วยความสงบทางใจธรรมะพระโพธิญาณฝากไว้อยากหาใครฝันใฝ่ในอนัตตานี่คื
หาไขว่คว้าช่างน่าเสียดายใกล้หลุดพ้นต้องมันฝึกฝนทนเอาช่วยให้เราพ้นการเกิดแก่เจ็บตายพระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมบรรยายไตรลักษณ์ให้นายอนิจจังทุกขังอนัตตานี่คือไตรลักษณ์ของเพื่อนมนุษย์ไม่มีสิ้นสุดเพราะกิเลสตัณหาสมไว้ในใจให้ทุกข์ทรมอุรากลับเสน่หาไขว่คว้าช่างน่าเสียดายใกล้หลุดพ้นต้องมันฝึกฝนทนเอาช่วยให้เราพ้นการเกิดแก่เจ็บตายพระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมบรรยายไตรลักษณ์ให้นายอนิจจังทุกขังอนัตตาเปลี่ยนผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพขึ้นทางสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเผยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดคือออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีทองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งผู้ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นทางนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินที
ปิติสุขไปทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคืนฟังทีร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองพุทธธรรมบรรเลงเป็นเพลงเพื่อชาวมวลชนชีวิตมืดมนสับสนจงมาฟังเพลงสิ่งร้ายๆในใจอย่าได้กลัวเกรงพุทธธรรมบรรเลงกำราบปราบให้ดับสูญขอยกพุทธธรรมน้อมนำใส่ในบทเพลงเศร้าเหงาวังเวงเอาเพลงสร้างสรรค์คำจุนฟังกันแล้วอย่ารอบอกต่อเป็นบุญขอให้ท่านคุณทั้งหลายบอกไปเถิดนาคำสอนพระองค์84,000 พระธรรมขันธ์ได้ทรงสร้างสรรค์เตือนใจไว้ทุกเวลาอย่าหลงมัวเมาจิตเฝ้าแต่ปรารถนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นชัดพุทธคุณเหมือนบุญที่มาชวนเชิญสาระพาเพลินชวนเชิญให้ทำเป็นทางฟังเอาไว้สดใสอุ่นใจเบิกบานพุทธธรรมตำนานท่องพุทธของพุทธองค์คำสอนพระองค์84,000 พระธรรมขันธ์ได้ทรงสร้างสรรค์เตือนใจไว้ทุกเวลาอย่าหลงมัวเมาจิตเฝ้าแต่ปรารถนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นชัดพุทธคุณเหมือนบุญที่มาชวนเชิญสาระพาเพลินชวนเชิญให้ทำเป็นทางฟังเอาไว้สดใสอุ่นใจเบิกบานพุทธธรรมตำนานของพุทธนำพุทธชน
พระกุมารมีชันษาได้5 วันพระราชบิดาสั่งการดังพระประสงค์ให้เชิญพราม108 คนมาเสริมทรงให้ทำนายองค์ลักษณะพระกุมารคัดเลือกหาพรามลือนามเพียง8 คนที่เลิศล้นวิชาอย่างเชี่ยวชาญทั้ง7 พรามทูลความนั้น2 ประการหากอยู่ครองบ้านเมืองนั้นจะเดชาจะได้เป็นพระเจ้าจากักรพรรดิรุ่งเรืองอำนาจราชศักดิ์นับขนาถ้าออกบวชเพียรบำเพ็ญภาวนาจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณแต่โกนทัญญาพรามณะได้ทำนายเป็นคนสุดท้ายทำนายพระกุมารจะต้องไปออกบวชเพศพรหมจรรย์อย่างเดียวเท่านั้นนิพพานเป็นอื่นไปกษัตริย์เจ้าจึงตรัสถามพราหมณ์ทั้ง8 คนพระโอรสตนบรรพชาสาเหตุใดเห็นนิมิต4 คนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตพราหมณ์ได้ถวายคำพระเจ้าสุดโทธนะคนึงพระทัยมิอยากให้พระโอรสออกบวชนำจึงมีบัญชาเด็ดขาดประกาศคำนิมิต4 ห้ามนำใกล้โอรสเราแล้วพราหมณ์ทั้งหลายก็พร้อมกันถวายพระนามพระกุมารว่าสิทธัตถะซึ่งมีความหมายว่าประสงค์สิ่งใดสิ่งนั้นย่อมได้ดังประสงค์และบรรดาขัตติยวงศ์ทั้งหลายที่ได้มาร่วมพิธีในวันนั้นต่างก็มีความปิติโสมนัสยิ่งนักจึงพร้อมใจกันถวายพระโอรสของตนสกุลองค์เพื่อเป็นราชบริพารของพระราชกุมารสิทธัตถะส่วนพระนางสิริมหามายาเทวีเมื่อประสูติพระบรมโพธิสัตว์เจ้าล่วงไปเพียง7 วันก็เสด็จที่วงคตไปบังเกิดเป็นเทพพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิตเทวโลกตามประเพณีพระพุทธมารดาทุกๆพระองค์พระเจ้าสุโธทนะจึงได้มอบหน้าที่การบำรุงรักษาเลี้ยงดูพระสิทธัตถกุมารให้เป็นภาระของพระนางประชาบดีพระนานางซึ่งในเวลาต่อมาพระเจ้าสุโธทนะก็ทรงยกขึ้นเป็นพระมเหสีพระนางประชาบดีโคตมีก็ทรงมีพระเมตตารักใคร่บำรุงรักษาพระกุมารเป็นอย่างดียิ่งถึงแม้ว่าต่อมาพระนางเจ้านั้นจะมีพระโอรสและพระธิดาถึง2 พระองค์คือนันทกุมารและรูปนันทกุมารีแต่พระนางก็ยังคงคอยบำรุงดูแลเจ้าชายสิทธัตถะด้วยตัวของพระนางเองส่วนพระโอรสและธิดานั้นพระนางได้มอบให้เป็นภาระหน้าที่ของพี่เลี้ยงนางนมทั้งหลายคอยบำรุงรักษาแทนพระนางตลอดมา พ
วันหนึ่งเป็นวันพระราชพิธีวัปปะมงคลแรกนาควันเมื่อฝนหล่นโปรยเม็ดมาตามกาลพระเจ้าสุโธทนะเสด็จออกงานพร้อมหมู่อมาตย์เหล่าราชบริพารโปรดเกล้าเชิญพระกุมารเสด็จไปงานนั้นด้วยห่วงใยเสด็จถึงยังมณฑลพิธีพื้นที่เหมาะสมสั่งพี่เลี้ยงนางนมเชิญพระกุมารพร้อมการถวายประทับนาทีร่มว่าเย็นยิ่งกิ่งใบผูกม่านรอบทิศอันวิจิตรทั้งนอกในส่วนองค์พระภูวนัยทรงจับคันไทยแรกนาพี่เลี้ยงนางนมนั้นอยากจะชมงานพิธีจึงจรลีนี้ห่างพระกุมารมาอยากจะดูฝีพระหัตถ์องค์พระราชาให้เต็มตาทรงไถนานั้นไกลไกลปล่อยเจ้าชายอยู่องค์เดียวหนึ่งประเดียวชั่วอึดใจแล้วค่อยมาดูแลใหม่คอยใส่ใจเหมือนทุกคราจึงพากันไปชมแล้วลืมเวลามีพากันรีบมาดังที่ได้ปรารภเพลิดเพลินอุราทุกนางเริงราดังหนึ่งว่าวเริงลมมวลชนมากมายมีต่างสุขสีสรานแสนระรื่นชื่นบานดังสวรรค์ผสมอุดมอุกฤษจิตใจฝ่ายองค์พระกุมารเมื่อการนั้นช่างเงียบงันเสด็จอุทาการนั่งสมาธิทันใดอานาปนาสติพลันปฐมฌานเกิดแล้วแน่วแน่ตะวันพันแปรบ่ายคล้อยเลื่อนลอยผ่านไปร่มไม้ว่านิลาเลื่อนหลบหลีกหนียังคงที่แม้ดวงสุริเคลื่อนย้ายพี่เลี้ยงนางนมมาเห็นกับตาประหลาดใจเขารบนบไหวอย่างนอบน้อมโดยพร้อมกันรีบกราบทูลพระสุโธทนาเรื่องครั้งกุมารองค์พระราชันเสด็จไปไม่ช้าทอดพระเนตรเหตุอัศจรรย์แล้วยกพระหัตถ์นั้นวันทาปิติโสมนัสล้นในพระกมลจอมราชาพร้อมเชิญพระกุมารมาสู่นาคเรศนิเวศวังเมื่อเจ้าชายสิทธัตถกุมารเจริญชนมพรรษาได้7 พรรษาพระเจ้าสุโธทนะทรงโปรดให้ขุดสระโบกขรณี3 สระด้วยกันคือสระบัวหลวงสระบัวขาวและสระบัวขาบให้เป็นที่เล่นสำราญพระทัยพร้อมพระสหายที่อยู่ในวัยเดียวกันเมื่อพระกุมารเจริญวัยอันสมควรจะได้รับการศึกษาศิลปวิทยาแล้วพระราชบิดาได้ทรงพาไปมอบไว้ในสำนักครูชื่อวิศวามิตรเพื่อทรงศึกษาศิลปศาสตร์ทั้งหมด18 ประการและพระราชกุมารก็ได้ทรงศึกษาศิลปวิทยาทั้งหมดนั้นจนเชี่ยวชาญแตกฉานในเวลาอันรวดเร็วมากจนสิ้นความรู้ของครูอาจารย์ที่จะสอนต่อไป
16 ชันษาที่ประสูติมาเจริญวัยพระราชบิดาครวญใครให้พระสิทธัตถานีได้อาภิเษกซึ่งพระเทวีอัครมเหสีผู้บดีจึงมีบัญชาให้สร้างเวียงวังปราสาท3 หลังเร็วไว3 ฤดูขึ้นใหม่ประภัยโอฬารนักหนาเสร็จแล้วส่งข่าวสารไปว่าให้เหล่ากษัตริย์วงศาถวายธิดาสกุลละองค์แต่กษัตริย์สากยะประยูรระยะว่ามิอาจถวายธิดาได้ดังประสงค์เพราะพระกุมารไร้วิทยาการศาสตร์ศิลป์สูงส่งยอมรับไม่ลงยังคงขัดข้องพระทัยด้วยเหตุนั้นพระกุมารจึงทรงแสดงศิลปศาสตร์อันชัดแจ้งสำแดงแกร่งกล้าเกินใครเหล่ากษัตริย์สากยะน้อยใหญ่อัศจรรย์ยิ่งนักจึงได้ยกพระธิดาถวายมิรอรีครั้งนั้นเจ้าชายสิทธัตถะได้นำศิลปศาสตร์หลายประการมาแสดงตลอดจนรับสั่งให้นายขมังธนูทั้งหลายนำสหัสถามธนูมาถวายแล้วได้ทรงแสดงศิลปศาสตร์เกี่ยวกับการใช้ธนูถึง12 ประการอันเป็นศิลปะที่ผู้อื่นหรือแม้แต่นายขมังธนูทั่วล่าก็ไม่สามารถแสดงการใช้ธนูเช่นนั้นได้จนกษัตริย์สากยราชทั้งมวลต่างยินยอมน้อมรับในความสามารถอันล้ำเลิศยิ่งใหญ่ซึ่งจะหาผู้ใดมาเสมอเหมือนมิได้จึงต่างยินยอมพร้อมใจยกพระธิดาของแต่ละท่านมาถวายเป็นจำนวนมากพระเจ้าสุโธทนะทรงขอพระนางยโสธราหรือพิมพามาอภิเษกเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะและเสวยสุขอยู่บนปราสาททั้ง3 ฤดูนั้นโดยมีดนตรีประโคมขับกล่อมแวดล้อมด้วยเหล่าดารุณีล้วนๆไม่มีบุรุษเจือปนบำเรอเปรอปรนทั้งราตรีทิวาการจนกระทั่งพระชนมายุได้29 พรรษาสิริสมบัติดังเทพสวรรค์ณปราสาทอันวิจิตรโอฬารทั้ง3 ฤดูทั้งพระพิมพายโสธราชายาพระทูสนมกำนันล้อมอยู่ชื่นชูคู่ขวัญฤทัยจวบจนวันหนึ่งพระสิทธัตถะเจ้าจึงสั่งการเสด็จประพาสพระราชอุทยานเพื่อชมพฤกษ์ไพรนายสารถีจัดราชรถหมดจดวิไลแวดล้อมอมาตย์น้อยใหญ่และราชขัตติยานารีทั้ง2 ฝากฝั่งระหว่างเสด็จดำเนินไปไตรฟ้ามากมายมุ่งหมายมาชมบารมีได้
ทอดพระเนตรเห็นคนแก่นั้นแย่เต็มทีหนังเหี่ยวย่นผมขาวโพลนฟันฟางไม่มีเป็นนิมิตที่เทพเทวาได้มาบันดลตรัสถามไปที่นายสารถีที่อยู่ใกล้นั้นว่าบุรุษอันร่างกายสั่นงันงกเงินพิกลเรียกว่าอะไรทำไมไม่เหมือนนานาบุคคลสารถีกราบทูลเบื้องต้นเขาเรียกว่าคนชราสดับคำพระองค์ทรงตรัสถามไปอีกว่าอันว่าคนชราที่เห็นนี้เป็นชั้นใดนายสารถีทูลว่าชราเมื่อมาสู่วัยไม่นานเท่าไรทุกคนหญิงชายต้องมรณาไม่นานเท่าไรทุกคนหญิงชายต้องมรณาเทวดาดลใจนายสารถีให้มีคำอ้างตรัสถามต่อไปไม่วางว่าอย่างเราพ้นไหมชรานายสารถีทูลไทยไม่มีใครในโลกาแม้พระองค์ทรงบุญญาไม่พ้นชราล่วงไปได้เลยแม้พระองค์ทรงบุญญาไม่พ้นชราล่วงไปได้เลยทำให้สังเวชไทยเหลือทีสั่งกลับทันทีไม่มีอารมณ์ชมเชยถึงวังแล้วยังคันหนึ่งถึงความชรามาเกยเงินทองเนืองนองขนาดไม่อาจนำมาชดเชยทดแทนได้เลยความชรานี่เอ่ยแน่นอนเลยไม่เคยเว้นใครความชรานี่เอ่ยแน่นอนเลยไม่เคยเว้นใครพระปิตุรงค์ทรงทราบความเร่งให้โฉมงามแน่งน้อยเสริมกายประดิษฐ์ประดอยเฝ้าคอยประโลมเจ้าชายหวังให้หรือไทยคลายวุ่นเป็นจักรมคุณผูกใจคนชราอย่าไม้มากล้ำกลายให้ได้เห็นเลยคนชราอย่าไม้มากล้ำกลายให้ได้เห็นเลยครั้นเมื่อพระมหาบุรุษเสด็จประพาสครั้งที่สองได้ทอดพระเนตรเห็นคนเจ็บซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานมากในวาระเสด็จประพาสครั้งที่สามได้ทอดพระเนตรเห็นคนตายทั้งครั้งที่สองและที่สามนี้ได้ตรัสถามนายสารถีตลอดมาซึ่งก็ได้รับคำกราบทูลถวายให้ทรงทราบเป็นอย่างดีโดยมีเทพพยดาดลใจให้นายสารถีกราบทูลไปตามนั้นเมื่อทรงเสด็จประพาสครั้งที่สี่ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นรูปบรรพชิตอันนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสมีอากัปกิริยาสำรวมสงบหน้าเลื่อมใสยิ่งนักขณะนั้นนายสารถียังไม่รู้จักว่าจะเรียกว่ากระไรแต่ด้วยเทวานุภาพดลใจนายสารถีจึงกราบทูลถวายไปว่าผู้นี้มีนามว่าบรรพชิตแล้วได้กราบทูลสรรเสริญคุณแห่งการบรรพชาด้วยเทวานุภาพบันดาลโดยละเอียดเมื่อทรงทราบแล้วก็ดำริว่าการประพฤติเป็นสมณะเพศนี้เป็นบุญพิธีกุศลธรรมอันประเสริฐสุนทรสถาพรอย่างแท้จริงควรที่เราจะถือเอาอุดมเพศนี้เป็นวิถีทางให้พ้นทุกข์ได้ดังนั้นจึงมีพระทัยบังเกิดยินดีรักใคร่ในการบรรพชาเป็นอย่างยิ่งและทรงตั้งพระทัยไว้ว่า
สักวันหนึ่งเราจะออกบรรพชาเป็นบรรพชิตอย่างแน่นอนจึงได้เสด็จต่อไปจนถึงพระราชอุทยานครั้นพอเสด็จไปถึงสถานพระราชอุทยานอันแสนตระการรื่นรมมวลรุกขชาติดาษอุดมทรงชื่นชมอภิรมพระหฤทัยทั่วพระราชอุทยานผ่านสวรรค์ทิพย์ละวันเทวาลัยไม้ผลไม้ดอกออกสวัยดอกพวงน้อยใหญ่ห้อยย้อยแกว่งไกววิไลลานเบญจปทุมโกสุมเกสรส่งกลิ่นขจรยั่วเย้าขมรร้อนรานทั้งสัตตบุตรสัตตบันเพื่อนพันสัตตบงกฎบุญทริกอรพินทั่วสะโบกขรณีเปี่ยมด้วยวารีที่ใสเย็นใจไม่สิ้นมัจฉาแวกวายวารินคณาสัตว์ออกหากินทั่วทุกชีวินในภูวดลหมู่โกกีฬาโกนจายุงทองร่ายรำร่ำร้องคือก้องกังวานพลอยหายกังวลเสด็จบทจรประพาสโจรสิ้นสกลทิวะสภาวานจวบจนเวลาสายันลงสงสนานในสะโบกขรณีนานใกล้ทีว่าก่อนหลับสิ้นดินดานเสด็จบทจรขึ้นพลันนั่งเหนือปราสาทมงคลอาจองค์พระมหาบุรุษราชกุมารทรงพระเกษมสำราญตามพระประสงค์จึงตรัสสั่งหมู่อำมาตย์และราชกัญญาเสด็จคืนนักขราก่อนอาทิตย์อัสดงทันใดนั้นท่านมีซึ่งมหาอำมาตย์นำราชสารอ่านประกาศจากพระปิตุรงค์ว่าพระนางพิมพามเหสีประสูติโอรสวันนี้สืบพระราชวงศ์สดับฟังจนสิ้นสุดพระราชสารที่อำมาตย์ถวายการอ่านจบลงจึงออกพระโอษฐ์ว่าห่วงเกิดขึ้นแก่เราแล้วเรื่องพันธนาอย่างรากแก้วก่อแวดวงพระกุมารประสูติมาจึงชื่อว่าราหุลแปลว่าบ่วงหนุนให้ใจพะวงครั้นเสด็จนิวัตถึงซึ่งนครินทร์ทรงประทับประทักษิณอย่างบรรจงเวียนขวาปรางปราสาทนั้นโดยรอบตามระบบประเพณีที่ดำรงขณะนั้นนางขัตติยราชกัญญาชื่อกีสาโคตมีเฝ้ามองพระองค์เห็นความสง่างามองค์อาจสง่าสิริวิลาศโสภาหน้างวยงงเลยมีหาไทยปฏิภาณรักรึงจิตก
กล่าวคำชมตามความคิดดังเจตจำนงเป็นราชบุตรของบิดามารดาใดเป็นพัสดานารีไหนได้จันลงช่วยดับเสียได้ซึ่งหาไทยทุกเจริญสีมีสุขยั่งยืนยงเมื่อพระโพธิสัตว์ได้ทรงสดับดังนั้นแล้วจึงทรงพระจินตนาการว่าพระน้องนางผู้นี้เห็นรูปสิริแห่งเราแล้วมากล่าวชมเราว่าจะดับเสียได้ซึ่งหาไทยทุกข์ของพระบิดามารดาและภริยาได้และสิ่งอันใดหนอเมื่อดับศูนย์แล้วจึงจะได้ชื่อว่าดับทุกข์ได้ในหาไทยพระองค์จึงทรงพิจารณาด้วยพระปัญญาอันปรีชาญาณฉลาดยิ่งแล้วก็เห็นจริงแจ้งประจักษ์ในขณะนั้นว่าเมื่อไฟคือราคะโทสะโมหะและสัพพกิเลสบาปธรรมทั้งหลายมีมานะและทิฏฐิเป็นต้นดับสูญสิ้นแล้วจึงจะได้ชื่อว่าดับหทัยทุกข์ได้เมื่อทุกข์นั้นได้ดับสูญไปจากใจย่อมได้พระนิพพานพระน้องนางผู้นี้มากล่าวสุนทรธรรมกถาให้เราได้สดับเป็นปฐมแห่งการค้นหาพระนิพพานซึ่งเราก็จักได้สละเสียซึ่งคฤหัสถ์ออกบรรพชาแสวงหาพระนิพพานในวันนี้และเราควรจะสนองซึ่งอาจาริยคุณแก่นางผู้นี้จึงจะเป็นการชอบที่ได้พูดให้เราเกิดพระสติเมื่อดำริดังนั้นแล้วพระองค์จึงทรงเปลื้องสร้อยพระศออันประดับด้วยแก้วมุกดามีค่ามหาศาลทรงให้ราชบุรุษนำไปมอบให้แก่นางเมื่อนางกีสาโคตมีได้รับเครื่องประดับอันล้ำค่ายิ่งนั้นแล้วนางก็เกิดสำคัญไปว่าเจ้าชายสิทธัตถะทรงมีพระทัยเสน่หาปฏิพัติในตัวของนางเป็นแน่แท้ทำให้นางบังเกิดพระโสมนัสปิติยินดีอย่างที่สุดจะประมาณได้มืดมาราตรีคืนนั้นมีสภาดนตรีพิเศษโอลาโคมไฟใหญ่น้อยติดประดอยห้อยแสงแรงจ้าหมู่มวลประชาร่วมใจพาเฉลิมฉลองพร้อมรับขวัญกุมารราหุลก็รถคู่บุญพระบาทจอมราชทั้งสองนวลนางสนมล้วนเลือชมเหลือลำงามผ่องร่ายรำร้องตามเสียงปีกลองก้องดังฉุดหาทายให้หลงไหลเสน่ห์แห่งนาติดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพลางมิให้ทรงวางว่างเว้นเป็นอยู่อาจินใจพระมหาบุรุษยามนี้ไม่ใหญ่ดีทุก
สิ่งสัพพะโภคินมุ่งทางหลุดพ้นสู่นิพพานทุกอันสูญสิ้นตัดห่วงมนทินสิ้นเข้าบรรทมทันทียังนำร้องรำกันรึงเริงปีของกลองรักดีดสีขยับประบันเทิงร่ายรำทะล้วนดำเกิงลีลาชั้นเชิงพาเริงสรานยวนให้เจ้าชายนั้นเริงรมสุขสมกามาดวงมานดื่มดำเบญจกามคุณให้หลงมุนเมามัวชั่วกาลไปไม่สนใจใยดีที่ขับขานจึงหยุดฟ้อนลงนอนพักเหนื่อยหนักพักแรงโดยทั่วกันหลับไปในราตรีการดังไร้วิญญาณกันดานชีวิตเกลื่อนกลาดเต็มราชวังขับข้างล้วนนางนารีเคยกายนอนกองกลางกอนหยุดฟ้อนนอนกลางราตรีสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ทรงตื่นจากนิทรารมในยามดึกสงัดได้ทอดพระเนตรเห็นนางสนมทั้งหลายนอนเกลื่อนกลาดหลับไหลในลักษณะอันวิปริตผิดกว่าแต่การที่ผ่านมาท่ามกลางดวงประทีปอันสว่างไสวไปทั่วปราสาทนั้นบางนางนอนกัดฟันบางนางนั้นนอนน้ำลายไหลบางนางผ้าปิดกายหลุดลุ่ยบางนางนอนละเมอบางนางนอนเผยอ้าปากอันผิดไปจากธรรมดาที่เคยพบเห็นซึ่งเหตุอันเทพพยดาบันดาลให้เป็นไปพระองค์ทอดพระเนตรไปทางใดก็เสมือนเรือนอาศัยในป่าช้าไม่น่าโสมนัสหันษาแต่อย่างใดกลับทำให้ทรงมีพระทัยเบื่อหน่ายยิ่งขึ้นจึงตัดสินพระทัยอย่างเด็ดเดี่ยวในขณะนั้นว่าเราจะออกบรรพชาณราตรีนี้จึงจัดแจงแต่งองค์ทรงภัตราภรณ์เสียบซ่อนพระขันมั่นคงแล้วก็เสด็จมาณทวารปราสาทแล้วตรัสถามไปว่ามีผู้ใดอยู่ข้างนอกบ้างขณะนั้นนายฉันนะซึ่งนอนอยู่ภายนอกได้ยินพระสุรเสียงจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระลูกเจ้าข้าพระพุทธเจ้านายฉันนะอยู่รักษาพระองค์ตรงนี้พระเจ้าค่ะดีแล้วถ้าเช่นนั้นท่านจงไปผูกม้าให้เราโดยเร็วเราจะออกบรรพชาในคืนนี้พุทโธเมนาโถขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถขอเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถขอเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าเจริญสุขสาธุชนญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย
กันอีกตามที่เราได้พบกันมาเป็นประจำคำว่าเป็นประจำก็เป็นประจำทุกวันอังคารตั้งแต่เวลาเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปตัวเจ้าวัดหนองตองมาพบกับญาติกับโยมในรายการธรรมะที่ชื่อว่ารายการธรรมะก่อนนอนหรือญาติโยมจะบอกว่ากล่อมนอนกล่อมหลับก็สุดแล้วแต่นะสุดแล้วแต่รายการนี้ออกอากาศณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาจริยธรรมศีลธรรม 104.50 ณ ที่วัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายอาตมาภาพต้องขอขอบใจนะในน้ำจิตน้ำใจของญาติของโยมประการสำคัญคุณโยมเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนเป็นผู้มีพระคุณต่ออาตมาเป็นอย่างมากเพราะว่ารายการนี้มันไม่ใช่รายการสดเป็นรายการที่บันทึกถ่ายลงแผ่นซีดีขอเมตตาธรรมจากเจ้าหน้าที่เปิดให้ญาติให้โยมได้รับฟังกันทั้งที่เวลานี้ก็เป็นเวลาพักผ่อนแต่ด้วยจิตใจอันประกอบด้วยเมตตากรุณาธรรมได้เสียสละโอกาสเวลาความสุขส่วนตัวมาทำกิจเปิดแผ่นซีดีหรือเทปรายการธรรมะก่อนนอนให้ญาติให้โยมที่อยู่ทางบ้านได้รับฟังกันเช่นเดียวกันต้องขอขอบใจต่อญาติต่อโยมทุกท่านทุกคนอันเป็นที่รักอันเป็นที่นับถือเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมที่ติดตามรายการนี้และให้การสนับสนุนให้กำลังอกกำลังใจตุเจ้ามาด้วยดีตลอดโอ้ธรรมาภาพได้ยินโยมบอกว่าฟังหลวงพ่อหลวงปู่เทศทุกวันอังคารตอนดึกแต่มาฟังแล้วมีความสุขใจมากมีความสุขใจมากโอ้กูได้บุญมากจึงมีความสุขใจมากสาธุนุโมทนาต่อญาติโยมทุกคนอาตมาก็ขอญาติโยมทุกคนผู้ฟังทุกท่านจงได้บุญเยอะๆจงเกิดปัญญาแยะสุดสูสังละพะเตปุญญังการฟังด้วยดีย่อมเกิดบุญสุดสูสังละพะเตปัญญังการฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญาเนี่ยตอนนี้แหละธรรมาภาพดีใจมีความสุขใจมากเพราะธรรมะนั้นเป็นศาสนคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าเราได้นำมาถ่ายทอดนำมาเทศเราก็ภูมิใจที่ได้เทศได้พูดให้ญาติให้โยมอันเป็นที่รักนับถือได้ฟังยิ่งโยมฟังแล้วใช้สติปัญญาของตัวเองนั้นตรึกตรอง
พิจารณาไปตามเนื้อหาสาระของธรรมะตัวเจ้าองค์นี้เมื่อดูแล้ววิเคราะห์แล้วว่ามีเหตุมีผลมีสาระนำปฏิบัติยิ่งเกิดผลอาตมาก็ได้บุญเยอะโยมก็ได้บุญแยะและโยมก็สามารถจะเผยแผ่ธรรมะได้ให้กับเพื่อนพ้องมิตรสหายทั้งหลายที่คุ้นเคยกันที่ชอบฟังธรรมะนี่ตอนกลางคืน4 ทุ่มขึ้นไปทุกวันอังคารฟังไหมตัวเจ้าหนองตองจัดรายการธรรมะก่อนนอนถ้าโยมคนนั้นตอบรับว่าจะฟังคงได้บุญแยะมีความสุขใจแต่คนเรานี้ญาติโยมมันนาจิตต่างจิตต่างใจต่างความคิดต่างความเห็นย่อมจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันไม่ฟังดึกแล้วธรรมะอะไรก็ไม่รู้ตุเจ้าอะไรก็ไม่รู้พระสมัยเดี๋ยวนี้เชื่อได้ยากไม่ฟังโอ้โยมถ้าโยมเจออย่างนี้โยมจะคิดยังไงอุเบกขานะโยมนะแผ่เมตตาไม่ฟังก็ไม่เป็นไรขอเป็นสุขเถิดนะอย่าโกรธอย่าเครียดเมื่อบอกใครแล้วเขาไม่ฟังเขาไม่เอาอย่าไปซีเรียสกับสิ่งเหล่านี้อย่าไปทุกข์ใจญาติโยมบางคนนี่ชวนคนนั้นคนนี้ไปวัดไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปทำบุญสุนทานเขาปฏิเสธว่าไม่ไปไม่ทำไม่ฟังปฏิบัติมันอะไรไม่เห็นมันได้อะไรขึ้นมาโยมเกิดอารมณ์โกรธเครียดอยู่ไหนจิตใจกระวนกระวายเสียเวลาที่ไปพูดให้มันฟังเสียใจจะไปเสียใจมันทำไมญาติโยมให้ยิ้มคนเรามันจะเหมือนกันหมดเป็นไปไม่ได้ไม่ว่าพระสงฆ์องค์เน้นและญาติโยมเพศไหนเพศใดก็ตามจิตใจมันจะเหมือนกันหมดเป็นไปไม่ได้เหมือนญาติโยมบางท่านนะไม่ใช่ทั่วไปหลวงปู่ทำไมไม่พักผ่อนดึกแล้วทำไมไปพูดธรรมะออกสถานีวิทยุอะไรนะหลวงปู่ไม่เหนื่อยหรือน่าจะพักผ่อนแต่มาก็ว่าขอบใจต่อคุณนะที่เป็นห่วงอาตมานะไม่เป็นไรแต่มาดีใจจะออกดึกยิ่งกว่านี้ก็ยังออกได้ไปตามเทคโนโลยีโยมทั้งหลายถ้าเราไปใส่ใจต่อคำพูดโยมคนนี้มันน่าพูดอย่างนี้นะไม่ใช่เรื่องของเขาทำไมมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของเราจะพูดธรรมะกี่โมงไม่กี่โมงสถานีไหนก็ไม่ได้เป็นหนักอกหนักใจใครถ้าพูดอย่างนี้คิดอย่างนี้เราเป็นทุกข์มากกว่าเขาฉะนั้นญาติโยมไม่ยิ้มเดี๋ยวเราก็สบายจิตสบายใจความทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้นภาษิตนี่ญาติโยมได้สอนไว้
อะโมคังทิวสังกริยาซึ่งแปลว่าไม่ควรปล่อยวันคืนล่วงไปเปล่าวันเวลานั้นมันผ่านไปเหมือนกับวันสงกรานต์หรือปีใหม่ของพื้นบ้านเรานี่มันก็จะผ่านไปและวันเวลาที่มันผ่านไปนั้นเราได้ทำอะไรบ้างได้พูดอะไรบ้างได้คิดอะไรบ้างแต่ทำพูดคิดนั้นมีประโยชน์ไหมเป็นบุญไหมนี่ต้องคิดถ้าว่ามันไม่มีประโยชน์ไม่เป็นบุญเป็นแต่บาปน่าเสียใจน่าเสียดายเวลาที่ผ่านมานั้นไปทำสิ่งที่มันเป็นบาปพูดสิ่งที่เป็นบาปคิดแต่สิ่งที่เป็นบาปแต่เวลานั้นญาติโยมไม่ได้ทำให้ใครเสียนะคนเราต่างหากที่ทำให้เวลาเสียชีวิตคนเรานี้ญาติโยมมันผ่านไปจากวินาทีเป็นนาทีจากนาทีเป็นชั่วโมงจากชั่วโมงเป็น1 วันจาก1 วันเป็น1 สัปดาห์จาก4 สัปดาห์ก็เป็น1 เดือนจาก12 เดือนก็เป็น1 ปีแล้วมันจะผ่านไปถึง12 เดือนไหมเนี่ยมันน่าคิดนะโยมนะฉะนั้นญาติโยมอย่าปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์คิดเสียนะโยมนะคิดจะทำจะพูดจะคิดอะไรดีนะต้องคิดให้ดีเพราะชีวิตของเรานั้นสังขารธรรมเรานั้นมันผ่านไปแล้วก็ขอคืนไม่ได้ไม่ว่าโยมจะอยู่ในสถานะใดตำแหน่งหน้าที่ใดจะมีเงินทองทรัพย์สมบัติจะมีอำนาจวาสนาจะมีอิทธิพลขนาดไหนไม่สามารถจะขอคืนได้คืนไปที่เก่าที่หลังมันไม่ได้มันผ่านก็ผ่านไปท่านทั้งหลายไอ้ตัวเนี้ยจะให้มันผ่านทางดีหรือทางไม่ดีนี่ต้องฝากไว้นะแต่อย่าเสียเวลาคิดมากนะโยมนะอย่าเสียเวลาเกิดมาทั้งทีต้องทำดีให้ได้จะตายทั้งทีต้องฝากดีเอาไว้เกิดมาแล้วอย่าให้วันเวลาเสียเปล่าอย่าให้เสียดีนะอย่าให้มีความชั่วอย่าให้มีบาปน่าเสียดายเวลาที่เราได้เกิดมาแล้วยังได้พบพระพุทธศาสนาคำสอนของพระองค์พระพุทธเจ้าท่านได้ชี้ได้แนะได้นำทางเส้นนี้เป็นทางบาปทางเส้นนี้เป็นทางบุญทางเส้นนี้คือทางแห่งความทุกข์ทางเส้นนี้คือทางความสุขท่านก็บอกได้ชี้ได้แนะได้นำญาติโยมเราจะเอาเวลาว่างเปล่าเสียประโยชน์หรือว่าเราจะละทิ้งความดีหรือเกิดมาชาตินี้แล้วก็ใช้เวลาที่มีที่เราเกิดให้คุ้มค่าในทางที่ดีขอบิณฑบาตให้ละบาปและหาบุญก็แล้วกันบางท่านบางคนบางองค์ก็พูดว่าบุญไม่มีไหนหรอก ไม่มีที่การทำบุญให้ทานไม่มีที่รักษาศีล
ไม่มีที่จะการเจริญเมตตาภาวนาบุญอยู่ในจิตในใจเรานี่แหละเราทำดีมันก็ได้บุญเราทำไม่ดีมันก็ได้บาปถ้าอยากจะถึงสวรรค์นิพพานได้ก็ต้องทำดีแล้วไม่ลงมือปฏิบัติเพียงแต่พูดมันจะได้หรือของทุกอย่างต้องมาจากเหตุเป็นปัจจัยเหตุดีเป็นผลดังดีเหตุชั่วเป็นผลในทางชั่วท่านทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจงทำดีเอาไว้ให้ได้ดีเรามีตายไปเนี่ยตายเป็น10เป็น20เป็นร้อยปีเขายังคิดถึงอยู่เหมือนหลวงพ่อหลายองค์นะครูบาอาจารย์หลายท่านญาติโยมหลายคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื้อชาติสัญชาติไม่ใช่คนไทยเป็นคนอินเดียเป็นแขกดับขันธ์ปรินิพพานไปได้ 2,568 ปีเข้ามานี่บุญบารมีของพระองค์ท่านธรรมะของพระองค์ท่านที่ได้สอนไว้มันยังไม่สูญหายทรงสภาพไว้อย่างใดก็ทรงสภาพไว้อย่างนั้นท่านทั้งหลายไม่มีใครสามารถจะไปแก้ไขสิ่งที่เป็นจริงได้จริงก็คือจริงไม่จริงก็คือไม่จริงบาปคือบาปบุญก็คือบุญจะไปแก้บาปต้องทำบุญถ้าอยากได้บุญก็ต้องสร้างบุญฉะนั้นคนที่สร้างแต่คุณงามความดีนี่จากโลกนี้ไปคนที่อยู่ทีหลังยังกล่าวขานถึงความดีของบุคคลนั้นอย่างสมเด็จพระนเรศวรบ้างองค์พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีบ้างบุคคลสำคัญนักบวชก็หลวงพ่อครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านจากเราไปตั้งหลาย10 ปียมลองคิดดูเผาสรีระร่างกายของครูบา2489ปีตัวเจ้าหนองตองเกิดเดี๋ยวนี้ตัวเจ้าหนองตอง78-79ก็แสดงว่าท่านครูบานั้นจากเราไปนั้น80 กว่าปีเมื่อมีชีวิตครูบาสร้างอะไรพวกเรารู้เรายังไม่ได้เห็นครูบาแต่เราเห็นคุณธรรมคุณงามความดีบารมีของครูบาเจ้าฉะนั้นคนจึงสร้างเหรียญสร้างอนุสาวรีย์รูปเหมือนครูบาทั้งภาพถ่ายเป็นที่ไหว้ที่สาเป็นที่สักการะบูชาของคนทั่วไปเราไหว้บุญบารมีความดีของครูบาเรายกย่องเชิดชูครูบาว่าเป็นนักบุญแห่งล้านนาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายนี่ความดีของครูบาเจ้าศรีวิชัยยังมีในจิตในใจของพวกเราทุกคนตัวเจ้าหนองตองก็ไม่เห็นองค์จริงหรอกไม่ได้เห็นองค์ที่เป็นจริงแต่อ่านดูประวัติผู้เฒ่าผู้แก่เล่าฟังบ้างดูอนุสรณ์ของครูบาที่สร้างบ้างสร้างทางขึ้นวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพโยมลองคิดดูถ้าเป็นยุคปัจจุบันจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ล่ะนี่ใช้แรงบุญแรงศรัทธาของพี่น้องชาวพุทธทั้งหลายผู้ที่ต้องการบุญคือความดีฉะนั้นครูบาเจ้าจึงนั่งอยู่ในจิตในใจของพวกเราทุกคนเพราะครูบาไม่ได้ปล่อยวันคืนล่วงไปโดยเปล่าโดยไม่ได้สร้างความดีทำดีให้ได้
จะตายทั้งทีต้องฝากดีเอาไว้เหมือนครูบาถ้าทำชั่วมัวหมองตั้งแต่เมื่อทำแล้วตายไปแล้วเขาก็โจทย์ขานกันตายเสียก็ดีไอ้คนนี้อยู่ไปก็รกโลกรกสังคมเป็นคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ทำก็ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายพูดก็ไม่ดีจิตใจก็สกปรกโหดร้ายสร้างแต่บาปแต่กรรมไม่ดีตายไปนั่นแหละดีแผ่นดินจะได้หนาขึ้นอีก1 คืบโอ้โหหลายคนเนี่ยเขาจะโจษจันแก่สิ่งไม่ดีเขาก็ไม่อยากจะพูดเพราะสิ่งไม่ดีมันเป็นอปมงคลพูดถึงสิ่งดีๆทั้งนั้นญาติโยมฉะนั้นก่อนจะตายต้องทำดีให้ได้ฝากดีเอาไว้น้ำนั่นญาติโยมถ้ามันขังอยู่ตนนั้นไม่ได้ระบายไปทางอื่นน้ำก็ต้องบูดต้องเน่าส่งกลิ่นเหม็นเหมือนสถานที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมที่อาตมาจะทำบุญวันที่20 เมษายนพุทธศักราช 2568นิมนต์หัววัดหัววา520วันที่18ก็เจริญพุทธมนต์สวดมนต์อบรมสมโภชตามประเพณีมีหนองน้ำใกล้ๆนั้นส่งกลิ่นเหม็นน้ำนั้นเราก็เอามาที่หนองและลำน้ำล้อมรอบวิหารมันมีกลิ่นเหม็นมากเพราะน้ำไม่ได้ขังไปที่ไหนไม่ได้ปล่อยไปที่ไหนขังอยู่กับที่มันก็มีกลิ่นก็เลยบอกให้เขามาสูบน้ำเก่าออกไปแล้วเอาน้ำใหม่เข้ามาแทนที่ก็สามารถดับกลิ่นเหม็นนั้นได้ฉันใดคนเราทั้งหลายนี้ญาติโยมถ้าจิตใจยังสกปรกโสมมไปด้วยความโลภความโกรธความหลงกามราคะตัณหาทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งไม่ดีแปดเปื้อนอยู่อกุศลเกิดอยู่ตลอดเวลาบาปความชั่วเกิดตลอดเวลามากเข้านิยมความชั่วมันระเบิดไปทำร้ายคนอื่นก็ได้โยมสังเกตดูลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวตัวเจ้าชกต่อยกันฆ่ากันเนี่ยเพราะอะไรเพราะความชั่วเพราะความไม่ดีมันขังไว้อยู่ในจิตในใจมันไม่ได้ระบายในที่สุดมันก็พังโยมจะมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองขนาดไหนก็ตามโยมเป็นชื่อของโยมหมดนะเงินฝากธนาคารก็ของโยมที่บ้านที่ดินไรจิปาถะเป็นของโยมหมดโยมตายไปชื่อหายหมดเขาเปลี่ยนชื่อหมดนานเข้านะเข้าขายสืบต่อกันไปก็เป็นของคนอื่นไปฉะนั้นญาติโยมมีชีวิตอยู่ความโลภความโกรธความหลงความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายอย่าให้เกิดในจิตในใจของเราใจมันมีมลมนทินแปดเปื้อนใจมันแปดเปื้อนใจมันสกปรกเพราะบาป เพราะกรรมชั่วต้องระบายล้างให้มันออกไปอย่าขังมันไว้ ความโลภความโกรธและความหลงมีเยอะมันระเบิดดังที่พูดไปเมื่อกี้นี้ขนาดลูกมันยังฆ่าพ่อฆ่าแม่ผู้ให้กำเนิดได้เพราะมันผิดศีลมันผิดธรรมมันทำชั่วยาบ้ายาอะไรมันเสพเข้าไปเนี่ย
จนมีภาพหลอนเกิดขึ้นฆ่าได้ทั้งแม่ทั้งผัวทั้งเมียทั้งพ่อลูกเต้าก็ฆ่าได้เต้าเจ้ามันก็ฆ่าได้ ไอ้ความชั่วเนี่ยมันโหดร้ายนะโยมนะฉะนั้นต้องระบายออกไปหมดเอาน้ำดีเอาบุญศีลบุญธรรมบุญกรรมฐานเจริญจิตภาวนาชำระขัดเกลาที่มันพอกพูนด้านจิตใจให้ใสสะอาดแล้วเราก็สบายนะลองนำไปคิดก็แล้วกันนะโยมนะต้องระบายอย่าปล่อยให้น้ำนั้นมันเน่าเพราะน้ำเน่าถ้าใจเน่านี่ญาติโยมเราต้องปล่อยวางใจนี่โยมทั้งหลายถ้าไม่ปล่อยวางนี่ใจเน่านะบางคนคิดถึงแต่เรื่องเก่าเรื่องที่ผ่านมาเป็นไม่รู้กี่ปีก็คิดบางคนคิดอาฆาตพยาบาทคนนั้นคนนี้จำได้ติดตาจำได้จิตใจจำอยู่ในบนสมองคิดจะล้างแค้นแก้แค้นอยู่ตลอดเวลาโอ้ยทุกข์มาตั้งหลาย10 ปีปล่อยวางบ้างเถอะญาติโยมทุกวันนี้เราทั้งหลายส่วนมากเป็นทุกข์เพราะเรื่องภายนอกเรื่องของคนอื่นเรื่องไม่ใช่เรื่องเราเอามาเป็นทุกข์บางคนเอาเรื่องเก่ามาเป็นทุกข์คับแค้นใจอยู่ตลอดเวลาอาฆาตพยาบาทคนนั้นคนนี้ต่อไปจะเลือกสภาเทศบาลหลายแห่งทั่วประเทศเดี๋ยวนี้ก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็คือคนนั้นไม่ต้องเอาคนนี้ไม่ต้องเอามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้บ้านกูมันไม่เคยมาช่วยกู มาไปช่วยแต่คนอื่นก็มันเห็นแก่ตัวจะให้เขามาช่วยมันก็เลยว่าคนนั้นไม่ดีก็ถามทันทีว่าใครไม่ดีกันแน่ญาติโยมลองนำไปคิดพิจารณาดูให้ดีนะลองคิดไปเขาหรือเรากันแน่ที่ไม่ดีฉะนั้นต้องปล่อยวางจากเรื่องต่างๆให้ได้ถ้าไม่ปล่อยวางย่อมเป็นความทุกข์เกิดขึ้นทันทีความทุกข์ก็จะขังอยู่ในจิตในใจฉะนั้นญาติโยมต้องรู้จักถอยบ้างเดินไปข้างหน้ามันเป็นหลุมเป็นบ่อมันไปไม่ได้มันเป็นอันตรายเรายังจะเดินอีกหรือมันต้องถอยสิ่งนั้นมันเป็นบาปต้องถอยสิ่งนี้มันเป็นบุญต้องเดินเข้าหาท่านทั้งหลายต้องถอยต้องห่างออกจากบาปจากสิ่งที่ไม่ดีฉะนั้นในปีใหม่นี่ถ้าโยมถอยจากบาปห่างจากบาปไกลจากบาปเดินเข้าหาดีๆเดินหาทางที่ดีเดินหาทางบุญโยมก็จะพบแต่ความสุขแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ในกรอบในขอบเขตของมันทำบุญก็ทำไปอย่าทำเกินกำลังของตัวเองแต่ขอถอยห่างจากบาปนะเคยกินเหล้าดื่มเหล้าก็ถอยออกมาเคยเสพยาเสพติดก็ถอยออกมาเคยฆ่าสัตว์ก็ถอยเสียเคยลักก็ถอยเสียเคยประพฤติผิดในกามในสามีภรรยาคนอื่นก็ถอยเสียเคยพูดโกหกตอแหลด่าคนนั้นติฉินคนด่าคนนั้นคนนี้พูดเพ้อเจ้อไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ถอยเสียห่างเสียญาติโยมอย่าเข้าใกล้อย่าเดินเข้าไปหามันอันตรายเขาบอกว่ามันอันตรายมันเป็นบาปมันไม่ดีมันเน่ามันเหม็นเรายังจะเดินเข้าไปหาอีกหรือโยมต้องถอยห่างออกมาบ้างนะ
ปัญหานั้นญาติโยมมันมีทุกคนปัญหามันมีทุกคนถ้าเกิดปัญหาอะไรก็ตามเราต้องใช้สติปัญญาคิดปัญหานี้เกิดจากสิ่งที่เราสร้างสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เกิดจากความอยากของเราก็ต้องถอยเมื่อเราถอยปัญหาเหล่านั้นมันก็สามารถที่จะหายได้แก้ไขได้โยมทั้งหลายมันง่ายแล้วทีนี้นะมันง่ายถ้าเราไม่ปล่อยวางไม่ถอยปัญหามันก็ยิ่งจะเกิดขึ้นหนักขึ้นฉะนั้นเรามีจิตบางอย่างนั้นต้องคิดให้ดีก่อนจะทำก่อนจะพูดก่อนจะคิดโดยมีสติว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันดีสิ่งที่เราพูดไปมันดีสิ่งที่เราจะกระทำมันดีเรารีบทำอย่ารอช้าอย่าผัดวันประกันพรุ่งโยมบางคนอยากจะทำบุญหลวงพ่อผมอยากจะทำบุญนะผมเชื่อว่าทำบุญได้ดีนะขอถูกลอตเตอรี่สัก2 ใบแล้วผมจะไปทำบุญแล้วเมื่อไหร่คุณจะได้ทำบุญคุณจะเอาความโลภความหลงนี่มาทำบุญด้วยหรือคุณลองคิดดูดีๆโยมลองคิดดูดีๆโยมบุญคือความดีละชั่วมีศีลมีธรรมเหมือนโยมนั่งฟังธรรมภาพก็ได้บุญแล้วสร้างความดีแล้วเนี่ยพอได้ฟังธรรมะจากตุเจ้าญาติโยมไม่ต้องลงทุนอะไรใดๆทั้งสิ้นโกรธใครอาฆาตพยาบาทใครให้อภัยได้บุญช่วยชี้แนะธรรมะให้คนละความชั่วทำความดีได้บุญรักษาศีลก็ได้บุญทำบุญก็ได้บุญฉะนั้นท่านทั้งหลายเมื่อคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันดีให้รีบทำแต่บางอย่างต้องรีบทำอย่ามัวแต่คิดก่อนไม่ทำสักทีคิดก่อนเลยไม่ได้ทำตายไปเสียก่อนมีหลายคนนะที่ไปคุยกับธรรมาภาพนะนี่หลวงพ่อถ้าผมมีนะถูกลอตเตอรี่ผมจะมาทำไหมพระธาตุที่หลวงพ่อจะสร้างนะจำลองจากพุทธคยากับหลวงพ่อพระเมตตาในพระธาตุนะโอ้ยมันพูดเราไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำเท่านั้นเท่านี้ล่ะเรามีน้อยเราก็ทำไปตามฐานะเราไปรอให้มันโรยให้มันถูกลอตเตอรี่ถูกหวยแล้วก็ทำแล้วเมื่อไรมันจะถูกหรือมันถูกแล้วมันอาจจะกลับใจก็ได้นะ มันเคยมีหลวงพ่อขอได้ขายที่นะจะซื้อรถถวายหลวงพ่อจะทำนั้นให้หลวงพ่อหายต่อมไปเลยเพราะขายแล้วลูกคนนั้นก็เอาเท่านั้นคนนี้ก็เอาเท่านี้อันนั้นก็ดีซื้ออันนี้ก็ดีให้คิดบุญให้อย่ามัวหลงเพลินเดินห่างวัดตัวอย่างชัดๆมีมากมายเข้าวัดตอนตายสายเกินแก้กรรมเข้าวัดยามเป็นผลบุญหนุนนำเข้าวัดยามเป็นจะได้เห็นแต่น้ำใจเข้าวัดยามตายจะได้เห็นแต่น้ำ
ำตาเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมะจากหลวงตาเสริมชีวาให้สุขสดใสยึดมั่นหลักธรรมคำสอนไว้ให้ขึ้นใจความดีรีบทำกันไว้หญิงชายอย่าได้นายนี้เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วยจิตศรัทธาบุญพาให้เราสุขีจะทำการใดนำใช้ในสิ่งดีดีทำบุญให้ทานวันนี้ไม่มีใครว่าใครชังสมัยก่อนประทับใจปู่ย่าตายายวันพระไม่เคยเบื่อหน่ายจำได้ไม่ลืมสักครั้งเหตุใดวันนี้มีคนเข้าวัดน้อยจังอยากให้เหมือนก่อนอีกครั้งฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครฝากเพลงเชิญชวนหญิงชายอย่าอายเรื่องการทำบุญ เ
ไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าชูตนชูองค์ได้เมตตาแผ่ปรมีมาเป็นนวโลกุตตรธรรมปกเก่าเกษาปกห่มหักษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเปื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มหักษาศรัทธาสาธุชนคนดีเท่าแก่อีป่ออีแม่ตั้งหลายทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังรายการสารธรรมยามบ่ายตั้งสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งออกอากาศจากวัดปากตางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่โดยเมตตาปรามีของครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้เมตตาเชื่อมสัญญาณลิงก์สัญญาณจากสถานที่จัดรายการคือวัดบรรพตสถิตที่อาตมาภาพจัดรายการอยู่ในขณะนี้ส่งไปยังสถานีในเครือข่าย
สายบุญของคลื่นสีขาวหลายสถานีโดยกันเนาะสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินโดยเมตตาของท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจสมปานเจ้าวาดวัดฝายหินผู้อำนวยการผอ.สถานีช่างเทคนิคสถานีทุกอย่างของสถานีวัดฝายหินอยู่ที่อาจารย์โมดแล้วก็สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมนะวิทยุการเขาสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางวัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสวาในเมตตาธรรมของหลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางได้เมตตาเชื่อมสัญญาณในนามคลื่นสีขาวออกอากาศมาจากต่างเมืองฝางต้วยน้องหือพี่น้องต่างแม่อายชัยประการฝางได้สดับรับฟังพร้อมกับศรัทธาสาธุชนหลายที่หลายแห่งต่างเชียงใหม่หลายอำเภอต่างลำปางหลายพื้นที่หลายอำเภอรับฟังพร้อมกันในเวลานี้ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสานงานเนาะสถานีวิทยุอีกที่หนึ่งของวัดหนองกายนะมี2คลื่นด้วยกันติมอบฮือกับตังคลื่นสีขาวได้ออกอากาศณเวลานี้ก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะหันความสำคัญในการเผยแผ่น้ำธรรมคำสอนผ่านตั้งรายการธรรมะนะของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งก็หมุนเวียนพัดเปลี่ยนกันมาจัดรายการตรงนี้เนาะท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรท่านอาจารย์ตุลุงยองท่านสามเณรลักษณ์ปัญโยนันท์และอีกหลายรูปหลายองค์ต้องขอบคุณทุกสถานีทุกครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์และศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้คือกำลังใจติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะทุกวันนะบ่เคยเบื่อบ่เคยหน่ายในการฟังน้ำฟังธรรมอันนี้เป็นลักษณะของคนผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมุ่งหวังการเจริญขึ้นแห่งจิตแห่งใจนะโดยอาศัยธรรมะการได้ฟังธรรมะทุกวันการฟังธรรมย่อมเกิดปัญญาเนาะแต่ละคนที่ฟังอยู่ก็อาจจะได้ปัญญาที่บ่เหมือนกันเมื่อเอามาเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมเกิดบุญเกิดกุศลเกิดประโยชน์แก่ตนตัวการฟังธรรมเป็นบุญกิริยาวัตถุอย่างหนึ่งการแสดงธรรมเป็นบุญกิริยาวัตถุอย่างหนึ่งการอนุโมทนาบุญที่ได้กระทำก็เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งเนาะศรัทธาชาวพุทธทั้งหลายนะครูบาอาจารย์ตลอดถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนนะการทำบุญการสร้างกองบุญกองกุศลที่เราได้กระทำปั่มเป่งนั้นสามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นได้โดยปกติแล้วเนาะศรัทธาเราได้ของไอ้อย่างมาได้กระทำไอ้อย่างไปมักจะไปชอบแบ่งให้คนอื่นอยากจะเก็บไว้คนเดียวอยากจะได้คนเดียวนะคนอื่นเนี่ยอย่างบ่ฮือมันเนาะ นางวิสาขามหาอุบาสิกาได้สร้างพระวิหารบุพพารามถวายแก่พระพุทธเจ้าในกรุงสาวัตถีสถามี2วัดด้วยกันวัดเชตวันของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีแล้วก็วัดบุพพารามของนางวิสาขามหาอุบาสิกา2วัดด้วยกันวัดของที่นางบุพพารามที่นางวิสาขาได้สร้างนั้นสถานางได้สร้างซื้อที่ดินแล้วก็มาปลูกสร้างมีห้องมีกุฏิมีที่พักมีศาลาธรรมสภาศาลาหลังใหญ่สำหรับแสดงธรรมเวลาที่ฝนตกนะเวลาที่ฝนตกเวลาที่แดดออกก็สามารถเข้าไปแสดงธรรมหรือว่าไปสนทนาธรรมกันในศาลาได้โอ้เป็นที่น่ารื่นรมย์สถานการก่อสร้างในสมัยก่อนนั้นก็ใช้ก่ออิฐถือปูนนี่แหละเนาะก่ออิฐเป็นห้องถึง500ห้องสถาน
โอ้คนตั้งหลายในวันเฉลิมฉลองตาลบ้านเฮาก็ว่าปอยหลวงเนาะปอยหลวงวัดปุพารามนั่นก็ป้ากันไปร่วมบุญร่วมกุศลอยากจะไปชื่นชมดูเขาได้เล่ากันว่าโอ้วัดปุพารามตินางวิสาขามหาอุบาสิกาได้สร้างนั้นงดงามอย่างยิ่งบ่แป๊บ่น้อยกว่าความงดงามของวัดพระเชตวันแต่ประการใดว่าอันเอาคนตั้งหลายก็อยากจะไปหู้อยากจะไปหานางงามแต่กางามอย่างใด ก็ปากันเดินต่างไปสถาคนที่หันตั้งหลายก็โอ้ดีใจงามแต่งามว่าวิจิตรพิสดารตระการตาสาธุสาธุนะนางวิสาขาก็บอกเอาอนุโมทนาบุญเอาเลยเนอะทุกท่านทุกคนอนุโมทนาบุญเอาเลยเนอะบุญนี้ขอเป็นบุญที่ข้าพเจ้านี่แบ่งให้กับท่านให้ได้เต้ากันวะนางวิสาขาจิตใจงดงามถึงได้เป็นได้เป็นเศรษฐีมาตั้งแต่น้อยนะศรัทธามีคาละเศรษฐีผู้เป็นบิดาผู้เป็นบิดาของนางวิสาขามหาอุบาสิกาเนาะท่านนันชัยเศรษฐีผู้เป็นบิดาเป็นเศรษฐีรุ่นต่อรุ่นมารุ่นต่อรุ่นมาพอมาถึงนางวิสาขานะออกเรือนไปก็มีทรัพย์สินมากมายมหาศาลติดตามตัวนางไปทรัพย์สมบัติในฝ่ายของสามีก็มีเยอะใช่ไหมก็ได้เป็นเศรษฐีเศรษฐีเป็นลูกของท่านนันชัยเศรษฐีก็มีทรัพย์มากอยู่แล้วไปมีสามีก็มีทรัพย์มากอันนี้เป็นว่าคนมีบุญเนาะคนมีบุญมาเกิดนะแล้วนางก็หุมทำบุญแห่มเป็นมหาอุบาสิกาอุบาสิกาผู้หญิงนี่ถือว่านางนี่เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายที่ทำบุญในพระพุทธศาสนาอย่างมากมายอย่างประณีตมีชีวิตอยู่ด้วยการทำบุญสุนทรทานได้กินได้ทานเท่านั้นสถาทุกวันของนางวิสาขาไปวัดตอนเจ้าก็เข้าไปวัดตอนบ่ายก็เข้าไปวัดบางครั้งบางทีก็ตอนค่ำคืนก็ไปฟังธรรมในวันพิเศษแล้วนางวิสาขาไปวัดบ่เคยไปด้วยมือเปล่าศรัทธาเข้าไปแล้วไปตรวจสอบไปดูแลพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพระติมาใหม่ก็จะไปถวายอาคันตุกะพัดพัดติอาศัยพระสงฆ์ที่อาศัยอยู่เก่าแล้วก็ไปตรวจสอบดูแลไปไปหากราบพระคุณเจ้ามีอะไรยังที่ดิฉันได้รับใช้ได้โปรดเมตตาแจ้งเน้อพระภิกษุใดเจ็บเป็นเย็นอุ่นก็ให้คนได้จดจื่อเสียงเรียงนามสถานที่เอาคีลานะเภสัชไปถวายนี่ศรัทธาดูแลอุปถัมภ์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกอย่างแม้แต่โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าศรัทธานางวิสาขาก็ไปกราบบังคมทูลถามปัญหาต่างๆไปฟังธรรมที่พระองค์ได้แสดงตลอดทุกครั้งไปที่ไหนมาก็ไปแวะถ้าพระพุทธองค์อยู่ก็ไปสนทนาธรรมด้วยถือว่าเป็นลูกใกล้ชิดอีกคนหนึ่งที่เป็นอุบาสิกาแล้วในวันติตานติอูถึงนี้ก็คือวันตานปอยหลวงวัดบุพารามก็มีเปื่อนของนางวิสาขาติดตามนางวิสาขาไปแต่ละครั้งที่ไปไหนนี่ก็มีบริวารติดตามบ่น้อยกว่า500นะจ๊ะ บ่น้อยกว่า500คนนี่บ่ธรรมดาแล้วเนาะสบ้านเฮายังมีถึง500ก็เนาะคนติดตามอันนี้ติดตามนางวิสาขาผู้ที่เป็นเปื่อนฝูงนี่ประมาณ500ว่าคู่เป็นบริวารอีกคนที่รู้จักมักคุ้นกันอีกปอเลี้ยงเอียงคำต่างๆพอทราบว่านางวิสาขาเปิ่นฉลองเปิ่นตานวิหารตานวัดบุพารามก็ป้ากันไปสถามีมหรสพการแสดงสมัยก่อนมันบ่ได้ตึงตั้งอย่างสมัยนี้เนาะเปิ่นแสดงการกระโดดโลดเต้นก็ออกอันยิมนาสติกอย่างโมเนกสถาเปิ่นแสดงให้คนทั้งหลายได้พอ
การลื่นเริงก็มีประมาณเนี้ยนะบ่ได้หนุ่งน้อยห่มน้อยไปเต้นอย่างคนสมัยนี้เนาะถ้าอย่างนี้ก็คงพระพุทธเจ้าคงบ่อนุญาตสดามีมหรสพลื่นเริงมีการแสดงมีการละเล่นต่างๆของคนนักแสดงเนาะที่เปิ่นไปร่วมแสดงความยินดีกับนางวิสาขาในวันนั้นสดามีเพื่อนของนางวิสาขาได้เดินต่างไปโดยนางวิสาขาอย่างที่กล่าวมาแล้วก็หันนางวิสาขานี่แสดงกิริยาอาการนะกิริยาอาการที่แสดงออกถึงความดีอกดีใจบ่เคยหันนางวิสาขาแสดงกิริยาอาการอย่างนั้นกำเตื้อปกตินางเป็นพระโสดาบันเนาะก็จะมีเป็นพระโสดาบันมาตั้งแต่น้อยกิริยามารยาทอย่างนี้จะเรียบร้อยประมาณว่าบ่มีฟ้อนบ่มีลำอย่างนี้แต่ครั้งนี้หันนางวิสาขาฟ้อนตั้งแต่หน้าวัดมาวะ ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าไปสู่วัดบุพารามได้ฟ้อนเข้ามาฟ้อนฟ้อนแอนหน้าตายิ้มแย้มจุ่มอึกบึกจุ่มบุญอิ่มบุญแล้วก็ประกาศปากก็บอกไปอนุโมทนาบุญด้วยกันเนอเอาบุญด้วยกันเนอข้าเจ้าแบ่งบุญให้ทุกคนทุกท่านวะในบรรดาเพื่อนของนางวิสาขาที่เดินต่างไปด้วยกันนั้นก็หันวัดบุพารามแล้วก็หันแล้วก็มันมีความปิติหันอย่างมางามได้งามว่าตึง500ห้องตึง5ชั้นวัดนี้เป็นวัดงามที่สุดเท่าที่เคยหันมานางวิสาขาได้ยินเปื่อนตีหันวัดบุพารามแล้วดีใจอย่างอันชื่นใจอย่างอันก็บอกเหมือนเดิมว่าเธอจงอนุโมทนาเอาบุญบุญที่ฉันทำนี้ฉันแบ่งให้หมู่เธอหมดเลยเปื่อนหลายๆคนของนางวิสาขาที่หันอย่างนั้นก็อนุโมทนาบุญและอนุโมทนาบุญเหมือนกับบุญที่ตัวเก่าทำเองสถาทั้งที่ไม่ได้ออกตังค์สักบาทนะ แต่พอเปิ่นบอกว่าเอาแบ่งเอาไปเลยบุญนี่ฉันให้เธอมีความรู้สึกว่าตัวเองได้สร้างได้ทำได้ช่วยนางวิสาขาอนุโมทนาบุญเอาบุญข้าเจ้าบุญของข้าเจ้าได้ร่วมสร้างร่วมหู้ร่วมหันการก่อร่างสร้างแปลงอย่างวัดว่าอารามที่สวยงามอย่างนี้ขอโดยบุญนี้ให้พระเจ้าในไปเกิดในสวรรค์ไปเกิดในวิมานที่สุขสำราญในเบื้องนาโดยเถิดว่าอันสดาแล้วก็บางคนบางพวกก็หันหญิงคนนั้นนะอนุโมทนาก็ไข้หัวใส่เธอมันได้ย่ายอย่างกับเปิ่นสักอย่างมันจะได้ฮื้อวะมันก็มีเพื่อนของนางวิสาขาก็ยังมีคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่เนาะสดามีคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่เหมือนกันก็มีความรู้สึกว่ามันจะไปได้อย่างอีกนะก็เลยบ่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญตัวบ่ได้อนุโมทนาบุญกับนางวิสาขาในการสร้างนั้นเท่าแต่ไปเอวด้วยเปิ้นบ่ได้ไปพอด้วยเปิ้นบ่ได้เจริญปอนโยมแม่ว่ายังได้ว่ายังได้24เนี่ยมาล่ะเพราะว่าไปโอนตังไปหมอ มากะใครหาทุกคนก็ถามเนี่ยยังได้เนี่ยยัง24เนี่ยแม่ก็ฮับเอาจริงกันหายหาลืมลืมแล้วเนี่ยแต่ตัวหมดเลยเนี่ยน่ากะไปกะแม่จะเอาห้องตานไปต้อยเนี่ยบอกว่าน่ะห้องตานต้องมาตันละเป็นอย่างมากินเพ่ปลาแกงหมูนั่นมาต้อยแม่เลยเขาวางกันก็มาแหละก็ต้องวางเราป้าเขามาด้วยเขาจะได้บุญด้วยกันน่ะน้องบอลน่ะว่างเขาจะได้บุญด้วยอีแม่น่ะน้องบอลมันก็ว่างแล้วบอกเอาอันนั้นมาตัวจิมอย่างก็มันขายอย่างน่ะกระท้อนเจ้า
เจ้าจัดรายการอยู่ได้แมนเดอร์สาธุนะสาธุค่ะวันที่24มาบ่ได้เนอะ พี่น้องโยมแม่อาบมนวันเล่ากุลอยู่สันทรายนะแม่โจสันทรายจะกี่ถึงไหนบางคนบางผ่องก็อนุโมทนาบางผ่องก็บ่อนุโมทนาแต่ว่าบางคนอนุโมทนาพอเป็นพิธีดีใจตัววัดที่เธอสร้างสวยจังเลยอนุโมทนาบุญตัวเนอะปากว่าอนุโมทนาแต่ใจก็ในใจว่าตังเอามาสร้างเอามาแปลงอย่างอิ่มได้ประโยชน์มายังนะสตังค์นะที่จะเก็บไปไว้ใช้อย่างอื่นนะบางคนมิจฉาทิฐิจะคิดแบบนั้นสถาบรรดา500 คนติดไปกับนางวิสาขานั้นผู้ติอนุโมทนาบุญจริงๆแบบตื่นเต้นแบบขนลุกขนพองนี่มีอยู่ 2-3 คนเท่านั้นอนุโมทนาปานกลางก็คืออนุโมทนาบุญแต่บ่คิดว่ามันจะได้บุญอย่างนั้นประมาณแหม 4-5 คนแล้วก็เหลือจากนั้นก็คืออนุโมทนาบุญเอาคือมันป้นปากไปต่ออันแต่ใจนี่บ่ได้เชื่อว่าจะได้บุญศรัทธาซึ่งก็ผลก็ปรากฏว่าในบรรดาเปื่อนนะที่อนุโมทนาบุญนะมีเปื่อนคนหนึ่งที่หันแล้วขนลุกขนพองมีความรู้สึกว่างามแล้วก็อยากจะได้บุญนั้นตัวอนุโมทนาบุญพอนางวิสาขาได้ว่าอย่างอันก็อนุโมทนาบุญเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังขอให้บุญนี้ข้าพเจ้าได้ไปอยู่สวรรค์วิมานเท่าเสวยสุขในสวรรค์วิมานซึ่งเมื่อนางกลับจากหันไปบ่กี่วันก็ได้เสียชีวิตไปสถาแล้วก็ปรากฏว่าได้ไปเกิดอยู่บนสวรรค์อยู่บนวิมานดาวตาวติงสาที่เท่าสกะเทวราชอยู่นั้นดูสถาแค่บุญติดไปอนุโมทนาบุญร่วมกับเปิ้นนางวิสาขาพอตายไปนะก็มาบอกคือนางวิสาขาหู้มาขอบคุณนางวิสาขาบอกคือนางวิสาขาได้รับทราบว่าตอนนี้เนี่ยฉันตายแล้วไปอยู่บนสวรรค์พุ่นเนอในภพดาวดึงติเท้าสกาเทวราชพระอินทร์อาศัยอยู่หันพระอินทร์ตึงวันเนอนางวะเนอเปื่อนอีกกันเนาะเปื่อนกันขอบคุณเธอที่อนุแบ่งบุญนั้นให้ฉันได้ร่วมอนุโมทนาบุญโดยบุญนั้นทำให้ฉันไปเกิดอยู่บนสวรรค์วิมานณบัดนี้ขอให้เธอจงเจริญรุ่งเรืองนักเมื่อเธอละจากโลกใบนี้ไปแล้วเขาจะได้ปะกันในสวรรค์จันดาวดึงนางวิสาขาก็นางวิสาขาก็ขอบคุณเทวดาที่มาบอกนะว่าตัวเองได้อนุโมทนาบุญแล้วไปเกิดบนสวรรค์แล้วก็เปื่อนนางวิสาขาอีกหลายคน4-5 คนที่อนุโมทนาบุญอย่างจริงจังก็ได้ไปเกิดในที่เดียวกันส่วนที่ปานกลางนะอนุโมทนาบุญแต่ว่าพอประมาณเนี้ยมีความรู้สึกดีแล้วก็อนุโมทนาบุญไปก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นที่ต่ำกว่านะส่วนคนที่บ่อนุโมทนาเลยนะหรือว่าอนุโมทนาโดยที่บ่ได้มีความตั้งใจพอมันผ่านไปหันเปิ่นสาธุโดยก็ว่าโดยเปิ่นบ่ได้คิดจริงจังอะไรอย่างนะบางคนก็ริษยาในใจตำหนิในใจโดยซ้ำไปก็เลยบ่ได้อย่างสักอย่างศรัทธาในเรื่องนี้นะการปฏิทานหรือว่าการอนุโมทนาบุญการอุทิศส่วนบุญก็จัดว่าเป็นทานอย่างหนึ่งเหมือนกันบุญที่เฮาทำแล้วที่บังเกิดในสันดานของเฮาสันดานก็คือในจิตใจส่วนลึกของเฮาอัญชนย่อมให้แก่คนอื่นย่อยยากนะโดยธรรมชาตินี้เพราะเหตุนี้ธรรมชาตินี้จึงชื่อว่าปฏิฐานะฐานะที่คนจะให้ใดโดยยากคือคนอื่นใดโดยยากนะถ้าให้ใดเรียกว่าปฏิฐานะปฏิฐานะใหม่เจตนาที่มุ่งหวังให้บุญอันบังเกิดแล้วในสันดานของตนมีความเป็นสาธารณะเพื่อชนเหล่าอื่นชื่อว่าปฏิฐานะเมื่อบุคคลการบูชาด้วยของหอมเป็นต้นแล้ว
ได้ให้ส่วนบุญคนที่โน้นหรือแต่ทรัพย์ทั้งหลายชั่วจักรวาลนี้พึงทราบว่าเป็นบุญกิริยาอันเกิดจากการให้ส่วนบุญถามว่าเมื่อบุคคลให้บุญซึ่งส่วนบุญนี้ให้ย่อมบุญย่อมบ่หมดไปหรือตอบว่าย่อมบ่หมดไปเหมือนอย่างว่าบุคคลตามประทีปให้โพรงอยู่1 ดวงแล้วก็ยังมีประทีป 1,000 ดวงแล้วก็ยังประทีป 1,000 ดวงให้สว่างโพรงได้เพราะประทีป1 ดวงนั้นใครๆบ่พึงพูดได้ว่าประทีปดวงแรกสิ้นไปแล้วแต่ว่าแสงสว่างแห่งประทีปดวงหลังๆกับประทีปดวงแรกรวมกันแล้วก็สว่างแสงสว่างมากยิ่งขึ้นฉันใดเมื่อบุคคลฮืออยู่ซึ่งส่วนบุญก็เช่นนั้นเหมือนกันชื่อว่าบุญทั้งหลายที่จะลดลงไปย่อมบ่มีย่อมมีแต่เจริญขึ้นเท่านั้นนี่เป็นพุทธดำรัสเลยนะศรัทธามาในสังฆนีในสังฆนีในสังฆนีสูตร ในข้อนี้ศรัทธาอย่างที่ใดอุจาเล่าบอกศรัทธาญาติโยมไปถ้าเฮาได้ตั้งใจให้คนอนุโมทนาบุญที่เฮาได้กระทำนั้นแบ่งปันไปให้คนอื่นนั้นมีบางคนก็กลัวบุญจะหมดกลัวบุญจะเสี่ยงบักกล้าที่จะเอาส่วนบุญให้กับคนอื่น อันนี้ก็เป็นขี้จิไปแหมอย่าง ขี้จิไปแหมอย่างก็มีนักนะศรัทธาบ่ฮื้อซ้ำบุญเฮาอุตส่าห์เนี่ยนี่ก็มีอยู่ความจริงแล้วนะในข้อนี้มีพระสูตรต่างๆรองรับอยู่หลายตีด้วยกันในข้อที่ว่าแบ่งบุญไปแล้วนี่บุญเฮาจะเสี่ยงไปก่อนจะเสี่ยงไปก่อน กว่าเสี่ยงเหมือนกับแบ่งของที่ได้มาให้คนอื่นกว่ามันเสี่ยงไปกว่ามันเสี่ยงไปแต่บุญนี้เป็นสิ่งพิเศษศรัทธาพิเศษวิเศษเนาะต่างจากการให้อย่างอื่นๆการให้บุญนี้บ่มือบดบ่มีสิ้นเปรียบไปแล้วก็เหมือนเฮาจุดประทีปหรือว่าตามเตียนเล่มหนึ่งขึ้นมาตามเตียนเล่มหนึ่งขึ้นมาแล้วก็บังเอิญว่ามีคนอื่นเนี่ยอยากจะตามเตียนแต่ว่าบ่มีอย่างจุดมาขอจุดมาตามที่เฮามาขอตามที่เฮาก็ให้เขาตามสถาตามคนที่หนึ่งตามไปเตียนมันก็อยู่เต่าเก่าคนที่สองตามไปก็เต่าเก่าแม้จะมอบจะปั่นให้คนมาตามเตียนตัวเฮานั้นถึง1,000 ดวงเตียนของเฮาก็บ่สูญหายแสงสว่างยังอยู่เหมือนปกติทุกอย่างแต่พิเศษยิ่งกว่านั้นวิเศษยิ่งกว่านั้นคือแสงสว่างที่คนอื่นมาร่วมตามเตียนตัวเฮานี่แสงสว่างมันจะมากขึ้นฉันใดก็ฉันนั้นบุญที่เฮาแบ่งให้คนอื่นไปนั้นกระแสบุญแรงบุญนั้นมันก็เปรียบเสมือนแสงสว่างที่เพิ่มปริมาณขึ้นด้วยบุญอันเดียวที่เฮาทำนั้นแบ่งให้คนอื่นได้โดยที่ว่ามันบ่หดบ่หายบ่เสี่ยงบ่มอดไปแล้วคนอื่นๆก็ได้บุญเช่นเดียวกับที่เฮาได้ศรัทธาอันนี้เป็นสิ่งที่พิเศษเป็นสิ่งที่วิเศษที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ศรัทธาหลายๆคนเฮามีความตระหนี่ที่บ่เหมือนกันเนาะบางคนตระหนี่เพราะบ่กล้าฮื้อทรัพย์เป็นตานบางคนนี้มีความเสียสละขึ้นมาน้อยฮื้อทรัพย์เป็นตานแต่ก็ยังตระหนี่ที่จะแบ่งบุญตานไปให้คนอื่นโดยความที่บอกว่ากลัวตานที่แบ่งให้คนอื่นนั้นบุญที่แบ่งให้คนอื่นมันจะสูญหายไปต้องเข้าใจเสียใหม่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะศรัทธายิ่งให้คนอื่นไปก็ยิ่งได้บุญยิ่งได้บุญยิ่งได้บุญยิ่งเพิ่มพลังบุญให้กับเฮามากยิ่งขึ้นความเป็นมาของการอุทิศส่วนบุญมีติมาติไปอย่างใดปฏิทานนะไมนี่นะมันมีติมาติไปในติโลกุตทสูตรคุถกนิกายข้อที่8ปรมัตถโชติกาอัตถกถาเล่าและอธิบายสูตรนี้ไว้ดังนี้ว่าสูตรนี้ทรงแสดงเพื่ออนุโมทนาแก่พระเจ้าพิมพิสาร
เนื่องในวโรกาสถวายสวนเบลุวันเฮพระบรมศาสดาและภิกษุสงฆ์ประทับจำพรรษาในกรุงราชคฤห์นี่ที่มาของสูตรนี้ภายหลังจากการถวายถวายคืนนั้นถวายพระเวลุวันคืนนั้นพระราชาได้ยินเสียงมนุษย์ร้องหวีดวิวน่าสะพรึงกลัวตั้งแต่หัวค่ำไปยันสว่างอุ้ยน่ากว่าฟังแล้วขนลุกขนพองหมานี่หอนฮับตลอด เนาะแต่เขาไปอยู่แต่นั่นก็ขนลุกขนพองเหมือนกันก็เสียแต่พอรุ่งเช้าขึ้นมาพระเจ้าพิมพิสารก็เสด็จไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระศาสดาก็ตรัสว่าพระบ่ต้องกลัวเนอะบ่มีภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับพระองค์หรอกบ่ต้องเป็นห่วงไปบ่ต้องกึดจะไปทำอย่างอื่นบ่ต้องกึดจะไปบวงสรวงหรือว่าไปไหว้ตรงโน้นตรงนี้อย่างต่างๆเนาะว่าเปิ่นเรียกว่าสมัยก่อนมีนะถ้ามีเหตุการณ์บดีอย่างอี้นี่เปิ่นก็เอาสัตว์เอาสิ่งมาสั่งเวยมาฆ่าเพื่อจะให้ตัวเองมีอายุที่ยืนยาวเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารก็พอจะไปแยะอย่างนั้นแล้วสถาแต่ความที่มีความเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปทรงถามพระพุทธเจ้าก่อนพระองค์ก็บอกว่าไม่มีอันตรายอย่างพระราชาเสียงที่ท่านได้ยินแต่คือเสียงร้องของยาเปรตอดีตก็เป็นญาติของพระองค์กับอกุศลโดยอิสาริษยาพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งแล้วก็และภิกษุสงฆ์ที่จึงปะอันตรายแก่ทานกินเองและก็ให้ลูกกินทานนั้นพ่องตายแล้วเข้าถึงนรกบัดนี้เกิดเป็นเปรตพวกเขามากุศลในทานที่พระองค์ได้ให้นั้นรุ่งเช้าพระถวายทานอีกครั้งหนึ่งเมื่อถวายทานแล้วพระราชาก็ถวายน้ำทักษิโนทกหลั่งน้ำในเวลาทำทานทรงอุทิศว่าขอทานนี้จงมีแก่ญาติทั้งหลายของเราด้วยเถิดตันใดนั้นสะบกคลณีดารดาษโดยดอกบัวก็บังเกิดแก่เปรตพวกนั้นเปรตพวกนั้นก็อาบแล้วก็ดื่มในสะบกคลณีนั้นระงับความกระวนกระวายความลำบากและความหิวกระหายได้แล้วก็มีผิวพรรณดุจดังทองปรากฏขึ้นพระพุทธเจ้าใจบุญญาฤทธิ์ของพระองค์นะทำให้พระเจ้าพิมพิสารได้หันเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นโดยพระราชาต่อจากนั้นพระราชาก็ถวายข้าวยาคู่ของเคี้ยวของกินเป็นต้นแล้วก็ทรงอุทิศทันใดนั่นเองข้าวยาคู่ของเคี้ยวและของกินอันเป็นทิพย์ก็บังเกิดแก่เปรตพวกนั้นเปรตพวกนั้นก็ปากันบริโภคของทิพย์เหล่านั้นก็มีอินทรีย์อันอิ่มเอิบลำดับนั้นพระราชาถวายผ้าและเสนาสนะเป็นต้นทรงอุทิศให้เครื่องอลังการต่างๆแก่เปรตก็มีผ้าทิพย์ยานทิพย์ปราสาททิพย์เครื่องปูลาดและที่นอนเป็นต้นก็บังเกิดแก่เปรตพวกนั้นสมบัติเหล่านั้นของพวกเปรตนั้นปรากฏทุกอย่างโดยประการใดพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงอธิษฐานให้พระราชาทรงหันโดยประการนั้นพระราชาทรงยินดีอย่างยิ่งจากนั้นพระศาสดาเสวยเสร็จแล้วจึงตรัสสูตรนี้เป็นต้นว่าฝูงเปรตปากันมายืนยังเรือนของตนสำคัญว่าเป็นของตนยืนอยู่ที่นอกฝาเรือนบ้างยืนติดทาง4 แพร่ง 3 แพร่งบ้างยืนอยู่ใกล้บานประตูบ้างดังนี้เป็นต้นในขุททกนิกายเปรตตวักปรากฏว่าพระสารีบุตรสนทนากับเปรตตนหนึ่งที่เข้ามาหาถามว่าท่านเป็นไผทำไมถึงมีรูปร่างเปลือยมีแต่ซี่โครงรูปร่างน่าเกลียดสูบผอมเป
รตเล่าให้ฟังว่าตนเองเกิดเป็นมารดาของท่านสารีบุตรบ่ได้ให้ทานมีมิจฉาทิฏฐิบ่ได้บำเพ็ญกุศลเลยเมื่อตายไปแล้วจึงเสวยวิบากในนรกภูมิแล้วก็สิ้นวิบากมาเกิดเป็นเปรตจึงได้ทุกข์ทรมานเช่นนี้ขอให้ท่านจงให้ทานแล้วอุทิศส่วนบุญมาให้แม่บางเถิดสถาขนาดว่าเป็นอดีตแม่ของพระสารีบุตรในชาติก่อนนะมีมิจฉาทิฏฐิพระสารีบุตรจึงปรึกษากับพระโมคคัลลานะพระอนุรุทธะและพระกัปปินะแล้วก็ให้สร้างกุฏิ4 หลังถวายกุฏิทั้งข้าวและน้ำแก่พระสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้ง4อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่มารดาในทันใดนั่นเองวิบากก็คือข้าวน้ำและผ้าที่เกิดจากผลจากการทำนั้นก็เกิดขึ้นอันนี้เป็นผลแห่งทักษิณาทักษิณาที่พระสารีบุตรได้ทำแก่เปรตผู้เป็นอดีตแม่ในชาติก่อนหลายคนก็ถามว่าท่านอาจารย์เปรตนี่มีหลายชนิดนะเปรตชนิดใดที่รับส่วนตานได้ในคำถามนี้พระนักเกษณเถระได้วิสัชนาปัญหานั้นอันพระเจ้ามิลินถามแล้วดังนี้ว่าพระเจ้ามิลินพญามิลินนั่นถามพระคุณเจ้านักเกษณพวกทายกทั้งหลายนี้ได้ฮือตันแล้วก็มักอุทิศแก่ผู้ล่วงลับไปก่อนแล้วว่าบุญนี้ขอจงถึงแก่คนเหล่านั้นดังนี้คนที่ล่วงลับไปก่อนแล้วนั้นย่อมได้รับผลอย่างพ่องเพราะเหตุแห่งการอุทิศนั้นบางหรือไม่พระนาคเกษณก็ถวายพระถวายพระพรมหาบพิตรพวกเขาพวกที่เข้าถึงนรกนั้นบัดได้รับว่าพวกที่เข้าถึงนรกนั้นบัดได้รับพวกไปสวรรค์ก็บัดได้รับพวกไปกำเนิดเดรัจฉานก็บัดได้รับบรรดาเปรต4 จำพวกเปรต3 จำพวกคือวันตาสิกเปรตคุปิปาสิกเปรตนิชามะตันหิกเปรตบัดได้รับปรทัตตูปชีวิเปรตเท่านั้นย่อมได้รับพวกปรทัตตูปชีวิเปรตแม้เหล่านั้นต่อเมื่อระลึกได้นั่นเชียวจึงจะได้รับหมายความว่าเปรตก็ต้องระลึกได้ตัวว่าญาติพี่น้องนั้นทำบุญไปหาแล้วก็อนุโมทนาบุญถึงจะได้รับก้อนอันก่อมได้รับเก่าเสียถะปรทัตตูปชีวิเปรตเท่านั้นย่อมได้รับก็เปรตมี4 จำพวก4 จำพวก3 จำพวกนั้นวันตาสิกเปรตคุปิปาสิกเปรตนิชามะตันหิกเปรตบัดได้รับสถา3 เปรตนี่บัดได้รับเปรตประเภทสุดท้ายคือปรทัตตูปชีวิเปรตเท่านั้นที่จะได้รับส่วนบุญที่เฮาอุทิศไปให้เขาก็บอกว่าญาติของเขาจะไปเป็นเปรตชนิดใดทำบุญไว้ก่อนดีกว่า ดีกว่าบ่ได้ทำดีกว่าบ่ได้ส่งไปให้คำว่าพวกไปสวรรค์บ่ได้รับพระเถระกล่าวหมายเอาทั้งพวกไปสู่ความเป็นเทวดาทั้งพวกไปสู่ความเป็นมนุษย์เปรตจำพวกหนึ่งชื่อว่าวัปปิกะพระอัตถกถาว่าอาเจียนของที่เขาเข้าไปออกมาหมดทุกอย่างที่ของกินตกถึงท้องคนเปรตประเภทนี้วันตาสิกเปรตนี่กินอย่างเข้าไปก็อาเจียนออกมาหมดบัดใดเปรตจำพวกหนึ่งชื่อว่าคุปิคุปิปาจื่อเป็นภาษาบาลี คุปิปาสิกเปรตพระอัตถกถาก็ว่ามีแต่ความกระหายน้ำกำเริบหรือว่าครอบงำแม้ได้น้ำแล้วก็บ่อาจจะดื่มเข้าไปได้โอ้ยทรมานอยากกินน้ำกระหายน้ำตลอดแต่พอได้น้ำมาก็บ่สามารถจะดื่มไปได้ว่าเปรตจำพวกหนึ่งชื่อว่านิชามะตันหิกะเปรต
พระอัตถกถาก็ว่ามีความอยากแผดเผาร่างกายอยู่ตลอดเปรตจำพวกอันนี้ก็กินยังบ่ได้เหมือนกันนะความอยากหิวโหยเผาแผดเผาร่างกายตลอดเปรตจำพวกหนึ่งชื่อว่าปรทัตตูปชีวีพระอัตถกถาเพิ่นก็อธิบายว่าอาศัยบุญที่ผู้อื่นอุทิศไปให้เป็นเครื่องเลี้ยงชีพก็พวกปรทัตตูปชีวีเปรตเหล่านั้นพอพวกญาติในภพก่อนได้ทำบุญอุทิศบุญกุศลไปให้ว่าขอทานที่ข้าพเจ้าให้ในครั้งนี้จงตกถึงแก่พวกญาติผู้ล่วงลับไปก่อนหน้านี้เถิดดังนี้เกิดอนุโมทนาบุญที่เขาอุทิศให้นั้นแล้วก็ย่อมได้รับบุญนั้นเลี้ยงชีวิตอยู่ได้เพราะเหตุนั้นพระเถระจึงกล่าวว่าต่อเมื่อระลึกใดนั้นเทียวจึงจะได้รับดังนี้ก็คำว่าระลึกใดในที่นี้พระเถระกล่าวหมายเอาการที่พวกเปรตนั้นทราบแล้วก็อนุโมทนานั่นเองสถาในอังคุตรนิกายทัสกนิบาตพระศาสดาตรัสวิสัชนาปัญหานี้อัญชานุสะโสนีพราหมณ์ถามแล้วโดยทรงชี้แจงไปตามลำดับแล้วสรุปว่าดูก่อนพราหมณ์ทานนั้นย่อมสำเร็จผลแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่ในปิติวิสัยปิติวิสัยนี่แลชื่อว่าฐานะดังนี้องค์ประกอบสามที่เปรตจักได้รับการอุทิศจริงอยู่ทักษิณาย่อมสำเร็จผมคือผลในขณะนั้นใดก็ด้วยองค์สามคือด้วยการอนุโมทนาด้วยตนเองของเปรตทั้งหลายหนึ่งด้วยการอุทิศของผู้ให้หรือว่าทายกทั้งหลายหนึ่งโดยการถึงพร้อมแห่งทักขิณัยบุคคลหนึ่งนะอันนี้ก็คือมีการฮื้อมีการฮื้อเมื่อมีการฮื้อก็ต้องมีผู้ฮื้อเนาะเมื่อมีการฮื้อแสดงว่าต้องมีผู้รับเนี่ยมีผู้รับและผู้ให้แล้วก็ผู้ให้นั่นตั้งใจอนุโมทนาหรือว่าตั้งใจอุทิศบุญไปให้กับเหล่าเปรตแล้วก็เปรตก็ได้อนุโมทนาองค์สามประการนี้ถึงพร้อมก็แสดงว่าเป็นอันส่งไปรษณีย์ไปถึงแสดงมีผู้ส่งมีผู้รับนะแล้วก็ผู้ส่งนี้ได้ตั้งใจอุทิศไปให้ผู้รับนั่นเองสถาเนาะการอุทิศขอทานนี้จงมีแก่ญาติของพวกเราก็คืออิทังโวยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโยด้วยเจตนาอุทิศอย่างนี้ขอทานนี้และขอทานนี้แลจงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายขอญาติทั้งหลายจงได้รับความสุขเถิดนะปรมัตถทีปณีอัตถกถาคุตกนิกายเปตวรรคหรือใช้ในบทกรวดน้ำอุทิศนาทิฐานะคาถาเป็นต้นว่าอิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุนุตตลาอาจาริโยปการาจะยาตะมิตาสคาจะเมเนี่ยสถาเป็นต้นดังนี้ก็ได้เนาะปัตตานุโมทนาการอนุโมทนากุศลที่คนอื่นทำก็จัดเป็นตาลชื่อว่าปัตตานุโมทนาใหม่พระอัตถกถาว่าเป็นเครื่องอนุโมทนาบุญที่คนอื่นถึงแล้วเจตนาอนุโมทนายิ่งซึ่งบุญที่คนอื่นให้แล้วแม้ยังบ่ได้ให้โดยจิตที่ปราศจากมลทินหรือความตนีชื่อว่าปัตตานุโมทนาบุญกิริยาที่เกิดจากการอนุโมทนาด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญที่บุคคลอื่นให้แล้วหรือว่าด้วยการเปล่งวาจาว่าสาธุสาธุสุทธุหรือว่าสุทธุดีแล้วดังนี้นะคือลักษณะการอนุโมทนาปฏิทานะและปัตตานุโมทนาถึงการสงเคราะห์เข้าในทานเพราะมีสภาวะเหมือนกับทานนั้นจริงอยู่แม้ทานก็เป็นปฏิปักษ์กับอิสสาใจคำว่าสระอิสอเสือแล้วก็สอเสือสระอาอิสสาและมัจฉริยะนะบรรเทาใจคำว่าอิจฉาเนาะชอชิงแต่ภาษาบาลีนี่ใจคำว่าอิสสา
และมัจฉริยะเพราะฉะนั้นเมื่อมีลักษณะเป็นอย่างเดียวกันมีปฏิปักษ์เหมือนกันจึงสงเคราะห์เข้าในบุญกิริยาวัตถุข้อที่เรียกว่าทานะใหม่นะสัทธาพอเวลาตอนนี้ไอ้อย่างนี้15:50 นาทีแล้วปั่นเวลาให้โทรสักน้อยเนาะก่อนที่จะเช็คเสียงว่าชั่วโมงต่อไปท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตได้เข้าก่อนเนาะถ้าบ่ได้เข้าก็จำเป็นต่อไปแหมถ้าเปิ้นได้เข้าก็ได้พักผ่อน 0808844173เนอะ0808844173ศรัทธาญาติโยมเบอร์นี้เบอร์เดียวเนาะโทรเข้ามาโทรมามาจาแสดงผลการรับฟังว่าเป็นอย่างใดแม่โยมแม่บัวพัดกุลันแม่โอมมาเลยเนอะเหตุการณ์กาบแทนพม่าใช่ไหมแม่จงดีแจ้งให้ทราบแล้วเนอะเจ้านั่นแม่นั่นโทรไปหาแม่ท่านมหาละกะแม่หยังแม่ตามันบอกไปโทรไปหาแม่ตาแม่ท่านมหาโดยขอโทรเจ้าเหรอตำบัญชีได้หรอถ้าจะโทรแล้วก็แม่คำแดงของมีก็โทรมาแล้วแม่ตาก็ถ้าจะโทรมาแล้วเนาะแม่ตาคือเนี่ยเจ้าก่อนนะแม่คำดินเธอนะเจ้าโทรมาแล้วอีแม่นี่เป็นบ้านนี่ฝนตกแล้วขนาดนั้นเว้ยเจ้าได้ยินทุกปีเลินว่าฟ้าห้องฟ้าค้างฝนตกตึงตั้งอีละลำปางห่อนเนี่ยอย่าไปใหญ่ไปอยู่ฝั่งนี่แล้วฝนดีล่ำวันนั้นมาได้ปัดฝนจะกำแม่มาได้มาข้าปันหน่อยนั่นเห็นมันแค่การเนาะวันนั้นนี่แม่กำได้มาแม่จงดีกำได้มาน่ะจะโอนตามเพื่อได้กันพร้อมที่ได้จงดีค่ะเจ้าอีแม่ได้3,000 ปลาย 4,000 พวกก้าของอีแม่นี่ของแม่จงดีเชื่อกันท่าเนาะสาธุเนอะแม่เนอะขอบคุณหลายๆเนอะได้มาหักหมดกันเนอะจ้าบุญหักษาอีแม่บุญหักษาอีแม่เนอะสาธุเจ้าเจริญพร2958เจริญพรเพราะดักปิงเย็นวอยอย่างใดกันกานมัสการจังได้ยินแล้วได้ยินกะตัวนะกำบังจ้าอันนี้มันคนนั่นกะฝังกะนี่ฝังวุ้นกันไหนนี่ไม่ใจได้ดอนสเก็ตจังนำสกุลลำจวนตั้งฝังก็มีนะกะแม่บอกว่าดีกาวัดนักกวางนะดีจังเลยเจ้าแม่ก็อยากทำบุญกับพระเจ้าห้องเนาะตอนนั้นที่วัดแม่มีแต่แม่ก็ป่วยเนาะได้หอมอยู่เช้าฝากไปดีใครให้เดี๋ยวจะหอมพระมหาหอมลงทานเนาะเดี๋ยวกันโอนเลยเนาะครับหลังวันที่24พวกเขาจะได้อันนี้ที่เบอร์ธนาคารนี่536-309-5491แม่นก่อนเดี๋ยวก่อนว่าเพราะตอนนี้เขาว่าจะเอาเบอร์ของงานวัดนากวางนี่นะให้เพิ่นโอนเข้าหั่นเลยอีกค่ะแม่อันก็ได้เจ้าจะดีกว่าเนาะเดี๋ยวรอเขาเอาเบอร์นั่นก่อนตอนนี้ก็ให้ฟังบ่ได้แต่จะฮับตั้งแต่วันที่24ไปให้ท่านฟังไว้บ่ได้เนาะจะเอาวันที่24หลัง24ก่อนเราฟังเทศมหาชาติอยู่เจ้าได้เจ้าหลัง24ก่อนเนาะจ้าสาธุแม่นมัสการเจ้าที่หลัง24ก็เพราะว่า24นี่จะมีงานเนาะถ้าเขาประกาศงานซ่อนงานเดี๋ยวศรัทธาญาติโยมงั้นเดี๋ยวไอ้นั่นก็ดีฮ้อมนี่ก็ดีขอบคุณหลายๆเนอะศรัทธางานตั้งทำหลวงเตดมหาชาติเวชสันดรชาดกนะถูกที่วันยกที่2วันที่เจริญพรแม่ย่านวลยอดคำปัน
ไม่ปลาเจ้าวันนี้ออกเจ้าแต่ เจ้าแม่ วันนี้ขี่ปันซุกแม่อ่ะเอ้าจะได้ฝนตกกะไปเก็บเมียงแล้วก็เที่ยวฮานอยเดี๋ยวมีจุกหัวเขายิบไป6 เข็มเลยนั่นช่วยมันจะได้เจ็บก็น้อยเดียวได้มันได้เมียงจ้ากับติกมาไปอนามัยไปยิบเที่ยว6 เข็มก่อนเนาะให้เหรอฮะให้ก็ไม่มาให้นึกว่าให้อีอยู่มาให้แม่ไม่ได้มาให้แม่อดให้น่ะอดเอาเนอะอดเจ็บตัวกินยาแก้ปวดเถอะเนาะจ้าไปให้โดนน้ำมันจะได้หายเร็วๆจ้าซายิบแล้วก็ดีละแม่ยิบแล้วมันหายเร็วจ้าแผลมันจะบางแผลมันจะบานี่สาธุเนอะมันได้ว่าสาธุว่าเจ็บนั่นนะสาธุก็ขอให้ดีแล้วนะได้ฟังธรรมเจริญปอนแม่ศรีนวลอีย่าว่าไดอีแม่ย่าว่าจังไดแม่ย่าศรีนวลวงชมพูบ้านห้องกอกโอ้โทรศัพท์บัดดีก็ว่าไดนี่หึโอ้ยังโหนสักเตี่ยฮะแม่โทรอันแม่ยาได้กะแม่ถึงเงินขันแก้วเป็น300ได้เลยทำหมาดขันแก้ว200ทำหมาด100วันที่24นี่มัดด้วยไผมาด้วยแม่คำมีกะแม่นี่ผมโทรไปที่ข้างอาจารย์ประกาศมาด้วยแม่คำมีกะอันแม่จะไปรถน้องยายดีละแม่จะเอาขวาไปให้ตัวเจ้านิรันดร์ด้วยงัดกับตัวจันนิรันดร์แหละอาจารย์นิรันดร์หมดว่าเพิ่นจะมาเมื่อวันนั้นดีกะแฟนคลับเพิ่นเยอะอาจารย์นิรันดร์คำนี้มันจะไปต้อยไปหมู่มันจะไปจะได้หมู่โอเคเนาะสัตว์มาแน่นอนสัตว์ตัวบ้าวจะไปลูกบ้าวไปต้อยหาที่อยู่วันตาดาค่ะดีกะขอบคุณนี่แมนเดอร์อันที่กาอาจารย์ลืมไปละฮะรดน้ำกับนั่นแหละวันนั้นอาจารย์เอาขึ้นมาแล้วเจ้าแม่เอาขึ้นวันปุ่นเจ้า500ก็3ก็400บ่เนี่ยเขาได้ออกไป500เองแม่ให้เปิ่น500 2อย่างเจ้าแม่เอาขึ้นปุ่นเจ้าสัตว์แม่นะเจ้าบุญรักษาโยมแม่นี่นิ่มหุมฮือประกาศหุมฮือประกาศนะศรัทธาญาติโยมตอนนี้พักเบรกสักกรรมเนอะเดี๋ยวจะเช็คเวลาของต่อไปชั่วโมงต่อไปว่าท่านอาจารย์พระครูสิริได้เข้าก่อถ้าบ่ได้เข้าก็คงจำเป็นต้องมานั่งยาวเข้าต่อถ้าเปิ้นได้เข้าก็จะได้ให้เปิ้นได้เข้าต่อไปเนาะศรัทธาในช่วงนี้พักแป๊บหนึ่งน้องๆหน้าหนาวนี้ไปแอวเหนือเฮาพักที่นี่บ่รีสอร์ทนี้ดีขนาดมีเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สเอาไว้ให้พร้อมแต่ก็ต้องระวังเนอะเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สมีคนตายมาหลายรายแล้วจะอั้นเลยกะอ้ายก็นึกภาพเอากะเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สในห้องน้ำถ้าบ่มีพัดลมดูดอากาศการหมุนเวียนของออกซิเจนมันจะดีได้จะใดในเมื่อการเผาไหม้บ่สมบูรณ์ก็เกิดการสะสมแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์สูดดมเข้าไปมันจะไปจับกับเม็ดเลือดแดงและทำให้เม็ดเลือดแดงจับกับออกซิเจนได้น้อยลงเมื่อออกซิเจนเข้าบ่ถึงปอดก็จะย่าให้คลื่นไส้เมาหัวหายใจยากจนถึงขั้นเป็นลมแล้วก็ตายได้โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจโรคเลือดจางหอบหืดถุงลมโป่งพองโรคความดันโลหิตสูงซึ่งจะมีโอกาสสูงกว่าคนอื่นน่ากลัวขนาดเนาะมันก็บ่ถึงขนาดนั้นถ้าหารู้วิธีคือถ้าอาบน้ำด้วยเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สบ่ดีอาบเกิน10นาทีจะต้องเปิดพัดลมระบายอากาศหรือให้อากาศถ่ายเทได้ดีอันนี้ก็จะช่วยได้นักถ้าหมู่เฮาแค่หูข้อมูลเพิ่มเติมโทรสอบถามได้ที่ก
กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เชียงใหม่053-140-774-6หรือสายด่วน1422จังหวัดลำปางตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิการ่วมเป็นเจ้าภาพกันเทศกันละ 1,500 บาทหรือร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาที่ธนาคารกรุงไทยหมายเลขบัญชี 536-309-5491 ชื่อบัญชีพระสมชาติแต้มขมติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระมหานพดลสุวรรณเมธี 086-586-7540 และพระมหาสมชาติชาตะปัญโย 080-884-4173 คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุประเภทสาธารณะควบคุมการออกอากาศโดยนายสถานีวิทยุดร.จิรศักดิ์ปันลำฝ่ายรายการวิทยุดร.พัชริยาฟองจันตาช่างเทคนิคสถานีวิทยุนายสถาพรสุธาคำธรรมะข่าวสารและเสียงเพลงเราพร้อมมอบให้คุณที่นี่ 106.5 เมกะเฮิรตซ์ดับล้างโลกีพ่ายพังสื่อการต่อไป
เปล่าระฆังเสียงเย็นพระธรรมแผ่เห็นเป็นร่มเงาพริ้วแผ่วมาเบาเบาเสียงพระคุณเจ้าท่านสวดมนต์เสียงเย็นพระธรรมแผ่เห็นเป็นร่มเงาพริ้วแผ่วมาเบาเบาเสียงพระคุณเจ้าท่านสวดมนต์ดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์
ขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธพระองค์อ้าวศรัทธาสาธุชนคนดีตั้งหลายสรุปแล้วท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตเข้ารายการไม่ได้นะติดงานสอนอยู่เนาะได้แจ้งมาจำเป็นต้องนั่งกับศรัทธาญาติโยมแหมชั่วโมงหนึ่งนะถึงจะจำเป็นแต่ไม่ได้จำใจนะเต็มใจจำเป็นด้วยความเต็มใจจะได้นั่งจาสนทนาธรรมกันต่อไปก่อนจะสนทนาธรรมมีบทกลอนดีๆมาฝากเนื้อศรัทธาศึกษากันเท่าไรของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุในโลกนี้โลกยุคนี้มีศึกษากันท่าไหนยุวชนรุ่นใหม่ได้คลุ้มคลั่งบ้างติดยาเสพติดเป็นติดตังบ้างก็ฝังหัวสุมลุ่มหลงกามบ้างดูหมิ่นพ่อแม่ไม่มีคุณบ้างก็เห็นเรื่องบุญเป็นเรื่องพร่ำบ้างรุ่มหลงเลิฟฟรีเป็นดีงามบ้างประนามศาสนาว่าบ้าบอบ้างไปเป็นฮิปปี้มีหลายชนิดบ้างทวงอิสระพ้นจนเหลือขอบ้างที่มีดีกรีมากโหกหากพอโลกเราเนาะให้ศึกษากันเท่าไรศรัทธาญาติโยมโลกยุคนี้ศึกษากันอย่างใดนะถึงได้เยาวชนเป็นคนที่บ่พึงปรารถนาอยู่ในโลกยุคนี้เยอะแยะไปหมดศรัทธาละอ่อนตีคูก็มีเห็นในโลกเฮาเนี้ยในยุคปัจจุบันนี้นะละอ่อนติดยาบ้ายาอีคบกันอย่างบาเลือกหน้าเปลี่ยนคู่เปลี่ยนไอ้ยังไปเหมือนกับเป็นของเล่นลูกยุคใหม่เป็นอย่างนี้แม้กระทั่งผู้มีเกียรติในสภาผู้แทนเนาะได้ใจวาจากล่าวจวงจับศาสนาที่มีคนนับถือซึ่ง 80% นะของประเทศไทยได้กล่าวจวงจับศาสนาพรรคการเมืองใดศรัทธาพอเอาเตอะเนาะไม่อยากจะตอกย้ำซ้ำเติมแต่ก็จะจดจำไว้ในใจนี้เนาะสำหรับการที่จะอุปถัมภ์ดูแลคนดีก็ช่วยกันไปคนที่บ่ดีทำอะไรอย่างบดีไว้ก็จดจำไว้เพื่อจะได้บ่เสียรู้คนพวกนี้อีกต่อไปได้ดูหมิ่นดูถูกคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ดูหมิ่นดูถูกสังเวชนียสถานดูถูกพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ากราบอะไรก็ไม่รู้นะทำได้อย่างไรเนาะศรัทธาญาติโยมที่ผ่านมาเต้าสอเปิ่นได้นักล่อพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าช่วยเขาเนิ่นละอ่อนรุ่นใหม่เป็นคนดีบัดเดี๋ยวนี้กลายเป็นอย่างใดละเนาะพระสงฆ์ส่วนใหญ่ก็ได้ยินเปิ่นแววกันมาว่าพรรคนี้จำไว้เนอะพรรคเนี้ยมันจะทำลายพุทธศาสนาว่าศรัทธาเนาะเนี่ยคือผลผลิตจากการสร้างคนรุ่นใหม่อิสระเสรีบ่มีจำกัดเนาะสอนให้คนมีอิสระอยากให้คนเป็นอิสระแต่ว่าใจอิสระเกินไปอิสระเกินจนพอบ่นึกถึงเรื่องว่าคุณค่าของความค
ของคุณงามความดีอย่างต่างๆนะไปอยู่ในระเบียบไปอยู่ในวินัยอยากจะนอกกฎนอกระเบียบนอกวินัยไปติ๊กๆคนรุ่นใหม่ตะกี้ก็ได้อุไปถึงเรื่องราวของเรื่องราวของการอนุโมทนานะอนุโมทนาทานนะปัตตานุโมทนาการอุทิศบุญการอุทิศกุศลต่างๆศรัทธาหลายๆท่านหลายๆคนก็คงจะเข้าใจดีอยู่แล้วแต่ว่าเอามาตอกย้ำซ้ำเตือนถือศรัทธาตั้งหลายได้เข้าอกเข้าใจมากขึ้นเนาะหรือว่าเป็นการทบทวนความจำก็ได้บางคนก็มีความรู้ในเรื่องของการอนุโมทนาเหตุผลของการอนุโมทนาบุญเป็นอย่างดีการแบ่งบุญปันบุญให้กับคนอื่นนั้นสมัยก่อนเดิมมาเปิ่นก็ทำกันมาคนเฒ่าคนแก่ไปวัดไปวามาเอิ้นมาชุดตังนะอีแม่ไปวัดมาเอาบุญมาให้อนุโมทนาได้ถวายทานได้รักษาศีลได้ฟังธรรมเอาบุญด้วยกันลูกเดินมาหล่องกองมาก็บอกขึ้นกองไปก็บอกคนที่ฟังอยู่คนที่เปิดอนุโมทนาจริงๆก็มีนะโอ้อนุโมทนาตัวอุ้ยขอบุญตัวขอบุญตัวก็ได้บุญไปแต่คนที่บ่อนุโมทนาก็ไขหัวเฮียยิ้มก็ไม่ได้อย่างเนาะศรัทธาต่อไปจะอูถึงเรื่องธรรมที่เป็นปฏิปักษ์กับการฮื้อตานเนาะมีปฏิปักษ์มีศัตรูกับการฮื้อตานตัวข้อที่หนึ่งที่เป็นปฏิปักษ์กับทานก็คือมัจฉริยะภาวะแห่งบุคคลผู้ตระหนี่ชื่อว่ามัจฉริยะความเป็นคนตระหนี่ธรรมชาติที่เป็นไปโดยอาการว่าสิ่งน่าอัศจรรย์นี้จงอย่าเป็นของคนอื่นเลยจงเป็นของเฮาคนเดียวเท่านั้นเถิดดังนี้ชื่อว่ามัจฉริยะสถามัจฉริยะนั้นมีการปกปิดสมบัติของตนที่ได้มาแล้วหรือที่ควรได้เป็นลักษณะมีความบัพอใจในความที่สมบัติของตนนั้นจะเป็นของคนอื่นของคนเหล่าอื่นเป็นกิจมีความใส่อยู่หน้าเป็นผลปรากฏมีสมบัติเป็นของตนเช่นทรัพย์หรือความรู้เป็นต้นเป็นเหตุให้เกิดมัจฉริยะนี้ท่านจัดไว้อยู่5อย่างคือ 1. อาวาสมัจฉริยะตระหนี่ที่อยู่หวงที่อยู่ที่อาศัยเช่นภิกษุที่หวงเสนาสนะกีดกันผู้อื่นหรือว่าผู้ที่บ่แจ้พวกของตนบ่ให้เข้ามาอยู่เป็นต้นในเรื่องที่มีพระภิกษุรูปหนึ่งเนาะมีพระอรหันต์เปิ่นเดินทางสมัยก่อนเปิ่นเดินทางธุดงค์ไปไปเผยแผ่ศาสนาก็ไปภาคตามป่าตามเขาผ่องไอ้ยังผ่องในใกล้หมู่บ้านใกล้ชุมชนหมู่บ้านใดมีอาวาสมีวัดวาอารามที่มีพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอยู่ก็ไปวัดพักในวัดครั้งหนึ่งพระอรหันต์เพิ่นก็เดินผ่านมาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็ได้เข้าไปอาศัยขอพักอาศัยในวัดแห่งหนึ่งปรากฏว่าได้ไปปะใส่อุบาสกผู้อุปถัมภ์วัดคนหนึ่งอัธยาศัยดีหันพระคุณเจ้ามาจากต่างที่ต่างถิ่นก็เข้าไปอุปถัมภ์ถวายน้ำข้าวน้ำโภชนาอาหารดูแลที่พักปัดกวาดเช็ดถูที่พักเปิ่นได้เข้าไปพำนักปรากฏว่าพระคุณเจ้ามีหนวดเขาบ่ได้โกนหนวดโกนเขากำเตือสถานหนวดเขามันยาวลุงลังเปิ่นก็ปาไปหาช่างกันระบกช่างกันระบกคนตัดผมมาโกนหนวดปรงผมโกนหนวดโกนเข้าสถานซึ่งก็อยู่ในสายตาของพระที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่ในอาวาสอารามนั้นหันเหตุการณ์อย่างอันก็รู้สึกว่าท่านคหบดีคนนี้นี่ถ้าพระรูปนี้อยู่ติดนี่ต่อไปวันหน้าคงบ่หันหัวเขาแหละดูเปิ่นเอาอกเอาใจกันดูปาช่างมาโกนหนวดโกนผมทำเกินหน้าเกินตากับเฮาบ่หันเนี่ยอย่างอันวะจะทานี่คน
คนที่มันเกิดมัจฉริยะความตนีขึ้นในใจคิดอย่างนั้นสถาคิดอย่างนั้นกว่าเปิ้นจะอยู่ความคิดของเปิ้นที่คิดอย่างนั้นนะตอนอุบาสกเปิ้นมาดูแลพระภิกษุรูปนั้นนี่แล้วก็ภิกษุที่เป็นเจ้าอาวาสนั้นคิดนะพอคิดปุ๊บนี่พระอรหันต์เปิ้นฮู้ล่ะพระอรหันต์เปิ้นฮู้อันจิตนะจิตของเปิ้นนี่สัมผัสหรือว่ารับรู้ในความคิดนะสามารถฮู้ความคิดของคนอื่นนะเปิ้นเป็นพระอรหันต์นะมีฌานสมาบัตินะบรรลุประกอบด้วยปฏิสัมภิทาคือว่ามีตาทิพมีหูทิพหูวละจิตของคนอื่นเนี่ยคนอื่นคิดอย่างใดหูหมดอุบาสกเปิ่นนิมนต์ว่าโอ้วันผูกเมื่อเจ้าเนี่ยกราบเมตตาครูบาอาจารย์2 รูปไปรับภัตตาหารที่บ้านกระผมเนอะอย่างภิกษุรูปนั้นได้ยินก็เกิดความมัจฉริยะขึ้นมาทันทีเลยความตนีขึ้นมาว่าโอ้ธาตุนี่อยู่นี่เราจะต้องแบ่งอาหารเป็น2 ส่วนทุกวันละอาหารล้ำๆถึงนั้น ภิกษุใหม่นี่จะต้องมาแย่งเราทุกวันถ้าเขาได้กินอาหารของทานบดีคนนี้เขาจะบ่อยากไปที่อื่นนะเหมือนกับเฮานี่เอกคิดในใจอย่างนี้เฮาอย่ากันนั่นเลยวันผูกมาเจ้าเฮาจะลักไปบิณฑบาตคนเดียวเฮาก่อนเฮาจะบอกเขาว่าสะดาความคิดความดำริของภิกษุผู้เป็นเจ้าอาวาสนั้นเมื่อคิดอย่างอีแล้วภิกษุผู้ที่มาอาศัยเป็นพระอรหันต์หู้ความคิดหมดสะดาได้หู้หมดเหมือนกับมีคนมาอู้ใส่หูให้ฟังเลยหู้เรื่องราวทุกอย่างทุกประการก็มาเกิดว่าโอ้อยากกันนั่นเลยถ้าเฮาอยู่ที่นี่ต่อไปเนี่ยพระภิกษุรูปนี้จะมีบาปมีอกุศลเกิดขึ้นมากมายจะเป็นบาปกับเขาเนาะบาเดียวขนาดนี่มานอนนี่คืนเดียวนี่เขาคิดไปสะปะสะเป็ดนี่กว่าเฮาจะมาแย่งลาภสักการะซึ่งมันบ่ได้อยู่ในความคิดของเฮาเลยนะการที่จะอยู่ที่นี่เมื่อนานหรือว่าการอยากในเรื่องรสชาติของอาหารเฮาบ่มีอยู่แล้วเปิ้นเป็นพระอรหันต์นะแต่ว่ากลัวภิกษุรูปนั้นจะเป็นบาปอกุศลจะเกิดขึ้นกับภิกษุผู้เป็นเจ้าอาวาสนั้นนักก็เลยตัดสินใจว่าก่อนรุ่งสางสว่างแจ้งเก็บบาตรจีวรเดินทางออกไปโดยไปเงียบบ่ให้ภิกษุรูปนั้นได้ฮู้ภิกษุรูปนั้นก็ตื่นเจ้ากว่าปกติเหมือนกันแข่งขลิไปเคาะห้องของภิกษุอาคันตุกะเอาปลายเล็บเคาะก๊อกนี่ว่าซะท่า เคาะเบาเอาปลายเล็บเคาะเบาได้ยินเสียงเคาะเบาเคาะแล้วก็ก่อยย่องเดินออกไปบิณฑบาตเมื่อไปถึงบ้านอุบาสกผู้เป็นอุปถากอุบาสกผู้เป็นอุปถากก็ถามว่าอ๋อพระคุณเจ้าอาจารย์ภิกษุผู้อาคันตุกะบ่มาด้วยกะโอ้อ่านเฮาห้องแล้วห้องแหมนะห้องก็ได้เคาะต้มก็ได้ตึงบ่ออกมาเขาจะเมาลับเมานอนอยู่เนี่ยอีลูกเฮ้ยใส่ความเพิ่นน่ะถ้าจะเมาลับเมานอนอยู่บ่สนใจอย่างสักอย่างนะว่าเมาลับเมานอนอยู่บัดลุกบัดตื่นกำเตื้อเฮาเลยออกมาท้องแล้วห้องแหมบัดตื่นก็เลยมาคนเดียวอุบาสกก็นิมนต์หือท่านบ่เป็นอย่างท่านอาจารย์นิมนต์ท่านอาจารย์มาฉันที่บ้านเถิดความจริงอุบาสกก็มีความรู้สึกว่าบัดน่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่เจอนั้นดูแล้วเป็นผู้ที่มีวัดปฏิบัติที่งดงามจะมาลุกขวายอย่างนี้คงบ่ใจร้ายละแต่คิดว่าพระคุณเจ้าอาจารย์ของเฮานี้น่าจะมีจิตใจริษยาต่อท่านอาจารย์รูปนั้นแล้วก็คงจะหันที่เฮาไปอุปถัมภ์อย่างนั้นกลัวเปิ้นจะมาแย่งชิงที่อยู่ที่กินเลยบ่ห้องเปิ้นมาโดยอุบาสกก็ว่ายังถวายอาหารเรียบร้อยรับศีลรับปอนเรียบร้อยก็ก่อนที่จะไปขอพระคุณเจ้าเมตตาเข้ากับผมขอฝาก
พัฒทหารชุดนี้ไปให้กับท่านอาจารย์เปิ้นจิมเด้อเพื่อเปิ้นอาพาธบัดสบายอยู่ติกุฏิแห่งนั้นก็เป็นได้ว่าสถาเมื่อเป็นอย่างนั้นนะภิกษุรูปนั้นก็หับแบบเสียบ่ได้นะก็ได้กาเดี๋ยวจะเอาไปเฮ้นะถ้าไปนี่ถ้าจะลุกแล้วก็ถ้าจะตื่นแล้วก็หับบิณฑบาตนั่นไปแต่ระหว่างเดินทางไปก่อนจะถึงวัดก็กึดขึ้นมาว่าประโยชน์อย่างด้วยอาหารนี้กับพระภิกษุรูปนั้นนะเขาจะบ่ให้เขาได้กินถ้ามันได้กินแล้วมันจะไปไหน กินหมูดกินขูดเสียดีกว่าบ่ต้องกินอันนี้ว่าซะท่าไปถึงกลางทางเอาโกกเอาไปขวางให้เอาไปเทข้างทางเอาอย่างปกปิดไว้เหียวะซะท่าแล้วก็เดินล่างบาทแล้วก็เดินเข้าวัดไปขวายมาตัวเจ้ารูปนั้นจะได้ตื่นตั้มเดียวกะบิณฑบาตกำไปก็ได้ก็ไปยู่ประตูพอเปิ่นบาอยู่แล้วเพียวพัดของสะอาดเกี้ยงแมบไปแล้วก็มากึดได้ว่าหรือว่าพระคุณเจ้าที่เฮาจังเปิ่นนี้จะเป็นพระอรหันต์ท่านคงจะหู้วาระจิตของเฮาละมั้งนี่ที่เฮากึดบดีกับเปิ่นนี่พอกึดได้อย่างอันก็เศร้าใจซะดาวเศร้าเสียใจที่ตัวเองได้คิดอย่างอันได้กระทำอย่างอันไปต่อมาก็อยู่มาบ่เมินนานสถาก็ได้ทำกาละตายไปปรากฏว่าพอตายไปแล้วไปเกิดในนรกว่ะโดยผลกรรมที่ทำกับพระอรหันต์ไปเกิดในนรกได้ไปกินเกิดเป็นนรกมาเกิดเป็นเปรตแถมหลายปีดิดักเนาะหลายกับหลายกันบ่ได้กินไอ้ยังบ่ได้กินไอ้อย่างที่คนทั้งหลายเพิ่นได้กินกันนะเป็ดเพิ่นได้กินบางพวกเพิ่นก็ได้กินไอ้หมอนที่นี่เป็นเป็ดที่หิวอยู่ตลอดเวลาตึมได้กินอย่างดีก็เปิ้นสิ้นอัตภาพจากการเป็นเป็ดแล้วมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นคน500 กว่าจาติสถาบ่มีสักจาติหนึ่งที่เกิดมาจะได้กินอิ่มกินเต็มวะด้วยผลกรรมที่กระทำอย่างอันบ่ได้ดุสดาแต่ว่าทำกับผู้มีศีลบริสุทธิ์ผู้เป็นพระอรหันต์นะไปอิจฉาริษยาเปิ้นไปแสดงกิริยาอาการที่มันบ่พึงควรกระทำเปิ้นฝากเข้าเฮาเอาไปให้เปิ้นบ่ได้เอาไปขวางเหี้ยแล้วก็กล่าวคำที่บ่ดีตัวทำให้แกได้เกิดมาทุกภพทุกชาติบ่เคยได้กินอิ่มกินเต็มเลยซะท่ามีแต่ความหิวกระหายอยู่ตลอดเวลาจนตายไป500จาติสุดท้ายได้เกิดมาเป็นคนกาลกิณีอยู่ในตระกูลเกิดมาในตระกูลชาวประมงว่าในหมู่บ้านชาวประมงนั้นปกติก็มีออกเรือหาปลายังก็ได้มีอาหารกินอยู่ตลอดนะมีอาหารบักขาดแต่พอคนกาลกิณีมาเกิดกับครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้านนั้นก็ปรากฏว่าการงานอะไรยังก็หายากไปเสาะปูเสาะปลาก็บ่ได้วะสถาก็ทำให้คนทั้งหลายก็แปลกใจอยู่ดีๆทำไมหมู่บ้านเฮามันเป็นอย่างอี้ไปเสาะอย่างก็ป้อบ่ได้บ่ป้อจำป้อกินกันว่าต้องว่าไปป้อขายนะป้อกินย่ำไข่ป้อกินก็มาอู้กันว่ามันเกิดไอ้อย่างขึ้นป่าอยู่ดีๆมันจะหายไปไหนหมดก็บ่น่าจะเป็นไปได้บางคนก็ไปทำงานรับจ้างบ่มีไผมาจ้างงานเลยในบ้านแล้วก็คนผู้รักผู้ใหญ่ในบ้านก็ปรึกษากันน่าจะมีคนสมัยก่อนเพิ่นก็เชื่อนะว่ามีคนกาลกิณีบ่ล่างมันมาเกิดในหมู่ของครอบครัวของหมู่เฮานี่ก็แบ่งกันลูกมีกว่า500ครัวเรือนแบ่งเป็น250ครัวเรือน250ครัวเรือนนี้อยู่ฝั่งนี้250ครัวเรือนนี่อยู่ฝั่งนี้ลองแยกกันพอบริหารกัน250ครัวเรือนนั้นก็ไปทำมาหากินด้วยกันก็ปรากฏว่าได้หากินไปเสาะปูเสาะปลาก็ได้ปูได้ปลามาตามปกติ
ได้มีงานรับจ้างมาตามปกติส่วนอีก200ครัวเรือนนั้นอัตคัดสนว่าที่อันคนกาลกินีมาเกิดนั่นน่ะมีความคัดสนก็เหมือนเดิมหาปลาก็ไม่ได้หากินยังเป็นชาวประมงบ่มีคนมาจ้างการจ้างงานเลยเอาละหู้แล้วมันต้องอยู่ฝั่ง250หลังนี่แน่นะ250นั้นที่หากินสะดวกก็อยู่ต่อไป250นี่มาแบ่งแหมมาแบ่งไปศรัทธาญาติโยมแบ่งไปพอครอบครัวที่มีคนกาลกินีมาเกิดเกิดในต้องนี่พอแยกไปอยู่กับกลุ่มไหนก็กลุ่มนั้นลำบากสุดท้ายศรัทธาญาติโยมเหลือ2ครอบเป็น2ครอบครัวมีคนกาลกินีอยู่นี่ชอบว่าหากินมาได้แหมครอบครัวหากินได้ตามปกติจึงหู้ได้ทันทีว่าครอบครัวที่เป็นครอบครัวคนกาลกินีมาเกิดมีท้องอยู่พอดีก็ได้ไล่ให้ครอบครัวนั้นออกไปจากหมู่บ้านเมื่อไล่ออกไปจากหมู่บ้านแล้วผู้เป็นสามีก็ทนอยู่กับภรรยาบ่ได้เพราะชอบว่าหากินบ่ได้เลยก็แยกตัวออกไปแหมละแม่อยู่คนเดียวต้องก็ใหญ่แม่คนนั้นก็ทนอยู่โดยความยากลำบากเลี้ยงละอ่อนคนนั้นจนเกิดออกมาดูแลจนเกิดออกมาพอคลอดออกมาเกิดออกมาบรรดาก็ลำบากศรัทธาเสื้อผ้าอาภรณ์ก็มีใส่อาหารการกินก็อดมื้อกินมื้อสุดท้ายมาสู้บ่ได้อยู่โดยบ่ได้แล้วก็เลยบอกว่าลูกเฮ้ยลูกนี่เป็นคนกาลกินีมาเกิดแน่นอนชาติก่อนลูกต้องทำกรรมนักอย่างสักอย่างไว้เอาละแม่บ่สามารถจะอยู่กับเจ้าได้แล้วลูกขอให้เจ้าอยู่แต่ตัวคนเดียวเนอะอันนี้คือสมบัติที่แม่ฮื้อกะลมเป้าเหี่ยอันหนึ่งกะลมเป้าเหี่ยอันหนึ่งลูกไปขอทานกินเอาเตอร์เนอร์วะสถานละอ่อนคนนั้นก็จำเป็นแม่ทิ้งตั้งแต่น้อยละสงสัยจะสัก5-6 ขวบแล้วกันเดินได้ละก็ไปเที่ยวขอทานอยู่เพียงลำพังคนเดียวนอนไปเป็นคนล่อนเล่พเนจรไปคนแบบมีบ้านคนพเนจรคนแบบมีบ้านสถานขอทานเปิ้นไปได้กินผ่องบ่ได้กินผ่องแต่ละวันได้รับความลำบากจนกระทั่งไปปะพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเปิ้นบิณฑบาตอยู่ก็ต้ยเปิ้นไปซะทะพระสงฆ์เปิ้นบิณฑบาตเปิ้นฉันแล้วเปิ้นก็เอาอาหารมาแบ่งแกก็กินบ่อิ่มสักวันซะทะอาหารที่เปิ้นมาแบ่งก็ได้นิดๆหน่อยๆพอเปิ้นเอาอาหารแบ่งให้กินแกก็ได้กินผ่องบ่ได้กินผ่องอยู่อย่างนั้นแต่หันว่าถ้าอยู่กับพระภิกษุสงฆ์อย่างอีนั้นก็ยังแควนอยู่ก็ไปหาขอทานอย่างอื่นก็เลือกที่จะรับใช้ปฏิบัติปัดถูกวาดที่สถานที่ที่มีพระภิกษุสงฆ์อยู่ก็คือวัดนั่นเองสถานต่อมาพระสารีบุตรก็ได้ถามว่าเธอมาอยู่วัดอยู่ว่าเมื่อนี่เธออยากบวชหรือวะนายคนนั้นก็บอกว่าถ้าบวชได้ก็อยากจะบวชผมบ่มีพ่อมีแม่ที่จะรับรองท่านอาจารย์จะให้ผมบวชได้ก็ครับพระสารีบุตรก็ปรึกษาเรื่องนี้กับพระมหาเถระทั้งหลายสุดท้ายก็บวชให้เป็นสามเณรศรัทธาพอบวชเป็นสามเณรก็สอนกรรมฐานอย่างต่างๆต่อมาได้อุปสมบทเป็นภิกษุก็ได้สอนกรรมฐานเฮียนกรรมฐานปฏิบัติจะดีแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ศรัทธาพระอรหันต์นี่บ่ได้หมดกรรมแต่ศรัทธาวิบากกรรมที่เคยสร้างทำไว้อย่างใดก็ต้องอย่างพระภิกษุหลายรูปพระอรหันต์หลายรูปก็ต้องรับกรรมที่ตัวเองเคยทำมานั้นแม้กระทั่งพระพุทธองค์เนี่ยวิบากกรรมที่เคยสร้างเคยทำไว้เมื่ออดีตชาติก็ยังติดตามราวีพระองค์มาจนถึงแม้กระทั่งพระองค์ตรัสรู้แล้วนี่ศรัทธาก็ยังมีเศษวิบากกรรมติดตามมาอยู่พระสาวกทั้งหลายก็เช่นเดียวกันพระมหาโมคคัลลานะก็เป็นอย่างเดียวกันแบบนี้เสวยวิบากกรรมต้องชดใช้กรรมเป็นชาติสุดท้ายอันนี้ก็เหมือนกัน
โดยวิบากกรรมนั้นจัดสุดท้ายก็ยังต้องใจกรรมอยู่บาดเกยมีวันที่เปิ่นกินอิ่มสักวันว่าสถาวันสุดท้ายพระสารีบุตรว่าโอ้ได้หู้ว่าลูกศิษย์คนนี้นะจะต้องมรณภาพนะนิพพานมรณะเป็นพระอรหันต์แล้วนอกจากนิพพานในวันนี้อยากจะให้เพื่อนได้กินอิ่มสักมื้อก็บอกว่าก็ไปบิณฑบาตด้วยกันเนาะไปบิณฑบาตในเมืองด้วยกันพอปาไปบิณฑบาตก็เดินด้วยก้นกันมาพอพระสารีบุตรหับบาตรแล้วพอพระภิกษุรูปนี้จะเข้าไปหับบาตรเปิดบาตรออกมาปรากฏว่าบาตรของท่านนี้นะปรากฏต่อสายตาของคนที่จะใส่บาตรนี้มีข้าวมีอาหารอยู่ล้นบาตรสถาความจริงก็คือบาตรเปล่านั่นนะแต่ว่าคนที่จะใส่บาตรหันว่ามันล้นบาตรอยู่เล่นบาใส่วะสถาเลยบาใส่พอโยมแสดงอาการบาใส่ท่านก็ปิดบาตรแล้วก็เดินตะกนพระสารีบุตรไปก็เดินไปพระสารีบุตรก็ถามว่าตอนนี้เธอได้อาหารบิณฑบาตหรือยังเปิดบาตรเธอพอโอ้บ่มีอย่างสักอย่างวะสถาพระสารีบุตรก็เลยว่าอย่างแต่ว่าเนาะอันเธอเดินกลับไปอยู่ที่ศาลารอเนอะศาลาลงฉันรอเดี๋ยวจะเอาอาหารไปให้พระสารีบุตรก็ฝากอาหารจากพระภิกษุที่ไปบิณฑบาตมาให้ส่วนตัวท่านนี้เข้าไปที่ในวังเพราะได้รับนิมนต์ที่ในวังพระเจ้าประเสนที่นิมนต์ก็ฝากอาหารไปให้กับภิกษุผู้เป็นลูกศิษย์นั้นคนที่รับฝากเดินไปถึงกลางทางก็นึกบ่ออกว่าได้รับฝากอาหารจากพระสารีบุตรมาก็คิดว่าในบาตรนั้นเป็นอาหารติดตัวเนี่ยได้บิณฑบาตมาก็ไปกินเหี้ยหมดไปฉันเหี้ยหมดเสร็จ ไม่ได้เอาไปให้เลยพระสารีบุตรครับอาหารติดในวังก็เดินกลับมาถึงศาลาที่ลูกศิษย์ตัวเองนั่งอยู่นั้นนายเหี่ยวนายแห้งอยู่หันก็เข้าไปถามเธอได้ฉันอาหารแล้วหรือยังยังครับอาจารย์วะก็เขาฝากมาเมื่อกี้เราบ่ได้ฉันก็บ่มีไผเอามาให้โลครับวะพระสารีบุตรก็มานึกในใจว่าโอ้วิบากกรรมคงจะเป็นด้วยการกระทำกรรมมาก่อนที่เป็นกรรมชั่วช้ากรรมนักจึงทำให้ภิกษุผู้เป็นศิษย์ของเฮานี้แม้เป็นอรหันต์แล้วก็ยังบ่พ้นวิบากกรรมอันเธอนั่งอยู่นี่เนอะจะไปไหนพังไปไหนเถอะท่านก็ได้เดินเข้าไปในวังแห่งกรรมพระราชาหันใจอย่างนั้นก็ถามความประสงค์ก็เล่าความประสงค์ให้พระราชาฟังพระราชาก็จัดอาหารบิณฑบาตมาสำรับหนึ่งอันประณีตถวายแก่พระสารีบุตรไปพระสารีบุตรก็หีบกลับไปยังบรรณศาลาลงฉันที่ผู้เป็นลูกศิษย์อยู่นั้นสถาภิกษุรูปนั้นอยู่ก็ได้เอาอาหารนี้ไปเข้าไปให้กินแต่ว่าสถาเปิ้นบอกว่าถ้าเอามกในมือของท่านพระภิกษุรูปนั้นอาหารบิณฑบาตในนั้นจะหายไปเลยมีอย่างพระสารีบุตรหู้ความนั้นได้กำบาตรไว้ว่าได้กำบาตรที่อันเต็มไปด้วยอาหารนั้นได้กำถืออยู่อย่างนั้นแล้วก็ให้ลูกศิษย์ของเปิ้นเนี่ยกินอาหารในบาตรที่เปิ้นกำนั้นสถากินจนอิ่มเป็นการกินอิ่มครั้งสุดท้ายในชีวิตตั้งแต่เปิ้นตายจากอัตภาพการเป็นพระภิกษุเมื่อจาติได้มีความคิดมิจฉาทิฏฐิในครั้งนั้นที่ได้ดูถูกพระอาคันตุกะที่เป็นพระอรหันต์แล้วก็เทอาหารทิ้งเนี่ยชาตินั้นเป็นชาติสุดท้ายที่ได้กินอิ่มหลังจากนั้นมาทุกภพทุกชาติบ่เคยได้กินอิ่มทั้งในเสวยทุกข์ในนรกในเปตวิสัยในเดรัจฉานมาตลอดเกิดมาเป็นเดรัจฉานก็ถ้าบ้านเฮาก็บอกว่าเป็นมาก็เป็นมาจรบ่ได้กินอิ่มแม้แต่มื้อเดียวสถาเนี่ยมาจัดสุดท้ายเนี่ยคือมื้อสุดท้ายนี่ก่อนจะนิพพานนี่
พระสารีบุตรต้องถือบาตรให้ลูกศิษย์คนนี้โคตรเข้ากินในบาตรนั้นถึงจะได้กินอิ่มวาสตาโอ้นึกถึงภาพนี้น้ำตาไหลเลยนะสตานึกดีๆนะอินดูถึงสองนะพระสารีบุตรผู้เป็นอุปชาผู้เป็นอาจารย์มีเมตตาอย่างยิ่งกว่าลูกศิษย์บ่ได้กินอิ่มก่อนที่เปิ้นจะละมรณภาพหรือว่าปรินิพพานไปนี่ขอสักครั้งหนึ่งสักคาบหนึ่งเถอะคือเขาได้กินอิ่มมีความเมตตาอย่างนั้นถือบาตรให้ลูกศิษย์ได้กินเมื่อท่านได้ฉันเรียบร้อยแล้วนาสถาฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้วอยู่สำราญใจสักพักหนึ่งเนาะจากนั้นหู้วันเวลาของตัวเองแล้วเนี่ยพระอรหันต์ก็เข้าฌานสมาธิสมาบัติปฏิบัติแล้วก็นิพพานไปด้วยนิพพานไปด้วยโดยความสงบนะบรรเทาก็โดยความสงบพระสารีบุตรก็ยิ้มทั้งน้ำตาละถ้าบรรเทาเนาะยิ้มทั้งน้ำตาลูกศิษย์ที่เปิ่นดูแลเขาได้อดอยากมาตลอดแต่ว่ามื้อสุดท้ายได้กินอิ่มกินเต็มท่านก็ได้นิพพานไปในที่สุดก็ได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะเป็นบุญที่ว่าในสมัยเมื่อเป็นภิกษุนี่ก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่นะสถาจารย์สุดท้ายที่ก่อนจะไปเสวยทุกข์ในนรกเนี่ยแต่มีข้อผิดพลาดอยู่เรื่องเดียวเนี่ยมัจฉริยะในความตนีแล้วก็ทำอันตรายต่อพระอรหันต์ในครั้งนั้นเนี่ยทำให้เปิ่นเสวยวิบากกรรมอย่างอันแต่กรรมดีที่ท่านปฏิบัติมาก่อนหน้านั้นก็ส่งผลให้ท่านได้มาพบพระพุทธศาสนาได้บวชเป็นพระในชาติสุดท้ายแล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์ในที่สุดเหมือนกันนะส่วนที่เป็นบุญส่วนที่เป็นบาปอกุศลกรรมก็หับกันไปตามนั้นนี่สถาอาสวะที่อยู่ที่อาศัยนะกุลมัจฉริยะห่วงสกุลเช่นภิกษุที่ห่วงสกุลอุปถาคอยกีดกันภิกษุอื่นบ่ให้เกี่ยวข้องบ่ให้ได้รับการบำรุงด้วยเป็นต้นลาภมัจฉริยะตนีลาภห่วงผลประโยชน์เช่นภิกษุหาทางกีดกันบ่ให้ลาภเกิดขึ้นแก่ภิกษุอื่นเปิ่นมานิมนต์ในวัดนั้นภิกษุที่อาศัยอยู่ในวัดนั้นตัวจัดให้ตัวเก่าเหี่ยวว่าตนอื่นบ่ได้ไปคิดนิมนต์บ่ได้ไปฮับตานเลยอีกนี่เรียกว่าลาภมัจฉริยะแล้วก็ข้อที่สี่วรรณมัจฉริยะตนีวรรณะห่วงสรีระวรรณะคือผิวพรรณของร่างกายบ่พอใจให้ผู้อื่นสวยงามกว่าตนห่วงคุณวรรณะคือคำสรรเสริญกุลบ่อยากให้ใครมีคุณความดีมาแข่งกับตนหรือบ่ป้องสรรเสริญคุณงามความดีของผู้อื่นนี่คนอย่างนี้ก็มีศรัทธาเราตรวจสอบในจิตในใจถ้าเรามีอย่างนี้แสดงว่าอันนี้วรรณะมัจฉริยะนะถ้าเปิ่นชมคนนั้นคนนี้งามนี่ผมพอใจอยากจะให้ชมแต่เราคนเดียวเนาะเปิ่นสรรเสริญคุณงามความดีของคนอื่นบ่ชอบใจอยากจะให้เปิ่นสรรเสริญแต่ตัวคนเดียวอันนี้เรียกว่าวรรณะมัจฉริยะแล้วข้อสุดท้ายข้อที่ห้าธรรมมัจฉริยะตนีธรรมห่วงวิชาความรู้ห่วงคุณพิเศษที่ได้บรรลุบ่ยอมสอนบ่ยอมบอกผู้อื่นกลัวเขาจะรู้เท่าเทียมตนหรือว่ารู้เกินตนศรัทธาคำอธิบายในมัจฉริยะทั้งห้าข้ออารามทั้งสิ้นก็ดีบริเวณอารามก็ดีห้องน้อยก็ดีที่พักในราตรีเป็นต้นก็ดีชื่อว่าอาวาสพวกภิกษุที่อยู่ในอาวาสนั้นย่อมอยู่สบายปัจจัยทั้งหลายภิกษุรูปหนึ่งตระหนี่ย่อมปรารถนาให้ภิกษุพูดถึงพร้อมโดยวัดผู้มีศีลเป็นที่รักมาในที่อยู่นั้นแม้มาแล้วนี่จงนี่ชื่อว่ามัจฉริยะตนีอาวาสที่อยู่แต่ภิกษุผู้ปรารถนาอยู่ในที่นั้นของพวกผู้ก่อการทะเลาะเป็นต้นไม่ชื่อว่าอาวาสมัจฉริยะนะอันนี้ก็เป็นคำอธิบายหน่อยศรัทธาญาติโยมเอาละพอเวลา
ตอนนี้18:44 นาทีเนาะก็ขอแจ้งบอกข่าวสารงานบุญเนอะศรัทธาสำหรับที่วัดบรรพตสถิตได้ตั้งธรรมหลวงเรียกว่าเทศมหาจารย์3 ยกที่วัดบรรพตสถิตแห่งนี้ในวันที่24นี้เป็นยกที่2เนาะยกที่2ยกที่1นี้ยกที่1นี้ได้เทศไปเมื่อวันที่27 เดือนกรกฎาคมนะก็6ผูกด้วยกันมาลัย9ท่านพระครูอุดมศิริทัตน์มาลัยปลายพระครูสังฆรักษ์สุเมธแล้วก็คาถาพานพิทักษ์ท่านอาจารย์วัดแม่ห้องไคล้อานิสงส์เวสสันตละหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินแล้วก็ทศพรพระมหานฤดลมหาปัญโยนะแล้วกันหิมมาปานพระครูสังวรศรีลาภิลักษ์นะในยกที่1ที่ผ่านไปเมื่อวันที่27ต่อมานี้ก็จะเป็นยกที่2แล้ววันที่24วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้วันนี้21หนอศรัทธาวันพุธ22 23 24ใกล้แล้วแหม1 2แหม2วันเนี่ยแหม3วันถ้านับวันนี้นะแหม3วันเนาะในวันที่24นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่8 โมงกึ่ง9 โมงนี้ก็จะเริ่มแล้วเริ่มจากทานการพระนรงค์ชัยอัควโรวัดตุ่งตองวิเชษนครแจโฮมจะเป็นองค์เทศไผ่เกิดปีขานปีเสือเป็นเจ้าภาพด้วยกันเนอะแล้วก็กันที่4กันวันณประเวทพระครูผู้เกิดเป็นปีเถาะเป็นเจ้าภาพนี่อาตมาก็เจ้าภาพปีนี้นะปีเถาะแม่บัวเงินราชบุรุษโดยเนาะปีเถาะเหมือนกันแล้วก็พวกที่กันที่5นะเทศมหาชาติกันที่5กันชูชกนะพระดานุพลมุนิวังโสวัดห้วยแหนกับตุปิเกเนาะจะเป็นองค์เทศนะกันชูชกกันที่3ของวันที่24แต่เป็นกันที่5ของเทศมหาชาติกันที่6กันจุลพลพระอธิการเสวตหรือวัดตุปิการเสน่กาหลงนาปัญญาวชิโลจะเป็นองค์เทศกันที่7กันมหาปนพระธนพลพิมพระศิริวัดดอนแก้วนะเมืองปานจะเป็นองค์เทศกันมหาปนปีมะเมียนะไผ่เป็นเจ้าภาพปีนี้นะปีมะเมียมะแม่แปะนะการสุดท้ายวันนั้นก็คือกันกุมารพระครูปลัดนัทพงษ์ทิตาอุทธสิริจะเป็นองค์เทศมาจากเวียงป่าเป่าจังหวัดเชียงรายตนนี้เสียงดีเนอะศรัทธาทุกตนเสียงดีทุกตนแต่ว่าเสียงเปิ้นน้อยนะกันกุมารนี่พระครูปลัดนัทพงษ์ทิตาอุทธสิริจะเป็นองค์แสดง6กันด้วยกันที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8เนอะทานกันนะผู้เกิดปีขานวันณประเวทผู้เกิดปีเถาะชูชกผู้เกิดปีมะลงจุลพลผู้เกิดปีมะเสงงูเล็กมหาปนผู้เกิดปีมะเมียแล้วก็กุมารผู้เกิดปีมะแม่เนาะมากันมาเฮือกำลังใจมาฟังเอาบุญเอากุศลด้วยกันศรัทธาสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าภาพเนอะการที่3ที่4ที่5ที่6นะก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันได้ตอนนี้ก็มีผู้ที่เป็นเจ้าภาพมาแล้วส่วนหนึ่งเนาะวันณประเวทวันกันที่3นี้น้องก้อยคำปะแล้วน้องก้อยพ่อฟองแก้วแม่ฟองแก้วจิตมั่นแม่สมจิตใจเย็นเป็นเจ้าภาพมาแล้วก็ปีเถาะแม่สมคิดราชบุรุษอัตมาภาพพระมหาสมชาติปีเถาะแล้วก็งูเล็กนี่ยังมีงูใหญ่นี่ยังมีแต่เนอะงูชูชกนี่ยังมีแต่นะงูเล็กนี่แม่อัมพรแซ่บูนะ1,500 บาทจากแม่สายในวรวุฒิวุฒิเดชนะแถม100 บาทแล้วก็ปีมะเมียปีมะยังมีเตื้อนะมหาปนแล้วปีมะแม่กุมานี่แม่สุแก้วคำอ้วนสีโพธาราม500 บาท
ศรัทธาไผจะเป็นเจ้าภาพด้วยกันก็แจ้งบอกกันมาได้เนอะ0808844173เอาละเปิดสายให้ศรัทธาญาติโยมได้โทรเข้ามาเนาะเปิดสาย0808844173ไผอยู่ที่ไหนตั้งใดที่ใกล้ที่ไกลจะโทรมามาจามาสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าแสดงความคิดเห็นแจ้งผลการรับฟังก็เจริญปอนโทรมาได้ติบนเบอร์โทรนี้0808844173เนอะสตา0808844173โทรมาได้เลย173โทรมาได้เลยท่านอาจารย์วันนี้วันพฤหัสถวายครับท่านอาจารย์ช่วงนี้วันศุกร์คืนนี้วันศุกร์ก็ของคนอื่นครับ2 ทุ่มอ๋อไม่มีรายการเนี่ยของผมวันอังคารวันเดียวครับท่านอาจารย์โอ้อาจารย์แจ๋วจริงๆนะครับผมจริงๆนะอาจารย์ไม่ธรรมดานะอาจารย์ไม่ได้กลับแล้วผมฟังดูแล้วผมรู้นะอาจารย์ไม่ได้หวังอะไรแล้วอ่ะครับผมเป็นจุดแห่งพบแล้วครับผมไม่ได้กลับแน่นอนผมเห็น3 องค์นั้นไม่ได้อุตรินะครับผมครูบาอาจารย์เป็นแม่เลี้ยงอ่ะแม่นมนะทางฝ่ามือพระพุทธเจ้าอ่ะจ้าครับอยู่ซ้ายมือเราก่อนที่ผมบวชนะครับผมนั่นก็สำเร็จเขามาบอกนะเพราะได้ผมไม่รู้เองนะครับเป็นอรหันต์แล้วก็ประธานอรหันต์ด้วยครับอาจารย์ทองสุภาพปาโลวัดพญาปัญญามครับแล้วก็อีกองค์นึงก็อาจารย์กิตติวุฒโธครับผมเห็นเป็นเกศเป็นเสียงนะเป็นหัวกะโหลกแต่ว่าเป็นก้นหอยครับผมน่าจะเป็นสาวกนั่นแหละครับแต่สำเร็จนะแล้วก็องค์ที่3คือมหาสมชาติชาตะปัญโยฟังผมรู้นะอาจารย์ผมไม่ได้อุตรินะขอบคุณครับถวายกราบในเมตตาท่านตุลุงนะอาจารย์นี่ไม่ติดแล้วนะจะบอกให้ลาบได้มาก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราครับผมขอบคุณแล้วเมื่อคืนนี้จัดไปพระอรหันต์ด้วยครับผมที่อาจารย์พูดแต่ผมฟังดูผมรู้ครับผมจัดได้พระอรหันต์ด้วยตัวท่านเนี่ยเราเป็นอรหันต์นี่ยิงไปเลยครับผมเจอ3 องค์เนี่ยอาจารย์เกิดมาชีวิตเนี่ยจะมีเรื่องไงผมไม่รู้แต่ที่ผมฟังหรือว่าใช่แน่ครับครับที่ผมไปอันนั้นอะไรธรรมะใครเครียดครับผมเขาบอกว่าท่านจะมาทุดงที่ฟังเฟืองไงครับเขาบอกผมฟังธรรมะใครเครียดอยู่ตรงนั้นแกบอกกันไงครับพิสมัยก็ไปบิณฑบาตกับพระคนนี้ละมีรถเก๋งพอดีตรงนั้นรถแม่ของท่านรถของเขาครับใช้ปลาสมชาติหรือเปล่าวะเนาะป่าพบกันที่ไหนแยกอะไรนะแยกเลยแล้วเลยจ้ะเลยแยกไอ้ฟังเฟืองที่ว่าประชาครับผมแล้วกลับมาบอกเฮ้ยลงไปดูสิใช่มาสมชาติหรือเปล่าวะเขาแวะกันก็ใช่จริงครับแต่ผมไม่ที่แรกอาจารย์ผมไม่ค่อยชอบครับลักษณะอาจารย์นี่มันหนาไงครับแต่แล้วมาดูอีกทีแล้วไอ้ร่างกายนี่ไม่เกี่ยวเนี่ยคืนนี้ก็ดีนะครับผมคืนนี้มั้งครับผมคืนออกแบบเมื่อคืนออกครับเมื่อคืนครับหัวค่ำครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าครับผมตอนนี้จัดรายการอยู่ครับสาธุครับบุญรักษาจันทร์ครับเจริญพรแม่บัวคลี่ทับโปจ้าไว้กับเจ้าท่านเจริญพรงูเล็กนี่แม่กับแม่บัวเลี้ยวเด้อได้เลยงูเล็กงูตัวใหญ่แล้วบุ๊บแกงเลี้ยงหนูน้อยกูนี่ค่ะไปหน่อโอเคแม่บัวขี้ทับโปแม่บัวเลี้ยวชัยอุดเนาะ2 คนพี่น้องสัตตุสัตตุค่ะเจริญพรยายพรร่องวัวแดง
เดี๋ยวบ้าเลยไงอ่ะพระเจ้าต่างเจ้าแล้วหาเจ้าเจ้านี่ก็โทรกับบ้าใช่กันนะฮะตอนเจ้าโทรมาเนี่ยยังอยากการอยู่ก้าฮับเนี่ยยังอ่ะขนาดพวกเขาต้องยืนลุงยองอ่ะปิดรับกับจัดรายการแล้วก็รับกับพักผ่อนกับมัวฮับโทรศัพท์อันได้พักอ่ะขอบคุณเนอะยายพรอยู่ดีมีสุขอ้าวแม่สมบูรณ์วงแสนสมบูรณ์แม่สมบูรณ์กาเด็กสมบูรณ์เจ้าไว้สาธุลูกเจ้าแม่จะทั้งอยู่ตลอดกำลังใจให้ลูกเนอะฟังทุกรายการเพลงก็ฟังธรรมะก็ฟังวันคำฟังกับวิทยุเนาะทั้งผู้อย่างนั่นแหละมันได้อันนี้ชีวิตจิตใจดิเจ้าขอเพลงอย่างอ่ะกับลุงโบอ่ะมันได้ขอเพลงหนุ่มหน้าดำกับสาวหน้าดำของสมานมิตรเกิดกำแพงดูเพลงใหม่จะดีเลยเพลงหนุ่มหน้าดำเบิกไหวอ่ะรักมีมนโดนใจได้มาเจอทุกสิ่งเธอจะสวยบาดตาดูดำและดูคำคมแม่เอี่ยวคมกำลังดำปลาดีกละเก่งสมองดีอยู่เนอะฮัดร้องมันเนอะสาธุบุญรักษาอ้าวสาธายาติโยมนะคนเฒ่าคนแก่ได้แสดงความคิดเห็นได้แสดงออกเวลาพอประมาณพอดิบพอดีแล้วก็จากได้นำรายการจากลาไปก่อนตอนค่ำตอนแรงจะปิกมาแห่มใหม่19 ถึง 20 นาฬิกาเนอะสตาญาติโยมขอความสุขความสัสดีจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านติดตามรับฟังรายการตั้งแต่15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพระลัง